อย่าหันแสงทองท้อแสงเจิดจ้าจัดการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัววันเริ่มต้นใหม่อย่าได้วันกลัวอย่าได้ขุ่นมัวกังวลโศกหอนอย่าเอาน้ำขุ่นมาขังคอนอย่าเอาน้ำฮ้อนมาลวงหัวใจฮ้อนอ้วมอารมณ์ขุ่นคองตอนรับวันใหม่นี้น้องของได้น้อมเอานำทำคำสอนของพระชินวรประเสริฐเลิศล้ำจุงจิตใจฮือออกจากธรรมบ่ฮือด่างดำโศกเศร้ามัวมองแสงแห่งธรรมะนั้นเป็นแสงทองส่องใจเรื่องร้องถึงวันค่ำเจ้าเอาศีลมานำเอาธรรมมาเฝ้าคือจิตใจเฮาจุงเย็นฝ่าฟันทุกเห็นต่อไปหน้าจะบ่ไหววันแต่หนึ่งเจิญพี่น้องมาฟังรายการธรรมะเบิกบานตอน6 โมงเจ้าฟังธรรมปื้นเมืองอันเป็นแบบเบาท่านพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์ตั้งใจเจ้าคณะตำบลป่าแดดนอนในเจ้าอาวาสวัดวังสิ่งคำตนนี้อนุรักษ์ของเก่าล้านนาก่อนกี่คือลูกหลานเฮาตีเกิดมาใจกันรักษาของดีเก่าเกือได้อยู่กู้ถิ่นล้านนาฟังทำแล้วของแผ่วจิตใจเหมือนป่าอยู่ในนาทีล้านน้ำเหมือนไม้สลีอันมีไม้กำเหมือนเสืออยู่ธรรมดงดอยคุณเขาสุขของมนุษย์ยิ่งใจหมู่เฮาสุขพระเจ้าทันใจคู่วัดวังสิงห์คำบารมีเลิศล้ำญาติโยมเลื่อมใสบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยให้พรมวลมิตรสิทธาพระประจำวันเกิดเสริมดวงชะตาขอยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมอย่างพระติรัตนะเกี่ยวเจ้าตั้ง3 ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เปิงตีเคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตกราบคารวะแทบไตรไวยสาปารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระภิกขุสังฆสามเณรเจ้าจุตนจุองค์
อันหมายมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสิริศรีจอมทองพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาค6เจ้าอาวาสวัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดเจดยอดพระอารามหลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธินายกเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงรายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดตาดตอนพระอารามหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนภิกขุสังฆสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ด้วยความเคารพเจริญสุขเจริญปอนญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทนักศีลนักบุญทุกท่านขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกำเมืองทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมส่งสัญญาณออกอากาศจากห้องส่งวัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในระบบคลื่นความถี่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดหนองกายตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ส่งสัญญาณออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.75 102.0 และ 89.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายส่งสัญญาณออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมส่งสัญญาณออกอากาศจากห้องส่งวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพในระบบคลื่นความถี่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ตลอดจนวิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกระจายข่าวตามวัดวาอารามตามหมู่บ้านต่างๆที่ได้ร่วมกันเผยแผ่นำธรรมคำสอนสู่ญาติโยมศรัทธาอยู่ในเวลานี้รายการนี้ดำเนินโดยอาตมาภาพพระครูวิสิตศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ดำเนินรายการจะได้น้อมนำเอาธรรมะสาระธรรมคำสอนแบบปืนบ้านล้านนามาเทศนาให้ญาติโยมได้รับฟังกันเป็นประจำคู่วันทางเชียงใหม่ลำพูนลำปางฟังกันในยามเช้าตั้งแต่เวลา6 โมงป่ายถึง7 โมงทางพี่น้องต่างจังหวัดเชียงรายก็ฟังกันในยามค่ำคืนจากสถานีวิทยุวัดพระแก้วขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการทุกสถานีเจ้าหน้าที่ช่างเทคนิคทุกท่านและอนุโมทนาขอบคุณญาติโยมที่ได้ติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอดถึงตอนที่เจ้าคันธนะได้ออกเดินทางเพื่อจะไปเสาะไปติดตามหาพ่อหาแม่ไปติดตามหาพ่อว่าอยู่แห่งหนตำบลใดออกบ้านออกจองไปก็ไปพบไปปะบ้านเมืองต่างๆมีตึงเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมีตึงเมืองที่ร้างเปล่าไปก็มีได้เทศนาไปถึงตอนที่เจ้าคันธนะเดินทางไปจนกระทั่งเข้าไปถึงยังเมืองแถมเมืองหนึ่งมีพญาเจ้าเมืองปกครองอยู่ชื่อว่าเมืองจำปานคร
เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ดีเจ้าคันธนะก็ได้เข้าไปพักพาใส่ไปปะใส่แม่ย่าเท่าคนหนึ่งซึ่งก็แต่ก่อนเป็นเศรษฐีตายที่สุดมาก็กลับกลายเป็นยาจกวันนี้พกขอตานแต่ว่าแม่เท่านี้ถึงแม้จะพลิกผันในชีวิตจะเป็นคนยาจกขอตานแม่เท่าก็บรรละซึ่งศีลธรรมคำสอนแม่เท่าปฏิบัติศีล5ศีล8ด้วยดีเสมอมาอดทุกข์อดยากถึงแม้จะอดมือกินมือสว่าหากินไปแต่ที่สำคัญนั่นแม่เท่าบ่เคยสร้างบาปบ่เคยทำบาปแต่มันเป็นบุพกรรมในอดีตชาติปางก่อนที่ทำให้แม่เท่าต้องมาสิ้นเนื้อประดาตัวไปเจ้าคันธนะก็อินดูแม่เท่าก็เลยฝังเหาะซานสยองไปขุดเอาคำเอามาไว้ให้แม่เท่าไปเสาะคอกินปีกมาหันคำกล่องพเนินเทินเธอก็ถามว่าอันนี้คำของไผ่เอาลูกที่ไหนมาเจ้าคันธนะก็บอกว่าคำเนี่ยของข้าพเจ้าไปเสาะมาเอามาไว้ให้แม่ย่าเอาไว้เสาะกินเนอพอละบ่ต้องไปเสาะคออย่างของเปิ้นที่เอามาไว้นี่ก็กินไปจานไปถ้ามันหมดก็บอกเนอจะชอบมาฮื้อแหมนี่แม่เท่าก็เลยดีใจก็เลยได้ตั้งจิตตั้งใจจำศีลกินตันนักขึ้นติกจากนั้นเจ้าคันธนะก็เลยขออำลาเพื่อจะไปเสาะหาป่อของตัวเก่าต่อไปเอาละเมื่อเป็นการเสียเวลาเนาะญาติโยมศรัทธาก็ถ้าจะฟังธรรมตุเจ้าอุ่นนักไปก็เดี๋ยวก็จะเชิญชวนศรัทธาญาติโยมเด้อตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเรื่องคันธนะภัยร้อยก่อเกวียนร้อยเล่มณโอกาสบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุณณเตวันเสกันวันลุนและรุ่งสายฟ้าพุ่งขึ้นมาอันพระญาจำปาก็นำเสนาบวนหมู่เข้าไปสู่ในป่าไก่ยิ่งกว่าวันวานการตาในกาละนั่นนายังมียักษ์ขาภายเพศมีฤทธิเดชเหลือหลายยักษ์ผีไพรกะหยาบบ่หูบาปหูบุญบ่หูกุลหูโตดมันไร้โหดนำนาเมื่อมานมาสอดป่าเพื่อเสาะหาใส่ตองในเดือนทองดงไพรเมื่อมันได้มาหันเข้าป่ากันม้วนหมู่มันนึกอยู่ในใจว่าจักอิ่มใสหลายวันยักกลุ่มพันบาปเศร้าเกิดลืมเล่าหลายตีก็สวดมนต์ดีบ่จากระเปดนาเป็นกวางคำตัวใหญ่น้ำดูงามวิ่งมาจำต่อหน้าตนเจ้าฟ้ากันหันกวางดงตันตัวใหญ่ก็มีใจใครได้เอาไปไว้ในปุรีเจ้าจริงมีคำสั่งห้องเอิ้นไปยังเสนาว่าอย่าจ้าเร็วปันยับหือตันอย่าไว้จุงเร็วไว้มวนหมู่อย่ายับหืออยู่กว้างนั้นพญาเลี้ยวปันตีมาไล่กันเข้าไปถึงไกลกว้างก็ไปอยู่ไกลกันขี่มาไล่บอดตันกว้างก็ขาหันเตียวจ้ามันล่อพญาเต้าไทยหือได้ไกลจากหมู่บ่มีกู้ปอสองไกลจากกองโยธาจริงปิกมาต่างเก่าบ่หูเล่าต่างใดย้อนมีใจใครใดกว้างคำไว้กับตน
ลวดตกหนป่ากวางตกป่าจ้างต่างเสือบ่หูว่าเหนือและไตเจ้าจริงใดฮ้อนใจอกเป็นไฟว่าฮ้อนวู่เหลวพอโมโยธาบ่หันมาสักผู้เต่ายังอยู่ตนเดียวก็มีหันและนาเมื่อนานหมู่โยทหารปริวารมวลหมู่อันหลังโลจอมลางบ่หันยังพญาเขาก็ปากันเสาะหาตามในป่าห้อมโหโอยตามผาหลิงโจ้ยปูดอยซ้อหาหอยตีนมากู้แหล่งลาดงนาซ้อไปมาหลายตีบ่หันมีพญาเขาเพิกษาหากันว่าจักพันคืนกว่ากันอยู่ป่านานไปเจ้าห่อใจจักปอกเต้าขึ้นไปแล้วเล่าเวียงใจกันข้าเน่งจะดังอ่านเขาปากันมวลหมู่คืนมาสู่เวียงใจก็มีหันและนาโสลาจาส่วนอันพญาจำปานั้นใส่กันว่าไล่กวางไปก็ตกในเถื่อนทองลงเตตองดงไพรพอที่ไหนก็เป็นป่าพอตั้งนาก็จดเจือพอตั้งเหนือเป็นป่าไม้พอตั้งไตก็อึบตันบ่หูวันออกตกไตเป็นดอยใหญ่หินผาตะตาในกาดลานั่นใส่กวางก็ได้กลับหายแล้วเลยกลายเป็นยักษ์ใหญ่แปลงหน้าใกล้กังงังดังหูตังหูดังตั้งหูดังฟาดกัดเขี้ยวงาดปุ่นกัวตามเนื้อตัวปอกป้อยมีหนวดย้อยยาวว่ามันมืนตมาบกินกลิ่นเหม็นสาบเหลือใจมันเรียวไวบ่จ้ามาอยู่สองนาพญาแล้วก็จะบอกเล่าว่ามึงเข้ามาจูป้อยบ่หูต่างตายอย่าคงควายแล่นหนีจักบ่พ้นที่ต่างได้อันป่าไม้ดงหนาที่กูรักษานั่นใส่กันว่าไผ่เข้ามากูย่อมกว่าเอากินสัตว์เตียวดินหลายหลากว่าพ้นปากกูไปตั้งแต่ไทยเดิมมาวันนี้นะเป็นโจกปากกูจักลากมึงกินนี่แหละนาอันพญาก็กล่าวว่ากูนี่นาเป็นพญาเมืองจำปานครใจยักจังไรเพศเท่ามึงกึดเล่าจักกินกูจงเกิดจะดูแต่สายเตียงจักได้กินคนเดียวขอกูเลวปิกปอกปล่อยกูออกเมื่อบ้านมึงบอกขี้คร้านจักกินและนากูจักเอาข้าไพร่ไตเอาไปใส่ในคอกฮื้อมึงออกมากินเป็นอาจีนบ่ขาดบ่หือใดกาดสักวันและนาส่วนยักษ์ขาเพศเท่าก็ไขเล่าวาตีกันว่ามีดังเมืองจุ่งดันเร็วกว่าหรือวายนาปิกต่างเก่ากันมึงเล่าบ่มีอย่างว่ากูจักลาเร็วปันเมืองนั้นจักวายเตี้ยงตายโดยเสียงซ้ำและนา
แล้วยากป่าดงตันเนลามิดปันเป็นมาตัวอ่านกลางอ่านจาฮือพญาขี่ขึ้นสู่ยังที่อยู่ปุรีก็มีหันและนาโซลานจาอันว่าพญาจำปากันขี่ม้าตัวกลาอันยักขาแต่งปันก็เลี้ยวปันองค์อาจมาถึงปราสาทพังกามก็เฮเสนาโมนะโมแปงที่อยู่หอผีน้ำบ่มีใส่ไว้กันพร้อมควายแล้วโสดก็เอาคนโตดกวนข้าบ่เฮตำจ้าเป็นหมายอันจื้อว่าตายบ่เน่าแล้วฮื้อเข้าไปแล้วฮือเข้าไปใส่โจรคบควายดีเลงอย่าฮือมีก้อยกาดบ่ฮือขาดและนาตาตาน้อยกาดละนั้นเล่าอันยักเท่าตามบนก็มากินโคนบ่ขาดสายกินยิงใจมวนหมู่อันเข้าสู่หอผีกินแล้วหนีสู่ป่าวันพูกมากินไม่จนเสียงควายโคนอันเป็นโตด500โสดเป็นประมาณยักษ์ดงดานก็ยื่นสู่ก็มาสู่เกี่ยกินตึงวันก็มีหันและนาเมื่อนานพระญาจำปาที่ราชก็เกิดขวาดข้าเน่งในพิจารณาไปลืมเล่าสอนตัวเก่าในใจว่ากูนี้ง่าวใบปาลาเป็นพญาเสียเปล่ามาเป็นเจ้าเสียได้กูควนตายดีกว่าบอกวันล่าสัตว์น้อยใหญ่มันก็ได้กว่าตายดังเฮาการถือเอาศีลหากูบทาเดือดไม่ย้อนกูไร้ศีลธรรมถึงตกถลำนั่นได้เจ้าห่อใจยศใหญ่กึดใจควายนาคนโตดก็มาเสียงควายกูจักไปเอาไหนฮือยักจังไรกินเหล้ากวนเอาตัวเก่ากูไปฮือมันได้แล้วจาดการเกิดขวาดแล้วใส่ก็เข้าไปในภาษาทแล้วเรียกนางราชเทวีและสีดาลูกฮักว่าตาตะดูราสู่เจ้าสองหนอดเนาแม่ลูกไทยป้อนิใส่จักไปฮือยักจังไรกินกว่าเฮอความดาเสียงจาดสวงนางราชเทวีกับนางสีดาหนอนาเอาก็ถามเต้าเจ้าไปว่าเป็นสันใดจ้าโศกเศร้าจากฮือยักเท่ากินอันจามตนพระญาจำปาจริงมีวาจาตันเล่าว่าดูลาเจ้าลูกแก่นไทยป้อนี้ใส่หับกรรมขานปฏิญญาณต่อยักษ์เท่าจักเอาคนเข้าไปไว้เหือยักษ์มันได้กินปลาเป็นอาจินบอกกาดแล้วเอาคนแล้วคนก็ขาดและเสียงป้อจักไปเลี้ยงตัวมาเฮยักโด่งตาอันกินปอดไทยเพื่อเฮใดเสียงกำขานที่ปฏิญญาณเอาไว้บ่เฮมันได้กินพายบ่เฮมันได้กินไผ่กินคนใดซ้ำเตอะว่าอันและนางตาในกาละนั่นใส่ตนเต้าไทยจริงหือยักขากินโตนส่วนนางตามนหนอไทยก็ร้องให้ไปมา
มีน้ำตาอาบย้อยลิล่ำถอยนาว่าดูลาพ่อเป็นเจ้าข้าลูกเต่าจากไปตาต่างป้อไทยปิตาจูงเฮือข้าไปเตอะนาส่วนพญาก็กล่าวว่าดูราลูกหักพ่อแม่พ่อนี้แก่เท่าจะลาจากมรณะแล้วใส่เหมือนด่างไม้ใกล้ฝั่งบ่อาจยั่งอยู่ใดบ่นานเต้าใดจากตายอันดึงเจ้าใส่ใจยังน้อยน่าชื่นจ้อยชิงรามดูจ้างงามใจดูจ้างงามใจจ้าเจ้าหนอดลาลูกพ่อจุงอยู่ต่อแต่เมืองอย่าได้คือนำหนาอย่าโศกโศกเศร้าขอลูกเต่าจุงอยู่ดีส่วนนางสีดานั้นใส่ขอใจจักไปว่าขอป้อไทยเป็นเจ้าหือข้าลูกเต่าไปดีส่วนเจ้าปุลียศอาจก็อนุญาตวางลาหือสีดาหนอนาเอาว่าดูราลูกเต่าแก่นไทยกันจักไปเป็นไม้ลูกจักตายแตนป้อขอนางหน่อสายใจจูงไปได้ไปผูกนี้เต้ากล่าวจี้ว่าจะมีน้ำตาปังไหลส่วนนางหน้าไทยเทวีนางก็มีกรรมจะว่ากรรมใดมาตอบใส่หือใดหายเครื่องกาดนางมีน้ำตาตกอาแผ่สลาบลำลายย้อนสายใจลูกแก้วจักจากแล้วเสียไก่เหมือนหัวใจจักแตกอกจักแยกจากกันก็มีแหละนาส่วนนางสีดาหนอเนางามบ่อเศร้าผิวใสนางก็ไปน้อมไว้ยังป้อไทยปิตาตั้งมันดาแม่เจ้าจะต้านเล่าหลายประการว่าขอผู้บานพ่อแม่จุงอยู่แก่ปัลลายาโศกาไม่มาดแม่นลูกไปบ่ตายจักพันภายคืนกว่าลูกขอลาไปแล้วกันบอกกาดแก้วคืนโหนนึกว่าเอาตนเป็นตาลตายแตนผู้บานป่อจะเอาอย่าโศกเศร้าเหลือหลายอันความตายนั้นใส่ไผ่บ่พ้นใดเป็นหมายคนยิงใจหนุ่มท่าเอาเป็นเต้าเจ้าพญาเป็นปอกาเศรษฐีกหบดีไพร่ไตเป็นคนเงาใบปะลามีพระญามืดบอดบ่แจงสอดหันใส่เป็นเต้าไทยภาพเมืองมีโยธาเรืององค์อาจอยู่ปราสาทพังกาพญาจำปาที่ราชจิงเรียกอำมาตย์ผู้เฒ่าเสนาเก่าแก่เมืองโยธาเรืองผู้ใหญ่มานั่งในหอคำแล้วไข่กำเล่าสู่แจงฮือหูจุประการเสนาหารผู้ใหญ่ก่อนรีบให้กองใจเสียงดังไปตัวห้องโค้งเขตต้องปาลาฮือปัจจาจุผู้ฮือได้หูเรียวปานที่นั้นอันเจ้าเมืองตั้งหลายตั้งยิ่งใจน้อยใหญ่มาพร้อมควายลานหลวงคนปันปวงมากมวลมากต่างก็หากจะทำ
มาตีกองจามตัวฟ้าอันผู้คาลงไหลหรือศึกมาไข่เมืองเฮาเสียงดังตัวเต่าเต็มฟ้าเมื่อนั้นพญาจำปาที่ราชก็โอกาสใครจะฮื้อเจ้าประจาน้อยใหญ่แจงหูควายตามตีเจ้าปุลียศใหญ่กองฮือไข่เล็มช้างไขประตูตังเอาไว้โตนเต้าไทยจักฮื้อตาลแก่คนผ่านอยากไล่คนเข็นใจกันอยากบริจาคเป็นตานเหตุนงคานจักตกไก่นางจักไปบอกจักไปบอกขึ้นมานางสีดาจักปะนางสีดาเข้าห่อผีตายวันนี้แตนป้อและนางในการละนั่นใส่คนน้อยใหญ่ยิงใจคนต่างหลายม้วนหมู่ก็ร้องไห้อยู่ไปมาตีนางสีดาหนอนเนาจากไปเข้าหอผีหือยักดงรีกันกาบเต็กขนาบเอากินเขาจริงยินโศกเศร้าเสียได้เจ้าน้อยหน้าชีวิตจะขาดตายไปเจ้าหอใจยศใหญ่เจ้าหอใจยศใหญ่จริงเฮอศีนาในและอำมาตย์ห่างยังราชจะลดไว้ตกแต่งได้ดีงามมาจ่อตุงจามตามวางตามมาจ้างอย่างละ700พร้อมกล้วยอ้อยเป็นวิกันประดับดีเมียนแล้วก่อนเรียกนางแก้วสีดาเนื้อนุงวัฒาผ้าไหมรูปไล่จะใส่จันมานเอาเม้าตันใส่แขนแล้วเอาแหวนใส่ก้อยพร้อมตั้งซอยสังวานอลังการพร้อมแล้วก็ขึ้นรถเกี่ยวกันงามคนหลายหลามเป็นถอยตังใหญ่น้อยจอมกันพญาเรียวปันขี่จ้างตัวเอกอ่างเตรียมกายส่วนนางใส่ใจเป็นแม่ก็ขี่แต่สีวิกายคำแล้วก็นำนางน้อยนาดออกภาษาหอควางไปตามตั้งป่าเศร้าตั้งแต่เจ้าดาตั้งแต่เจ้าดาคำจริงพร้อมพร่ำถึงหอผีกันถึงดีพร้อมแล้วก็เอานางแก้วสีดาผู้โสภายอดสวยงามจื่นจ้อยสีใสเอาเข้าใส่ไว้ในห่อผีใส่ก่อนดีแน่นหนาแล้วก็ปากันขึ้นสู่ในที่อยู่เวียงใจก็ร้องให้กันม้วนหมู่ในที่อยู่ลงกันก็มิงหันและนาสาธิตาอันว่าราชธิดาหนอนาเอากันว่าเข้าสู่หอสางอันตัวนางก็น้อมไว้ถึงกุลป้อไทยปิตากุลแม่มันดาเจ้าอาทิษฐานเล่าขาบไว้ยังเทพปไทยอินพรหมและต่างโยมมาราชาครุฑนาคาต่ำไตพร้อมตั้งไอส่วนทอดละนีตั้งละมีจุผู้ที่อันอยู่แหล่งละจุงไว้นาอนุโมตนากับตัวข้าหน่อยนี้จักหือชีวิตเป็นตันหือยักดงดานกินข้าหือความนาแตนป้อเจ้านางดอดเนาสีดา
ก็นั่งอยู่ศาลาหอผีก็มีวันนั้นและนาส่วนพระญาจำปาองค์อาจและนางราชเทวีกับตาสีข้าใจเสนาในมวลหมู่อำมาตย์กู้เตรียมใจกันว่าใดถึงเวียงใจต่างร้องไห้ปริเวทนาส่วนอันว่านางผู้แม่ก็ร้องไห้แผ่กำไปว่าอาศัยใจลูกหักแม่นับตั้งแต่ก่อนมาบอกเครื่องกาเดือดอันใดการลูกเจ็บไข้หนาวในที่นี้จักวันนาจะเล่าถึงตนเจ้ากันทันนะองค์อาจตั้งอยู่กับนางนาฏสีใบดังกล่าวไว้หนหลังนิยายยังไปแจงพระจริงแสงเทศนาว่าดูราพญาอินตาโตโอวิเศษอันมาจากเขตเมืองฟ้าจงจักดาจำติดต่อเรื่องเจ้าหนอโพธิญาณสร้างสมปานเตื้อหน่อยปางเป็นยอดซอยกันฐานะกุมมารก็สำราญจะใจกับนางนาฏไทยบุญมีลูกเศรษฐีผู้ใหญ่โจรว่าใดลูกน้อยชื่อยอดซอยกันฐานะเนตรว่านาอาถาในการละนั่นใส่พระที่ไวกันฐานะกุมารใครเตียวสงสารตามไตเจ้ามีใจบอดแล้วยังพ่อแก้วปิตาจริงมีว่าจะตันเล่ากับนางนอนเนาสีไว้ว่าปีจักไปหาพ่อไทยขอใส่ใจน้องเนาอยู่กับลูกเต่าแก่นตาปี้จักไปบ่นานกันพระผู้บานพ่อเจ้าจักไต่เต่าขึ้นมาจุงอดสาอยู่นี่ตามกำปี้จ่าไข่ปี้จักไปผู้เจ้าขอนอนเน่าบุญพานจุงได้โป่งปันจุงได้ปานโป่งขาดอนุญาตไปดีมือนาสาลีโสภายอดซอยยินต่ำก็กะยินกำถ้อยสามีกาตุกถมนากั้งแกนถมทางแน่นหัวใจน้ำตาไหลตกย้อยลิล่ำถอยกำจาว่าสามีกาเฮยปี้เจ้าจักไต่เต่าไปไกลละใส่ใจลูกน้อยจักต่ำก้อยขี้โคมขอพี่อุดมเต้าเจ้าจูงเตียงเต้าสวัสดีบุญมีปังหลังมาปะปังตอบทองฮือตัวน้องและลูกน้อยได้ชื่ออื่นจอยเจยบานกันปะผู้บานพ่อเจ้าอย่าลืมลูกเต่านอดน้อยนางลีล่ำถอยลายประการก็มีหันและนาปุณนาทิวะเสกันวันลุนและรุ่งสายฟ้าพุ่งขึ้นมาหนอพุทธาองค์อาจก็โอกาสจะไขเล่าความในด้วยดีฮือเศรษฐีผู้ใหญ่จะเอาหูแจ้งเล่าควายตามมีอันเศรษฐีผู้เฒ่าฟังเคยเล่าความในพิจารณาไปทวนทีก็หันมีจุปการจริงใครขานกำไปว่าขอลูกไทยไปดีจุงสวัสดีเตี้ยงเต้าอย่าโศกเศร้ามองผ่านข
เคราะห์ตัวหารอันกล้าจูงหลีกนาหนีไกลเคราะห์จังไรอุบาทอย่ามาปาดสันดานนามขอสมปานจูเอกฮือล่วงล้ำมาโอนตะลายเศรษฐีผู้ก่อนเลี้ยวไว้บ่จาไออาลีบไว้นาเตียวไปบ่นานเต้าใดก็แว่บานหญ้าแก่คนผ่านการถึกบานยายเท่าโตนเต้าเจ้าก็สั่งเวทใจว่าคนในปุลีจริงโศกีโศกเศร้าก็ถามญาเท่าไปว่าเหตุใดจะคนตั้งหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่จริงร้องให้อยู่นำนาไอ้นี่กาญาเท่าจริงกล่าวแก่ไปว่าตาตะดูราหลานนอดไทยสัตว์โลกไตสงสารบ่เป็นการมันเก่นหากแจงแม่นตามธรรมการว่ากรรมมารอดก็มวยมอดมอนละนาลางคนนาตาแต่น้อยลางคนได้ร้อยขวบปีตามเนี่ยนี้หูมายังมียักษ์ขากระยาบมาขนาบกินคนยักษ์ตามมนกินคนลายกินยิงใจหนุ่มเท่าตกเวียนไข่เจ้าพญาจริงเอาสีดาหนอดหน่อยงามชื่นจ้อยสีสายยักษ์จังไรบาปกระมากาบกว่าคบกินเขาคนเขายินเสียดายคนยิ่งใจมวลหมู่จริงร้องให้อยู่จุคนตัวเวใจโยนภาษาเจ้าอย่าประมาทลาสายักตัวนี้นาหยาบจะมันจ้างกว่ากินสัตว์สงสารอันตัวล้านจุงหลีกหนีลบหลีกลี่เสียกายเจ้าใส่ใจหนุ่มเนากันญาเท่าสอนแล้วเต้าตนเกี่ยวก็แยมไว้อยู่จากไว้บ่เจียนจาถึงเวลาพอดีญาเท่านี้ไปนอนเดึกอ่อนจอนมาแล้วเต้าตนแก้วบ่จ้าสปายดาบกราคมใส่รีบติ้วไปไว้ว่องไปสู่ห้องหอผีหนอมุนีที่ใบก็เอาไม้ตีให้อันตั้งไว้หือยักษ์เท้าดังหม้อเข้าหม้อแกงแล้วก็ซ้ำตีฝาตีสลาฮือดังฮือเปปังลูกควายนางสีเฮดาใส่ใจว่ายักยักมากินตนแล้วนางหนอแก้วสีดาก็กล่าวว่าดูรายักเท่าตัวบาปเศร้าหยาบจ้ามึงบอดทาดรอไว้จุงเลี้ยวไปยักเท่ามึงจุงเข้ามากินกูจิมเตอว่าอันเมื่อนั้นกันเจ้ากากันเจ้าธนะกุมมารหนอโปธิญาณที่ไวก็จริงได้เจียนจาว่าสีโสภายอดเยี่ยมงามดังแต้มปริศนาพี่นินานางนอนาเอาพี่บ่ใจยักเท่าบาปหนาบ่ใจยักขาเพศกราจุงกุมกว่ากินยิงจ้างกุมกว่ากินยิงใจพี่นี่หมายเป็นคนแต่เล่นนาส่วนสีดานนอนน้อยก็ตอบถอยจากใครว่ากันใจแต่ใส่จุงหนีไปเสียไก่ยักจังไรตัวกราจักสอดลาบมาหานอพุทธาองค์อาจก็ถามนางหน้าไทยสีดาว่า
สั่งมาอยู่นี่เข้าซ่อนลีศาลาเข้าซ่อนลีศาลานางเครื่องกาอันใดจูงใดไข่กล่าวอูฮือเฮาหูตามเมงแดดเติงว่าอ่านเมื่อนานนางนอดเนาสีดาก็ไข่จาตันเราตั้งแต่เก้ามิมาฮือนอพุทธาใดโหแจ้งไข่จุประการนอโพธิญาณที่ไวขอนางนาไทยสีดาจูงได้มาไข่ประตูฮือได้ตัวกูปี้เขานางนอดเนาจอมควันจูงเร็วปัญญาจ้าเดี๋ยวยักกราตัวหานจากมาขานตื่นญาติหือปี้ขาดใจตายส่วนนางใส่เจนอดเนางามบ่เศร้าโศภาเย็นกำจากล่าวถอยแห่งเจ้าหนอน้อยกุมารเหตุสมปานจัดแล้วเจ้าหนอเกวตั้งสองเกยร่วมห้องกันมาจริงสิเนหาเกิดต้องในแห่งห้องสันดานเจ้ากุมารคันธนาราชก็ถอดดาบปาดประตูแล้วเข้าไปอยู่ในต่างจากกล่าวทอยกามจืออื่นจอยบอนหูก็มีวันนั้นแหละนานิธิตังขีญาอันเตสนายังกันธนะภัยร้อยก่อเกวียนร้อยเล่มก็บังโคมสมเรศเดชวันนี้ก็ได้เตนากำลังถึงที่เจ้าคันธนะก็เดินป่าเสาะหาป่อแห่งตนจนกระทั่งเข้าสู่เมืองจำปานครพญาเมืองจำปาก็ได้ไปป่าไพรพลไพรราชออกไปล่าสัตว์จนกระทั่งมีพญายักษ์ตัวหนึ่งจำแรงเปรตเป็นกวางคำเพื่อที่จะหลอกล่อตึงพญาเจ้าเมืองตึงเสนาอมาตย์ฮืดติดตามไล่เข้าไปในป่าลึกเข้าก็จะได้จับได้ยับพญาเจ้าเมืองหลงกลผู้ยักษ์เท่าแต่นึกว่าเป็นกวางคำแต่ก็ขับมาไล่ตัวเข้าไปจนลึกเข้าภายตัวไปกับบัตันสุดท้ายพญายักษ์ที่จำแรงเปรตเป็นกวางคำก็กลับเปรตเป็นยักษ์เหมือนเก่าเหมือนเดิมจะมายับกินพญาเจ้าเมืองก็บอกว่าหยุดก่อนพญายักษ์ถ้าสู่กินข้าสู่ก็กินได้ตัวเดียวแต่ถ้าสู่มีความอดเปรี้ยวกินหวานสู่เจ้าก็จะได้กินตลอดไปข้านี้เป็นพญาเจ้าเมืองมีข้าทาสจะบริพารนักถ้าสู่ปล่อยข้าไปข้าก็จะส่งให้กินกำพลส่งสวยมาให้กินกำพลจนกระทั่งอิ่มหนำสำราญดีพญายักษ์เท่าก็เลยตกลงโปร่งใจกับพญาเจ้าเมืองแล้วก็เสกม้าขึ้นมาตัวหนึ่งคือพญาเจ้าเมืองขี่เข้าบ้านเข้าเมืองถึงการละเวลาต่อมาก็ปฏิบัติตามกรรมอนัตสัญญาพญาเจ้าเมืองก็เริ่มแรกเอาหมูนักโทษที่จะถึงข้าวตายถึงข้าวประหารก็ส่งมาให้ยักษ์กินวันละคนจนสุดท้ายนักโทษก็หมดบ่ฮู้จะเอาไผมาแหมแล้วแกก็มาป่นมาคืดว่าเป็นตาเฮาเป็นเจ้าเมืองเจ้าบ้านบ่มีศีลบ่มีธรรมบ่อยู่ในศีลกินในธรรมสุดท้ายต้องมาตกละกรรมลำบากถ้าเฮาสื่อศีลสื่อธรรมมีศีลมีธรรมปกครองบ้านเมืองโดยความสงบสุขร่มเย็นเฮาก็คงบ่เป็นอย่างอี้บ้านเมืองเฮาก็คงบ่เป็นอย่างนี้นี่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะเฮาเป็นคนที่บ่สนเรื่องศีลเรื่องธรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตข่มเหงเต่งแป้ปกครองไพราชบดีโลมาถึงเกิดอย่างอี้กึดไปขึ้นมาส่งคนไปก็สร้างบาปสร้างกรรมติ๊กเฮาไปคนเดียวดีกว่าไปตายเอาดาบหน้าถ้าจะดีจะได้ป้นไปกึดอย่างนี้ก็เลยไปลาลูกลาเมียจะไปให้ยักษ์กินเมียกับลูกก็ห้ามไว้แล้วก็ลูกสาวของพญาเจ้าเมืองก็เลยบอกว่าป้อยังปกครองบ้านเมืองได้อยู่อันตัวข้านี้ยังหนุ่มน้อย
ปกครองอย่างก็บ่ได้เตื้อคออาสาไปตายแทนพ่อก็บอกว่าลูกมาดีเพราะว่าพ่อเนี่ยเฒ่าแล้วอยู่ไปก็ไร้สาระอย่างละมีประโยชน์อย่างละบ่เหมือนก็จะเป็นจะต้องตายอยู่ดีความตายมันเกิดขึ้นบ่วันใดก็วันหนึ่งลูกก็แสดงความกตัญญูฮู้กุลใครคือพ่ออยู่ไปเมินแม่อยู่ไปเมินก็เลยขออาสาไปลบเล้าไปจนได้สุดท้ายพญาเจ้าเมืองก็อนุญาตโปร่งปันให้ลูกสาวไปเป็นอาหารของยักษ์จะกินได้กินบ่ได้จะเป็นอาหารโอชะหรือไม่วันนี้เวลาก็หมดลงไปแล้วคงจำเป็นที่จะต้องได้นำเอารายการจากครูบาอาจารย์จากพ่อออกไม่ออกศรัทธานาบุญไปก่อนขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับสมณศรัทธามูลศรัทธาทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขจุตนจุองค์จุผู้จุคนปรารถนาอันใดสมความปรารถนาเหมือนกันจุตนจุองค์จุผู้จุคนอายุวันโนสุขังปะลังทั่วคอนพระครูวิสิตศิลาภรณ์เทศสอนให้พรเกื้อกูลเจ้าคณะตำบลป่าแดดหน่อเนื้อนาบุญเจริญพรญาติโยมคุณร่วมบุญร่วมแรงศรัทธาพระเจ้าทันใจคู่วัดวังสิงห์คำบารมีเลิศล้ำญาติโยมเลื่อมใสบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยให้พรมวลมิตรสิทธาพระประจำวันเกิดเสริมดวงชะตาให้อาหารปลาหน้าวัดสุขใจเชิญร่วมบุญส่งน้ำพระธาตุน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกัน
ส่องพองใสสาดส่องแสงทองอำไพยามฟ้าอุทัยไขแสงแดงเรือกาว่าวเราร้องก้องไกลไกลขันเขาเจือปักสินร่อนบินหาเหยื่อเมื่ออรุณได้เลิกเบิกฟ้าขุนเขาเหล่าป่าวันนาวิธีสัตว์น้อยใหญ่มากมายมีลิงข้างชันดีแผดร้องก้องฟ้าเสียงมันลำร้องแอบโอยโอดโอยโอยมาเสมือนเตือนให้รู้ว่าจวนถึงเวลาใส่บาตรยามเช้าราธิกาจารย์ทั่วยานไกลไกลเห็นจีวรเรื่องเรืองสวัยเสมือนพาใจให้คลายร้อนร้าวสาวกพระพุทธองค์หมู่สงฆ์ทรงศีลนานหนาวหาใครที่ไหนกันเล่าเกินพระคุณเจ้าเท่าเทียมชนายอุสาฟ้าชื่นตื่นมาทำบุญใส่บาตรตอนลุ่งอรุณเป็นเนื้อนาบุญหนุนน้อมนำให้รับโชคอุดมลื่นลมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติเสนอข่าวต่อไปสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้สมเด็จพระสังฆราชประธานพระคติธรรมเนื่องในวันมาฆบูชาให้พุทธศาสนิกชนยึดหลักขันติธรรมอดกลั้นมุ่งประพฤติสุจริตธรรมเพื่อความสุขและความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตที่ประชุมคณะรัฐมนตรีประกาศวันหยุดเพิ่มช่วงเทศกาลสงกรานต์ทำให้มีวันหยุดยาว5วันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอังกฤษอาจเข้าร่วมกับสหรัฐในการโจมตีในซีเรียหากสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีการใช้อาวุธเคมีโจมตีประชาชนเทพชยาอุ่นหนูผ่านเข้ารอบ2สนุกเกอร์เก็บสะสมคะแนนเพื่อการจัดอันดับโลกรายการเวลส์โอเพ่นที่สาธารณรัฐเวลส์ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวสมเด็จพระสังฆราชประธานพระคติธรรมเนื่องในวันมาฆบูชาให้พุทธศาสนิกชนยึดหลักขันติธรรมอดกลั้นมุ่งประพฤติสุจริตธรรมเพื่อความสุขและความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระคติธรรมเนื่องในวันมาฆบูชาวันที่1มีนาคม2561ใจความตอนหนึ่งว่ามาฆบูชาเป็นโอกาสให้ระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญ4ประการที่เกิดขึ้นพร้อมกันเรียกว่าจตุรงคสันนิบาตมีพระภิกษุ 1,250 รูปที่พระพุทธองค์ทรงส่งไปเผยแผ่พระพุทธศาสนากลับมาเฝ้าพระศาสดาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายและการประชุมตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะในโอกาสดังกล่าวพระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ประธานอุดมการณ์เผยแผ่พระพุทธศาสนา4ข้อได้แก่ความอดทนอดกลั้นมุ่งให้ถึงนิพพานเป็นเป้าหมายหลักของผู้ออกบวชไม่ทำให้ผู้อื่นลำบากและเป็นผู้มีจิตใจสงบจากอกุศลวิตกความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นดังนั้นหากแต่ละคนมีความอดทนอดกลั้นไม่เบียดเบียนกันและกันลดละความชั่วความสุขในชีวิตของแต่ละคนย่อมบังเกิดขึ้นได้สมควรที่ชาวไทยจะน้อมนำคุณค่าของวันสำคัญนี้มาสู่ตนครอบครัวชุมชนประเทศชาติและโลกเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันประชาชนเดินทางไปร่วมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวจำนวนมาก
ทุกคนประทับใจในบรรยากาศย้อนยุคและได้เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยในอดีตงานอุ่นไอรักคลายความหนาวบริเวณพระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่าเมื่อวานนี้มีประชาชนจากทั่วสารทิศแต่งกายชุดไทยย้อนยุคและชุดสุภาพเดินทางเข้าร่วมงานจำนวนมากทำให้ได้สัมผัสบรรยากาศในอดีตที่งดงามขณะที่นิทรรศการพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรยังได้รับความสนใจจากผู้ที่มาชมงานอย่างเนืองแน่นเพราะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยในอดีตจนถึงปัจจุบันผ่านการออกร้านของหน่วยงานต่างๆนางสาวพัชริยามาลาอายุ20ปีกล่าวว่าประทับใจบรรยากาศภายในงานเป็นอย่างมากรู้สึกเหมือนได้ย้อนอดีตทำให้ภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นไทยจึงอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมแต่งกายย้อนยุคเที่ยวชมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวชอบค่ะชอบความเป็นไทยชอบชุดไทยมากๆค่ะอยากให้คนแบบอนุรักษ์ใส่ชุดไทยเยอะๆรู้สึกว่าภูมิใจอะค่ะเป็นการอนุรักษ์การแต่งกายแบบไทยๆอาหารไทยสถานที่ที่จำลองขึ้นมาของไทยค่ะเป็นบ้านไม้ทรงไทยอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับจำนวนผู้มาร่วมงานเมื่อวานนี้ 21,359 คนคนไทย 2,738 คนและต่างชาติ621คนงานอุ่นไอรักคลายความหนาวจะมีไปจนถึงวันที่11มีนาคมนี้ประชาชนเข้าร่วมงานได้ทุกวันโดยไม่เสียค่าบัตรผ่านประตูตั้งแต่เวลา 10:30 นาทีถึง 21 นาฬิกาที่พระลานพระราชวังดุสิตนายกรัฐมนตรีติดตามการแก้ไขปัญหาประมงผิดกฎหมายและแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดสมุทรสาครและเพชรบุรีสัปดาห์หน้าพันเอกอธิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดสมุทรสาครแหล่งประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จังหวัดเพชรบุรีระหว่างวันที่ 5-6 มีนาคมนี้โดยวันจันทร์ที่ 5 มีนาคมนายกรัฐมนตรีจะเยี่ยมชมมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพแรงงานตำบลบางย่าแพรกและรับฟังการบรรยายสรุป Hub of Seafood จากนั้นนายกรัฐมนตรีจะไปตรวจเยี่ยมองค์การสะพานปลาตำบลมหาชัยที่จังหวัดสมุทรสาครและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานควบคุมการแจ้งเข้าออกของเรือประมงพาณิชย์ก่อนเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรีส่วนวันอังคารที่ 6 มีนาคมนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง2ที่โรงแรมดุสิตธานีหัวหินจังหวัดเพชรบุรีจากนั้นจะเป็นประธานประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่2ของปีนี้ขณะที่พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เพื่อดูแลการแก้ไขปัญหาประมงผิดกฎหมายและแรงงานต่างด้าวแม้ประเทศไทยได้รับการปลดธงแดงแล้วก็ตามแต่นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชาสัมพันธ์นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความคืบหน้าการดำเนินคดีเพื่อให้ประชาชนรับทราบและเห็นถึงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลโดยเฉพาะขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาพระราชกำหนดบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวขอให้ช่วยสร้างความเข้าใจถึงสาระสำคัญร่างกฎหมายฉบับใหม่ที่จะนำเข้าพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่สัปดาห์หน้าเรื่องกฎหมายแรงงานต่างด้าวขณะนี้กฎหมายมันยังค้างคาอยู่ซึ่งเดิมเราออกเป็นพระราชกำหนดการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวมาแล้วก็พบว่ามันมีปัญหาอยู่พอสมควรจึงพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเดิมๆเหล่านั้นให้หมดไปด้วยการออกพระราชกำหนดขึ้นมาอีกทีนี้ขณะนี้ก็มีการพูดคุยหารือกันระหว่างกระทรวงแรงงานที่ปรึกษาของท่านนายกแล้วก็กฤษฎีกาจึงมีคำสั่งว่าให้เร่งรัดดำเนินการแล้วก็เอาร่างพระราชกำหนดเนี่ยนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้ได้ภายในการประชุมที่เพชรบุรีในสัปดาห์หน้านี้นายกรัฐมนตรียืนยันจัดการเลือกตั้งไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ 2562พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เปิดเผยว่าหลังจากร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้ง2ฉบับผ่านการพิจารณาจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมโดยมีระยะเวลาประมาณ3เดือนจากนั้นจะจัดประชุมแม่น้ำ5สายรวมกับพรรคการเมืองเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งจะอยู่ในกรอบเวลาไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ 2562
พอเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการประชุมหารือกันทั้งในส่วนของแม่น้ำ5 สาย4 สายที่ว่ารวมความเป็นพรรคการเมืองด้วยมาหารือกันที่ว่าตามกติกาเนี่ยมันจะควรจะกำหนดวันเลือกตั้งเมื่อไรอย่างไรนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในกรอบเวลาที่กำหนดก็คือไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ 2562 กรรมาธิการร่วม3 ฝ่ายมีมติตัดสิทธิผู้ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ให้สมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาและข้าราชการการเมืองนายสมชายแสวงการโฆษกกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือกรรมาธิการร่วม3 ฝ่ายเปิดเผยภายหลังการประชุมว่าที่ประชุมมีมติให้ตัดสิทธิผู้ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งไม่สามารถลงสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสสมาชิกวุฒิสภารวมถึงห้ามดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองและผู้บริหารท้องถิ่นส่วนประเด็นค่าใช้จ่ายของพรรคการเมืองกรรมาธิการเห็นว่าให้นำจำนวนผู้สมัครสสทั้งระบบแบ่งเขตและระบบปาร์ตี้ลิสต์เป็นฐานในการคำนวณจากเดิมกำหนดให้มีจำนวนเท่ากันทุกพรรคนอกจากนี้ยังยืนยันมติของกรรมาธิการที่ให้ยกเลิกการจัดมหรสพระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งสสรวมถึงการปรับร่นเวลาลงคะแนนเลือกตั้งจากเดิมสภานิติบัญญัติแห่งชาติกำหนดเวลา 7:00 น. ถึง 17:00 น. เป็นตั้งแต่เวลา 8:00 น. ถึง 17:00 น. ด้านนายแพทย์เจตศิระธรานนท์สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เปิดเผยว่ากรรมาธิการร่วมได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสครบถ้วนทุกประเด็นไม่พบปัญหาขั้นตอนต่อไปจะนำเข้าสู่ที่ประชุมสนช.และลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในวันที่ 8 มีนาคมนี้พร้อมกับร่างพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสว.ส่วนตัวเชื่อว่ากฎหมายฉบับนี้จะผ่านสนช.และแนวทางรถแมพก็จะชัดเจนขึ้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีประกาศวันหยุดเพิ่มช่วงเทศกาลสงกรานต์ทำให้มีวันหยุดยาว5 วันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวพันเอกอธิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่12 เมษายนนี้เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทำให้มีวันหยุดติดต่อกันถึง5 วันคือตั้งแต่วันที่12 ถึง 16 เมษายน 2561เพื่อสนับสนุนภาคธุรกิจท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเนื่องจากในปีนี้วันสงกรานต์เนี่ยปกติแล้วจะหยุดแค่4 วันนะครับเพราะว่าวันที่14กับ15เนี่ยตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งตามระเบียบแล้วเนี่ยจะชดเชยได้แค่1 วันก็จะทำให้การหยุดสงกรานต์จะมีแค่4 วันในวันนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็เลยอนุมัติเพิ่มอีก1 วันรวมทั้งสิ้นเป็น5 วันนะครับที่อนุมัติให้มีการหยุดเพิ่มเติมเนี่ยก็เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจแล้วก็สนับสนุนภาคธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวดังกล่าวขอให้หน่วยงานของรัฐและภาคเอกชนวางแผนล่วงหน้าเพื่ออำนวยความสะดวกและให้บริการประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์รวมทั้งการรักษาความปลอดภัยด้วยนอกจากนี้ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบสนับสนุนจดทะเบียนสินค้า GI ในต่างประเทศพร้อมจัดทำหนังสือรูปแบบ GI Thailand 2560 รวบรวมสินค้าทั้งหมด79 รายการโดยส่งเสริมให้มีการจดทะเบียนสินค้า GI ใน10 ประเทศและจะส่งเสริมให้จดทะเบียนสินค้า GI เพิ่มอีก3 ประเทศในสินค้า6 ประเภทคือจีนจดทะเบียนข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ส้มโอทับทิมสยามปากพนังกัมพูชาจดทะเบียนกาแฟดอยตุงเวียดนามจดทะเบียนมะขามหวานเพชรบูรณ์และลำไยอบแห้งเนื้อสีทองของลำพูนทั้งนี้ตลาดสินค้า GI สร้างผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนกว่า350 รายสร้างรายได้ให้ชุมชนกว่า200 ล้านบาทปัจจุบันมีมูลค่าการตลาดสูงถึง 3,700 ล้านบาททั้งนี้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้สร้างเป้าหมายเพิ่มมูลค่าสินค้า GI ของไทยและสร้างแรงจูงใจให้มีผู้มาจดทะเบียนสินค้า GI ของแต่ละชุมชนซึ่งแต่ละชุมชนมีศักยภาพที่จะนำสินค้าในชุมชนขึ้นทะเบียนได้หลายประเภทโดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตรกรมการพัฒนาชุมชนน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชนยกระดับพัฒนากรในพื้นที่ให้เกิดการเรียนรู้ในภารกิจที่สำคัญของนักพัฒนานำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้ที่ดีสู่ชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ
นายสมหวังพ่วงบางโพรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่ากรมการพัฒนาชุมชนน้อมนำพระบรมราโชวาทและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรไปสู่การปฏิบัติโดยยึดแนวทางเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเพื่อส่งเสริมให้ทุกชุมชนอยู่อย่างพอเพียงครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งดังนั้นพัฒนากรทุกคนจึงเป็นกลไกสำคัญที่จะสานต่อปณิธานการทำงานเพื่อประชาชนและตอบสนองนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชนจึงมุ่งหวังให้พัฒนากรตระหนักรู้และเข้าใจชีวิตนักพัฒนาควบคู่กับการเรียนรู้ที่จะทำงานด้วยความมีระเบียบวินัยรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนให้เกียรติซึ่งกันและกันมีความขยันขันแข็งและอดทนเพื่อมุ่งสร้างคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีขึ้นซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญสูงสุดในการปฏิบัติงานโดยที่ผ่านมาได้จัดอบรมพัฒนากรอย่างต่อเนื่องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเปิดเผยรายละเอียดคดีสลากกินแบ่งรัฐบาล30ล้านบาทบ่ายวันนี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าคดีอ้างตัวเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลมูลค่า30ล้านบาทระหว่างนายปรีชาใคร่ครวญครูโรงเรียนในจังหวัดกาญจนบุรีและร้อยตำรวจโทจรูญวิมลวันนี้มีความชัดเจนแน่นอนโดยจะแถลงรายละเอียดในเวลา 13 นาฬิกาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากได้ตรวจสอบตามพยานหลักฐานทั้งนิติวิทยาศาสตร์และบุคคลทั้งหมดแล้วขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคดีนี้เป็นบทเรียนของทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลตัวเองและสังคมให้อยู่ในกรอบที่ถูกต้องไม่ทำให้สังคมวุ่นวายและร่วมกันปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนเป็นคนดีต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้าครับรัฐบาลผนึกกำลังทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาคนไทย 4.0 รองรับศตวรรษที่ 21 โดยชูหลักคิดพื้นฐาน 5 ประการได้แก่ 1. ความพอเพียงดำเนินชีวิตแบบมีเหตุผลรอบคอบไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น 2. มีวินัยรู้หน้าที่เคารพกฎหมาย 3. ซื่อสัตย์สุจริต 4. มีจิตสาธารณะคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมและ 5. มีความรับผิดชอบเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจให้คนไทยสามารถฝ่าฟันปัญหาชีวิตได้ด้วยวิถีทางที่ถูกต้องลดพฤติกรรมเสี่ยงเช่นอบายมุขหรือยาเสพติดการไม่รักษาวินัยไม่ซื่อสัตย์สุจริตและขาดดุลพินิจในการพิจารณาสิ่งที่ควรกระทำโดยหลักคิดทั้ง5ประการนี้จะเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่ช่วยเตือนสติและเชื่อมโยงกับความดีงามตามแนวทางไทยนิยมยั่งยืนเพื่อนำพาสังคมไปสู่ความเจริญก้าวหน้าครับร่วมเดินหน้าประเทศไทยกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวชมการแสดงนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่5และรัชกาลที่9เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยสัมผัสความอบอุ่นแนบแน่นของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีต่อประชาชนและประเทศชาติเลือกซื้อสินค้าหลากหลายสอยต้นกัลประพฤกษ์และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายรายได้การจัดงานโดยไม่หักค่าใช้จ่ายทรงนำไปใช้ในการพระราชกุศลบำบัดทุกข์บำรุงสุขภายใต้โครงการตามพระราชดำริจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมแต่งกายชุดย้อนยุคและพบกันในงานอุ่นไอรักคลายความหนาว8 กุมภาพันธ์ถึง 11 มีนาคม 2561 เวลา 10:30 นาทีถึง 21 นาฬิกาณพระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่าโดยไม่เสียค่าบัตรผ่านประตูขณะนี้เวลา 7:17 นาทีต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศนายบริส จอนสันรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษกล่าววานี้ว่าอังกฤษจะพิจารณาเข้าร่วมปฏิบัติการโจมตีทางทหารของสหรัฐเพื่อต่อต้านรัฐบาลซีเรียหากมีหลักฐานว่ามีการใช้อาวุธเคมีโจมตีพลเรือนนายจอนสันกล่าวว่าเขาหวังว่าอังกฤษและประเทศตะวันตกอื่นๆจะไม่ยืนอยู่ข้างการโจมตีด้วยอาวุธเคมีทั้งนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากองทัพซีเรียและพันธมิตรซีเรียได้โจมตีเมืองกูตาซึ่งอยู่ใกล้กรุงดามัสกัสด้วยการทิ้งระเบิดอย่างหนักที่สุดในช่วงการทำสงครามที่ยืดเยื้อมานาน7 ปีทำให้ประชาชนหลายร้อยคนเสียชีวิตขณะที่อังกฤษเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรซึ่งนำโดยสหรัฐที่เข้าไปมีส่วนร่วมในปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อต้านกลุ่ม IS ในซีเรียและอิรัก
แต่รัฐบาลสูญเสียคะแนนเสียงในรัฐสภาเมื่อมีการใช้กำลังต่อต้านรัฐบาลซีเรียเมื่อปี 2556 นายจอร์สันกล่าวว่าเขาสนับสนุนการตัดสินใจของสหรัฐในการยิงขีปนาวุธจากเรือโจมตีรัฐบาลซีเรียเมื่อปีที่แล้วหลังประชาชนเกือบ100คนรวมทั้งเด็กๆต้องเสียชีวิตในปฏิบัติการโจมตีด้วยแก๊สพิษในเมืองคานเชนคุนที่ฝ่ายค้านยึดครองฝ่ายค้านมาลดีฟกล่าวเมื่อวานนี้ว่าได้ว่าจ้างเจ้าหน้าที่ด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติหรือ UN เพื่อผลักดันให้ UN เข้าแทรกแซงวิกฤตการเมืองที่กำลังเลวร้ายในประเทศพันธมิตรฝ่ายค้านซึ่งรวมถึงพรรคของอดีตประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดนาชีดและพรรคของนายเมามูนอับดุลกายูมกล่าวว่าพวกเขาได้ระบุชื่อนายเบนเอเมอร์สันทนายความชาวอังกฤษเป็นที่ปรึกษาของพวกเขาเรื่องที่ต้องการให้ UN เป็นคนกลางไกล่เกลี่ยวิกฤตในประเทศทั้งนี้นายเอเมอร์สันเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษที่เขียนรายงานของ UN จนกระทั่งปีที่แล้วเป็นสมาชิกทีมกฎหมายระหว่างประเทศของนายนาชีดโดยมีนายเอมัลคูนีทนายความด้านสิทธิมนุษยชนที่มีชื่อเสียงรวมอยู่ด้วยศาลกัมพูชาสั่งยึดทรัพย์สินสำนักงานใหญ่พรรคฝ่ายค้านในอดีตหลายเดือนหลังถูกยุบพรรคซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปราบปรามอย่างกว้างขวางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาเคยกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะยึดทรัพย์สินของนายสมรังสีผู้ร่วมก่อตั้งพรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือ CNRP เอกสารซึ่งลงวันที่26กุมภาพันธ์ที่สำนักข่าว AFP ได้เห็นเมื่อวานนี้ระบุว่าศาลกรุงพนมเปญได้ตัดสินให้ยึดทรัพย์ซึ่งหมายถึงที่ดินและอาคารที่ทำการพรรคของนายสมรังสีเป็นการชั่วคราวหลังทนายของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนและนายเฮงสำรินประธานสภาแห่งชาติได้ร้องขอให้ดำเนินการดังกล่าวผู้พิพากษากล่าวว่าการยึดทรัพย์จะถูกยกเลิกเมื่อนายรังสีนำเงินกว่า$1 ล้านสหรัฐมาวางมัดจำกับศาลซึ่งเป็นจำนวนที่นายฮุนเซนและนายเฮงสำรินฟ้องร้องนายรังสีกรณีหมิ่นประมาททั้งนี้นายรังสีกล่าวหานายกรัฐมนตรีฮุนเซนว่าติดสินบนระหว่างการปราศัยหลายเวทีทำให้นายฮุนเซนยื่นเรื่องฟ้องร้องต่อเขาศาลกล่าวเมื่อวานนี้ว่าในคิมจองนำพี่ชายตามมารดาของในคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้กล่าวแสดงความหวาดกลัวต่อชีวิตของเขาหลายเดือนก่อนที่เขาจะถูกลอบสังหารในมาเลเซียด้วยวิธีการที่ใช้ในสงครามเย็นข้อมูลใหม่นี้ได้จากการพิจารณาคดีหญิง2 คนได้แก่นางซิตีไอยาจากอินโดนีเซียและนางดวนที่เฮืองจากเวียดนามซึ่งพวกเธอถูกกล่าวหาว่าสังหารในคิมจองนำที่สนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียเมื่อวันที่13กุมภาพันธ์ปีที่แล้วด้านทนายความได้โต้แย้งว่าพวกเธอคิดว่าเป็นการร่วมเล่นในรายการโทรทัศน์ด้านศาลสูงในเมืองชาอารามนอกกรุงกัวลาลัมเปอร์กล่าวเมื่อวานนี้ว่าคนที่ในคิมรู้จักในมาเลเซียซึ่งเขาเรียกว่าโทมีโยชิโอะได้ส่งคนขับรถส่วนตัวมารับเขาเมื่อเดินทางถึงมาเลเซียและขับพาไปรอบๆเมืองทั้งนี้ในคิมจองนำถือหนังสือเดินทางเกาหลีเหนือโดยใช้ชื่อคิมซอลระหว่างที่เขาถูกลอบสังหารและระหว่างการพิจารณาคดีก็จะมีหลายครั้งที่อ้างถึงเขาด้วยชื่อดังกล่าวต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะสนุกเกอร์สะสมคะแนนเพื่อการจัดอันดับโลกในรายการ Wales Open ที่กรุงคาร์ดิฟในเวลส์เทพชยาอุ่นหนูชนะอายูรีแชมป์เยาวชนโลกและแชมป์สมัครเล่นโลกจากอิหร่าน4-2 เฟรมผ่านเข้ารอบต่อไปพบกับเครกซิตแมนรัชพลผู้อบอ้อมฤทธิ์ต๋องสิทธิ์ชอยชนะสังหยางจากสาธารณรัฐประชาชนจีน4-1 เฟรมรอบต่อไปจะต้องพบกับไมเคิลโฮสและอัคนิตส่งเสริมสวัสดิ์ชนะเทียนเป่งเฟยจากสาธารณรัฐประชาชนจีน4-1 เฟรมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีในกรณีที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนักมวยแชมป์โลกชาวไทยชนะคะแนนฮวนฟรานซิสโกเอสตราดารองแชมป์อันดับ1ชาวเม็กซิกันป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์ไฟเวทของสภามวยโลกเป็นสมัยที่2ว่าขอแสดงความยินดีและชมการแข่งขันในวันนั้นด้วยเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีฟันดาบยุวชนและเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในประเภทดาบเซเบอร์ยุวชนทีมหญิงรอบ16ทีมหญิงของไทยชนะอิหร่าน45-27ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศพบกับทีมวางอันดับที่1ของรายการเกาหลีใต้และแพ้21-45ทำให้ต้องไปแข่งขันรอบจัดอันดับที่ 5-8 โดยการชิงอันดับที่5แพ้ญี่ปุ่น32-45ชิงอันดับที่7ชนะอินเดีย45-44พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยกล่าวว่าขณะนี้ทางสมาคมได้มีการปรับแผนการเตรียมความพร้อม
ของนักกีฬาไทยที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมส์ที่ประเทศอินโดนีเซียโดยจะคัดเลือกเฉพาะชนิดที่เป็นความหวังโดยประเภทลู่และถนนได้มีการหาผู้ฝึกสอนจากต่างประเทศเข้ามาช่วยในการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาไทยโดยเซบาสเตียนดูโกรสจากฝรั่งเศสจะดูแลประเภทถนนและโจเซียอันจากมาเลเซียจะดูแลในประเภทลู่ส่วนชาลีอีเวนส์จากอังกฤษจะดูแลในประเภทจักรยานเสือภูเขาและเดวิดแอคเกรสไวเลอร์จากสวิตเซอร์แลนด์จะดูแลในประเภทจักรยาน BMX สมภพจันทร์ฝากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยรายงานครับต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงกับมีอุณหภูมิสูงขึ้นสำหรับบริเวณภาคใต้ยังมีฝนน้อยลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านออกไปปกคลุมประเทศลาวตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงกับมีอุณหภูมิสูงขึ้นส่วนภาคใต้มีฝนน้อยพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแพร่และน่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิและนครราชสีมาภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีและกาญจนบุรีภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และนราธิวาสตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 7:46 นาทีท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการธรรมะเพื่อประชาชนดำเนินรายการโดยพระครูธีระสุตพจน์จากบ่อทิพย์ฉลมกายใจก่อนเดินขึ้นมากราบไหว้พระธาตุคู่ดอยสุเทพเทวาตามประเพณีเที่ยวขึ้นดอยองค์พ่อครูบาหยุดพักวัดท่านสร้างมาเดิมชื่อว่าสกินาคามีบัดนี้ที่วัดพาลาดรื่นรมด้วยบรรยากาศเจ้าอาวาสนักเทศน์เสียงดีโบราณนาก่อนขึ้นไหว้สาพระบรมธาตุชำระใจให้สะอาดของดิบเนื้อสัตว์ไม่ควรนำไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำทิพย์ดื่มล้างร่างกายบัดนี้บ่อน้ำคงใส
ใครมีโรคภัยเชิญได้ดื่มกินกราบรอยพระบาทองค์ศาสดาจารึกเนื้อแผ่นศิลาครั้งเสด็จมาพาลาดบนหินเชิญชวนศรัทธาร่วมโมทนาผ้ากฐินจากสาธุชนทั่วถิ่นพระมหาสง่าเมตตาพอโบราณนานมาก่อนขึ้นไหว้สาพระบรมธาตุชำระใจให้สะอาดของดิบเนื้อสัตว์ไม่ควรนำไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำทิพย์ดื่มล้างร่างกายบัดนี้บ่อน้ำคงใสใครมีโรคภัยเชิญได้ดื่มกินกราบรอยพระบาทองค์ศาสดาจารึกเนื้อแผ่นศิลาครั้งเสด็จมาพาลาดบนหินเชิญชวนศรัทธาร่วมโมทนาผ้ากฐินจากสาธุชนทั่วถิ่นมั่นใจว่าจะไปเชียงใหม่คงสวยตามคำเขาเล่าลือกันว่าเป็นเวียงสวรรค์เหมือนจริงดังฝันฉันก็มั่นใจยามฉันนั่งรถไฟรถพาไปไกลลิ้วเลี้ยวมองภาพพระทิวลอยเลื่อนลัดลิ้วลิ้วไปจากตาชวนฉันให้เลี้ยวมองพบท้องไร่ท้องนาสวยงามจดนภานั้นมีปังสาบินมาน่าชมยามนี้เพลินใจนักฟังเครื่องจักรรถไฟเราอารมณ์ฟังคล้ายเพลงสุขสมลืมระทมสนุกทุกร่างราพอฉันนั่งรถไฟรถโยกไปโยกมาเหมือนดังหนึ่งรถพาลอยลงเที่ยวฟ้าพาให้เบิกบานยามนี้เพลินใจนักฟังเครื่องจักรรถไฟเราอารมณ์ฟังคล้ายเพลงสุขสมลืมประทมสนุกทุกร่างราพอฉันนั่งรถไฟรถโยกไปโยกมาเหมือนดังหนึ่งรถพาลอยลงเที่ยวฟ้าพาให้เบิกบานถึงเชียงใหม่โอ้ช่างงามเหลือเลี้ยวแลเมืองเหนือชั่วยามก็งามสมคำกล่าวขานมีสาวงามน้ำตกลำธารสวยเปรียบในปานร้าวรานใจให้ไฟฝันเห็นเชียงใหม่จิตใจลุ่มหลง
สุเทพละดงดอกเรืองสวยงามเฉิดฉันลำแม่ปิงสวยยิ่งผูกพันแม้จากไปนั้นแล้วยังอยากเห็นเจ้าขอน้อมไว้สาบารมีธรรมของแก้วเจ้าทั้งสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่พึ่งสูงสุดในชีวิตขอกราบไหว้สาบารมีธรรมของพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายจุตนโจองค์อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการธรรมะเพื่อประชาชนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมออกอากาศณวัดไผ่หินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นกัลยาณธรรมของเฮาทุกๆคลื่นไม่ว่าจะเป็นตังวัดป่าแดงมหาวิหารวัดหนองคายอำเภอแม่แตงวัดพระนอนปากเกร็ดอำเภอสระปีวัดจังคำป่าซางดอยน้อยดอยรอการันตีเรดิโอญาติโยมที่อยู่ตังออนใต้ออนกลางออนเหนือปูคาบวกก้างอยู่ตังสันบะเกียงอยู่ตังสันกำแพงอยู่ตังสันเข้าแคบเนาะแล้วก็ที่อยู่ตังป่าลานป่าเมี่ยงดอยสะเก็ดญาติโยมที่อยู่ตังป่าสันทรายหลวงอยู่ตังจังเผือกป่าตันอยู่ตังวัดพระนอนขอนม่วงอยู่ต่างตำบลสุเทพอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศอยู่ต่างอินเทอร์เน็ตแล้วก็ที่รับชมรับฟังอยู่ต่าง VTV เคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่ทุกท่านตัวเจ็ดฉี่เฮ้ยมากินป่าแห่ลูกนี่อันนี้ป่าทูเข่งอันนี้ป่าทูเก็มอันนี้ป่าช้าบะอยากอันใดกินเลยกินมาหมดละไว้หั่นจะให้แม่มึงกินลูกเกินแล้วไปกะจะให้ข้ากินป่าขี้สากแมวตึงวันเนี่ยสูหักแมวหรือเมียก่อนกะโอ้อันแมวเจ็ดฉี่มันเป็นแมววิเศษลูกสูจะล่ำจะรวยก็กับมันเนี่ยเนอะแล้วสูจะรวยมาได้สูลองถามมันเหรอเฮ้อเนี่ยเหมือนแมวมันหูกำคนหูกะสูบ่เชื่อบอกข้าจะถามมันเฮ้อันพ่อชื่อว่าใดลูกเฮ้ยอันแล้วแม่เจ้าชื่อว่าใดลูกอันแล้วลูกชื่อว่าใดลูกอันพ่อกับแม่นี่จะร่ำรวยในอนาคตแม่งก่อนลูกแล้วถ้ามาอู้อ่ะข้าตึงบอกฝันถึงสู่วังไปคนเดียวเตอะอยู่ในหอบแมวขึ้นหล่องสักวันสู่จะเป็นคู่เอาเว้ยเจ็ดฉี่เฮ้ยแม่เจ้าบ่เชื่อเงินล้านเงินแสนก็คือมันไหลมาปอกมาป้ออีป้อเพนเนาโอ้แมวบอกเนี่ยมาขี้ใส่มือกูนี่กว่าก็นึกว่ามันหูกำคนเป็นว่าสูบีบหางมันเนาะของดีก็มีแต่คนอยากได้จะดีจะหายพอได้มาฟรีมีผัวก็สมาหักแมวตายแล้วเมียจะทำจับได้ดีไม่ได้โกรธแต่มันเสียศักดิ์ศรีถ้าจะคือดีจะต้องจัดการแมวถ้าจะคือแจ้วต้องรักแมวพานีเจ็ดฉี่เฮ้ยเจ็ดฉี่แมว
เอามาหาพ่อเว้ยเจ๊โอ้หาโอ้แมวเป็นอย่างนี่ไผ่บุบแมวข้านี่ฮะโฉโอ้ไผ่ไปได้บุบมันตกคันไดตายก้าแมวที่ไหนตกคันไดตายขนาดอุ้มโจ้มันยังปิ้นจะลีนได้อยู่โอ้สูแมวตัวเดียวมันตายอ่ะข้าก็ยังมีอยู่รู้สูไปกึดอย่างนักข้าบัดแล้วใจเตื้อข้าจะไปหาหมอเวชที่คลินิกสัตวแพทย์ปุ่นข้าจะให้เปิ้นตรวจดูก่อนมันตายเพราะอะไรอย่างกันแน่มันตายแล้วมันไม่ใช่คืนได้รู้สูไม่ต้องกลัวเอาฟังเหี้ยเอาข้าจะพูดโขมเฮ้ข้าบอกฟังข้าตรวจดูข้าบัดแล้วใจเตื้อคนดีบางครั้งขาลำทำชั่วคนชั่วก็ชอบมายั่วคนดีทำผิดแล้วจะต้องรับผิดถ้าหนีผิดนั้นเป็นสิ่งบ่ดีแมวตายแล้วพวกก็เฝ้าสังเกตต้องไปหาหมอเวชเพราะเปิ้นคนดีเอาไปตรวจดูที่เพื่อจะมีเงื่อนงำคุณหมอครับสวัสดีครับขอช่วยกวดแมวผมครับบอกว่ามันตายเป็นหยังครับไอ้ยังก็แมวตายครับแมวผมตายครับแมวเนี่ยผมหักที่ชุดนี่เลยมันเป็นแมวเจ็ดฉีหายากที่ชุดครับคุณหมอตั้งแต่เป็นสัตวแพทย์มานี่นะก็บ่เคยเจอเรื่องอย่างอีสักเตื้อตายแล้วก่อนแล้วไปกลับไปหาใหม่มาเลี้ยงเอามันมาเหมือนตัวนี้แมวตัวนี้มันเป็นแมวเจ็ดฉีนะคุณหมอเอาอีกแล้วกันเนาะหมอมีจัดหลายสีหลายพันจะเอาตัวไหนเลือกเอาไปเลยไม่ไหนครับโอ้อันนั้นไปใกล้ได้เนี่ยไอ้นี่มันหมานะไม่ใช่แมวจากวันนี้มาพบมาปากันหลังจากที่ได้ฟังน้ำฟังธรรมจบลงไปพร้อมกับข่าวสารงานบุญจากตุลุงในวังเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาฟังในช่วงของรายการธรรมะเพื่อประชาชนเริ่มต้นรายการโดยสำนวนล้านนาภาษากำเมืองวันนี้ขอเสนอคำว่าขี้นอกขี้นอกนั้นเปิ่นเอาไว้อู้สำหรับคนที่เนี่ยอย่างที่เพิ่มมาเนี่ยกันนะก็เอาไว้ห้องสำหรับคนที่ลูกบ้านนอกเข้ามาในเวียงก็เนี่ยอย่างไปเลยอันนี้บอกว่าโอ้ยขี้นอก เช่นมาเป็นคนดีมีมารยาทมาถึงเวียงพอตะรถเรียบร้อยก็อันนี้รถนี้ไปน้อยอันนี้จะไปเดินเต่าก็ขึ้นรถไปเสร็จเรียบร้อยพอไปถึงที่บ้านลงรถก็พอรถออกก็เร็ววกเร็ววักเร็วซ้ายเร็วขวาถามว่าอีแม่นี่อย่างเนี่ยอันเกือกอีแม่ไม่นายเหี้ยบลังลืมไว้บนรถกะไปลืมได้อีแม่ถอดไว้ติ่นข้าใดก่อนขึ้นรถกำเดียวบ่ได้เนี่ยถ้าอย่างไทยติ้งย่าอย่างอี้นะก็เปิดห้องว่าขี้นอก แต่บางทีไปใจขี้นอกมันลืมเนาะมันเคยตัวเพราะว่าจะขึ้นข้าใดนี่เฮาบ่สวมรองเท้าขึ้นไปบนบ้านบนจอมบนข้าใดอยู่แล้วพอเห็นบันไดปุ๊บเฮาก็ต้องถอดรองเท้าบ่ใช่ว่าถ้าบ้านนอกในเวียงที่ไหนก็เหมือนกันถ้ามันบัดตันเมืองนี่นะถอดเกือกขึ้นรถนี่ก็มีเยอะแยะตู้เจ้ากับเมืองกันจะไปฮับตันถอดเกือกก็ขึ้นรถตู้ก็มีล่ะนะบอกครับเพื่อเป็นวัดไหนนะ เขาว่าโอ้ยอย่ามามารยาทดีแต่ว่าใส่ไปก็ได้นี่นะอันนี้ก็เอาไว้ห้องสำหรับคนที่ลักษณะบ้านนอกเข้าเมืองเอาไว้ห้องว่าขี้นอกตอกสันปันมัดปีกิวสิวสันปันหือสิวไม่บางคนสอนหือคนเฮาประหยัดมีน้อยแต่ใจนักน้ำจะไหลบาตันมีสลึงถึงบรรจบครบบาทถ้ามี10 บาทหอมหูปอร้อยปอปานป้าแก้วมาใจกับข้อกะอันที่ก่อนเป็นบ้องในมือขนาดหยังว่องไวเอามาล่อใครล่ออย่างไรป้าแก้ว
แกนได้ลอดวองบ่เอาตัวแกนได้จับเอาแกนกับซ้ำดีเปิงอะลุงยิงป้าแก้วว่าแต่ลูกนี่ฮะมันว่าจะได้ก็ขนาดไข่ต้มแกนน่ะแกะแล้วน้ำป่าฮดเอาเข้าจิมันคือไข่แตกจังแท้แบบป้าแก้วฮะมันว่าเมื่อใดอันนี้มันเล่าขวัญแม่ผัวมันรู้นี่คนโง่เอาใจไว้ที่ปากคนฉลาดเอาปากไว้ที่ใจมีเรื่องภายในครอบครัวจะไปลื้อมันหัวเพื่อหูกันภายในถ้าอูดีจะเป็นสีแก่ปากถ้าคืนอูมากเพราะกำปากจะวุ่นวายโอ้ใครบุ๊บหมาน่ะกูแหละหมานี่มันปากบดีโอ้หมาไปปากได้อย่าได้แม่มันก็เห่าอากะมันเห่าในบ้านดีอันนี้ไปเห่าตามกาตามลีให้แม่กาไข่เขาฟังกินด้วยกันตึงวันอันนี้มาเป็นงูเห่างูจ่องกูเบื่อเสียมบะคมใส่ดำหนักความหูบานักขอหูมันศึกษาเพื่อนกินบะเดียวหาบะได้แต่ว่าเพื่อนตายอยู่ในมันตึงมาเท่าแก่แล้วก็จะไปมาแซมจะเอาเข้าไฟแนนซ์เหมือนกับยาจังตาตาบ้าพะเยกินคบกับบะล้างกักพริกติดเบอโอ้มันตึงบอกโป้ดีเท่ากิจิเนี่ยมีไผ่อยู่บนบ้านพ่อก็ครับอยู่เจ้ามีธุระหยังอันนี้บ้านป้าแก้วแม่นก็ครับแม่นแล้วเหรอบ้านแม่แก้วอย่างนี้หยังผมว่าก็มาจวนแม่แก้วเนี่ยเข้าสมาชิกศพอีนะบ่เข้าบ่มีสตางค์บ่เป็นหยังแม่แก้วบ่มีสตางค์นะแม่แก้วเอาสำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนเนี่ยให้ผมถ้าเปิ้นมาเก็บสตางค์นะผมจะออกให้แม่แก้วหมดแล้วถ้าแม่แก้วเสี่ยงบุญไปตายไปเหตุก็ดีผมได้เงินมา50,000ผมจะช่วยซบแม่แก้ว10,000โดยแม่แก้วไม่ต้องเสียอย่างสักบาทขอ15,000ได้ก็เอาอะกับแม่เฮาบ่ได้ออกเงินสักบาทสมัยบัดเดียวเพิ่นถึงเอาคนเข้าไฟแนนซ์กันหมดอะไฟแนนซ์อย่างใดกูบ่เข้าใจสมัยกูบ่มีโอ้ยก็เอาคนเข้าสมาชิกศพนะกับแม่อีแม่ตายเมื่อใดเพิ่นถึงเอาเงินมาฮื้อสมัยแต่ก่อนเพื่อนกินหาได้เพื่อนตายหายากมาสมัยนี้เพื่อนกินหาบ่ได้เพื่อนตายหาง่ายเนาะอันที่สองขี้นักมาบ่กินขี้นักมาบ่กินนั่นหมายถึงสิ่งที่เกินพอดีเกินกว่าความต้องการมักใจกับคนที่อู้นักล้ำไปนะอู้อันยังก็มู้พี่เบานักล้ำเพิ่นก็เลยบอกว่าขี้นักมาบ่กินแทนที่จะหันความแทนที่จะได้เห็นความสำคัญกับบ่สำคัญสักคำเนี่ยมันนักล้ำไปก็คือเอาไว้ปรามสำหรับคนที่จะอู้อันยังมันนักล้ำนักเหลือรับถึงว่าฮักไม่ปบตันอีนะอันนี้ก็พอไปปิกไปแล้วก็นึกบ่ออกว่าอู้อย่างพ่อเพราะมันสูนะสูนานออกมาเนี่ยว่านักล้ำไปเนาะอันที่สามขี้ปุ่มหลามอย่างแลนเลี้ยง ขี้ปุ่มหลามอย่างแลนเลี้ยงนี่หมายถึงเป็นคนที่พุงโตหรือว่าลงพุงเหมือนกับตะกรวดที่เปิ้ลเอามาเลี้ยงไว้บนบ้านเอามาเลี้ยงไว้ในบ้านอย่างแลนเลี้ยงแลนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงที่เจ้าของเลี้ยงดีขนาดนี้นะกินติ๊กนี่ขี้ปุ่มถึงปัดนั่นล่ะอันนี้เปิ้ลก็เลยเอาไว้เปรียบเทียบสำหรับคนที่กินดีแล้วก็อาจจะกินไม่ดีก็ได้แต่ว่าลงพุงสักนิดหน่อยนี่นะท่วมขี้ปุ่มปุดนักเปิ้ลก็เลยว่าโอ้ปุ่มลามอย่างกับแลนเลี้ยงด่ะนี่นะอันนี้ก็เอาไว้ห
ห้องผู้ติลงพุงเนาะ3กรรมนำมาฝากเขาท่านทั้งหลายเนอะขี้นอกขี้นักมาบ่กินและก็ขี้ปุ่มหลามอย่างแลนเลี้ยงเป็นสำนวนที่นำมาฝากเฮาท่านทั้งหลายในช่วงเช้าของวันนี้ไปฟังเสียงเพลงกันสักหนึ่งเพลงแล้วก็กันเดี๋ยวปิกมาอู้มาจ้ามาปะกันแหมกำเนอท่านมาชมมวยดีเพราะว่าวันนี้มีรายการใหญ่ชิงแชมป์สากลมวยไทยผู้ชมหลั่งไหลมาเต็มข้างเวทีจัดมวยไฟเตอร์มันมีแจกรางวัลทองคำทีวีโชคดีน็อกปุ๊บได้ปั๊บสอยดาวหรืออัปปะคัดต่อยจนมอยหลับจะได้รับทันทีแฟนหมัดมวยอันเป็นที่รักยิ่งมวยคู่ต่อไปนี้เป็นการชิงแชมป์มวยสากลรุ่น102 ปอนด์ครึ่งซึ่งชกกันระหว่างล่องแล่งลูกเลิงปอยพบกับมดตะนอยลูกลุงลังล่องแล่งอยู่ฝ่ายแดงส่วนมดตะนอยอยู่ฝ่ายน้ำเงินเห็นว่ามวยคู่นี้เป็นมวยคู่เอกของรายการจึงขอเชิญผู้สนับสนุนรายการมอบรางวัลให้แก่นักมวยฝ่ายแดงมีดังต่อไปนี้ขอเชิญเจ้าของบริษัทยาแก้ปวดกามุยแง่มมอบสร้อยคอทองคำหนัก10 บาทผู้จัดการโรงภาพยนตร์กุมมุมรามามอบทองคำหนัก3 ขีดขอเชิญผู้จัดการเจ้าของหมู่บ้านวังเวงนิเวศถนนวุ่นวายมอบทีวีรุ่นไว้ทุกขาวดำ1 เครื่องและที่จะขาดไม่ได้ขวัญใจของมวยแชมป์โลกทุกสถาบันเฮียบุญเลาะเจ้าของภัตตาคารเมาแล้วอ้วกมอบพวงมาลัยเงินสด50 บาทต่อไปนี้ขอเชิญชมการชกมวยอย่างมันแน่นอนครับท่านเพราะนักมวยฝ่ายแดงเป็นนักมวยบ้านเราและกรรมการก็คนบ้านเราคนดูก็คนบ้านเราทั้งนั้นยกที่ 1ยก1ระฆังกังวานต่างฝ่ายทะยานเข้าหากันเยี่ยมโหดฝ่ายแดงให้มัดรีโมทท่าทางเยี่ยมโหดเหมือนโกรธมา100 ปียก1น้ำเงินเป็นรองยก2แดงต้องเสียทีถูกฝ่ายน้ำเงินไล่ตีฝ่ายแดงเรียวแรงบ่มีน้ำเงินได้ทีโดดตีปลายกามดตะนอยแจ็บซ้ายมดตะนอยแจ็บซ้ายต่อยขวาเข้าไปคางอย่างจังลงแรงล้มลงไป1 2 3 4 5 6แล้วก็7แล้วมันก็8แล้วก็9แล้วก็ลุกแลหมดยกโอ้กรรมการรับเลี้ยงเนี่ยยังมันนับยานไม่ยานหมดแล้วนะไอ้นี่เล่นขว้างกันลูกเนี่ยขอโทษครับกรรมการบังคับสบายครับฮัลโหลใจเย็นๆครับใจเย็นๆขอความกรุณาอย่าเข้าใจผิดกรรมการชุดนี้ไม่มีลำเอียงครับและก็ขอความกรุณาอย่าเอาถุงน้ำแข็งคว้างขึ้นบนเวทีระวังจะโดนนักมวยฝ่ายแดงนี่ยังว่าบัลลังก์เอียงซะเนี่ยมาชมมวยกันต่อไปยก5แดงออกจากมุมเดินย่าง3 กุมรัดกุมท่าใหม่ฟุตเวิร์กกระเทิบเข้าไปต่อยขวาต่อยซ้ายวืดไปผิดทางฝ่ายแดงเป็นมวยบ้านเฮาเจอเข้าเต็มเป้าจนน้ำลายจางกองเชียร์รักเฮียใจจังฝ่ายน้ำ
ต่อยเพลินไม่ระวังแดงสวนปลายกลางไปนอนกลางเวทีลงแรงเย็บซ้ายต่อยขวาเข้าไปข้างอย่างจังมันจะโดยล้มลงไปกรรมการนับ1 2 4 5 9 10กรรมการยังไม่รับมวยแล้วเหลือก็เป็นอันว่านักมวยฝ่ายแดงของเราคือล่องแร่งลูกเลิงปอยเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ไปอย่างใสสะอาดถ้าเป็นหมู่เดียวกันมันจะเป็นอย่างนี้เนาะอดบ่ได้อันนี้มาว่าอคติเนาะมีความลำเอียงเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เปิ้นว่าไว้ในเรื่องราวของนักมวยมุมแดงนะนับเป็นนักมวยมุมแดงเป็นคนของเฮานี่กำมันพลาดขึ้นมานี่หน้าไปแผ่วๆเก้าละลูกแหล่ชนละคางมาจ้อยเนาะที่เปิ้นเป็นฝ่ายอันโก้นพ่องนี่1 2 4 6 8 10นี่นะมันมาแผ่วสักกำหรอกเนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาอู้มาจามาว่าเล่นกันเนาะอู้เล่นอู้แต้แกมเล่นนะอู้เล่นแกมแต้ก็ถามเฮาท่านทั้งหลายได้ฟังว่าอันนี้จิตใจเฮาเป็นอย่างเงี้ยในทางพระพุทธศาสนานั้นอู้ถึงเรื่องของความลำเอียงที่อยู่ในจิตในใจของคนเฮาที่ฮ้องว่าอคติเนาะอคติก็คือมันจะเงี่ยงไปเห็นหน่อยนึงบางทีก็ยังเพราะว่าฮักกันเนี่ยอย่างในเสียงเพลงนี่มุมเดียวกันฮักเพราะเป็นคนบ้านเดียวกันเพราะเรียนหนังสือมาด้วยกันฮักเพราะว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะนักมวยก็คนบ้านเรากรรมการก็บ้านเราเนาะคนเชียร์ก็คนบ้านเฮาอันนี้ก็อดบ่ได้เนาะอดบ่ได้ที่จะลำเอียงในขณะเดียวกันความลำเอียงก็มักจะเกิดขึ้นเพราะว่าจ้างกันคนเฮายามจังอันยังก็ตึงบดีขณะเปิ้นว่าอันนี้นะเปิ้นได้เป็นนายกนะซื้อเสียงอะกะเนี่ยมันก็ตึงไปหั่นแล้วนะอันนี้เปิ้นประกาศว่าอันนี้เปิ้นวันนี้เปิ้นมาทำบุญเด้อลูกเปิ้นจบปริญญาได้เป็นด็อกเตอร์นะมันซื้อเอาเนี่ยมัน ถ้าคนบ่ชอบว่ากันไปเหี่ยหมดแม้ว่าเปิ้นจะแต่งตัวดีนะมาในการในงานอวดล่ำอวดรวยเนี่ยนะใส่สร้อยก็โดนว่าบ่ใส่ก็โดนว่าโอ้ยแต่งเนื้อแต่งตัวป้อมเปิ้งกับฐานะก็เป็นกูก็จะใส่เส้นบลอเนี่ยฉะนั้นก็คนมันจะว่าเนาะมันไม่ใช่มุมเดียวกันเพราะว่าจังกันอันยังก็ตึงบ่ดีถ้ายามดีขี้เหอะก็ดมว่าหอมเนี่ยอันนี้อคติเกิดขึ้นเพราะฮักอคติเกิดขึ้นเพราะจังอคติเกิดขึ้นเพราะว่าบ่ฮู้นะบ่ฮู้ข้อมูลข่าวสารก็เกิดทำให้เกิดความอคติได้คือเฮาบ่ฮู้ข้อมูลที่แต่ฟังข้างนี้ฟังข้อมูลมาอย่างนี้บ่ได้พินิจพิเคราะห์ก็ทำให้เกิดความลำเอียงอันนี้เพราะว่าลำเอียงเพราะหลงแล้วก็ลำเอียงให้มันก็ลำเอียงเพราะความอคติคือความลำเอียงเพราะฮักเพราะจังลำเอียงเพราะหลงแล้วก็ลำเอียงเพราะเกิดความโลภเนาะอันนั้นก็เวลาที่อยู่ด้วยกันบดีคืออคติความลำเอียงนี้เกิดขึ้นมีความยุติธรรมให้กับทุกผู้ทุกคนบ่มีการเลือกปฏิบัติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกับเราท่านทั้งหลายนักมวยมุมแดงในช่วงเช้าของวันนี้ต้องขอสุมาพรกับญาติโยมหลายผู้หลายท่านเนาะก็บางผู้บางท่านก็บอกว่าเล่าตัวอย่างนี้กระเดียวท่านพระครูนิกรท่านพระครูสิริวัดโลกโมลีนี่จะบ่ฮือเข้าวัดละเด้อนะเนื่องจากว่าเป็นยกตัวอย่างด้วยเต้านะอันนี้บ่ใช่ว่าคือพี่น้องด้วยเต้าแต่ว่าอู้จากกันอู้เล่นเอาม่วนเนาะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอาตมาภาพขอนำรายการจากญาติโยมท่านสาธุชนไปก่อนปะกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอความสุขความสัสดีจงบังเกิดมีครับครูบาอาจารย์ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านคือได้อยู่เย็นเป็นสุขจุ่มเนื้อเย็นใจสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรข
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการธรรมะเพื่อประชาชนดำเนินรายการโดยพระครูธีระสุตพจน์นาธรรมล้านนาไทยสาธุชนใส่ใจสดับสาระน่ารู้พร้อมสับน้อมรับสายทานศรัทธาพระสงฆ์องค์ธรรมให้พรพระธรรมคำสอนล้ำค่าเที่ยวชมวัดงามอารามตาอนุรักษ์ล้านนาประเพณีงานบุญใกล้ๆบอกข่าวให้รู้ร่วมใจเชิดชูรักษามัคคีเสริมสร้างบุญญาเพิ่มบารมีขัดเกลาชีวิตสดใสธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาบังคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพระดวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการเสียงจากชุมชนป่าแดงดำเนินรายการโดยพระครูสังฆบริหารธรรมนูญท่านผู้ฟังที่เคารพในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาปี 2561 ในปีนี้ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดศรีโสดาพระรามหลวงตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านกล่าวโอวาทคำสอนดังนี้ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนญาติโยมพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระพุทธศาสนานั่นคือเป็นวันมาฆบูชาเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ให้แก่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูปใจความสำคัญของโอวาทปาติโมกข์หรือโอวาทเตือนพระภิกษุพระภิกษุในพระพุทธศาสนานั้นก็คือข้อที่ 1ไม่ทำบาปข้อที่ 2ทำกุศลให้ถึงพร้อมข้อที่ 3ทำจิตใจของตนให้ผ่องใสตามพระบาลีว่าสัพพะปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทะปนังเอตังพุทธศาสนังการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้ผ่องใสเหล่านี้เป็นต้นเป็นโอวาทของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อวันสำคัญเช่นนี้ได้เวียนมาบรรจบครบรอบท่านทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็จงระลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์พยายามหลีกเล่นความชั่วต่างๆความบาปหรือความชั่วความไม่ดีงามทั้งปวงและพยายามทำสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น
แต่ที่สำคัญที่สุดคือทำจิตใจของเราให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากความโลภความโกรธความหลงเมื่อเราทำได้อย่างนี้เราจะได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้นึกถึงวันมาฆบูชาถ้ามีโอกาสตอนเย็นก็ไปเวียนเทียนที่วัดใดวัดหนึ่งที่ใกล้บ้านของตัวเองหรือถ้าไม่มีโอกาสก็อยู่ที่บ้านประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า3ข้อดังที่ว่าไม่ทำบาปทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาดตอนนี้เป็นต้นก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนเองให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ครอบครัวจึงขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านที่เอาใจใส่ดูแลงานสำคัญของพระพุทธศาสนาด้านนี้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาตลอดไปทั่วทุกท่านทุกคนเดินในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาปี 2561 ปีนี้ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านกล่าวคำสอนสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาดังนี้ 1,250 ลูกซึ่งล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพผู้ที่ได้อุปสมบทเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาที่มากันโดยไม่ต้องนัดหมายมาประชุมพร้อมกันในวันเป็นเดือนมาฆมาสคือมาฆบูชาและพระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์อันเป็นหัวข้อหลักแห่งคำสอนในทางพระพุทธศาสนาดังพระบาลีที่ว่าสัพพะปาปัสสะอากัลนังการไม่ทำความบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใสเอตังพุทธศาสนังนี้เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายนับว่าเป็นโชคดีเป็นโอกาสดีที่เราได้มาถึงวันมาฆบูชาในปี 2561 นี้เพราะนับว่าเราเป็นผู้ที่มีกุศลผลบุญต่อเนื่องกันมาจะทำให้เราได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีสมกับดังที่โอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทานไว้นั่นเองในข้อต้นที่ว่าสัพพะปาปัสสะอาการนังนั้นก็มีความหมายว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงคำว่าบาปก็คือความชั่วความชั่วอันเกิดจากทางกายเรียกว่ากายทุจริตมี3 อย่างเป็นต้นว่าฆ่าสัตว์1ลักทรัพย์1ประพฤติผิดในการ3สิ่งนี้เป็นความประพฤติชั่วทางกายเป็นสิ่งที่ก่อบาปก่อกรรมทำเวรให้เกิดให้มีขึ้นสร้างความเดือดร้อนไม่รู้จบไม่รู้สิ้นมีความเดือดร้อนสร้างความเดือดร้อนให้แก่ทั้งตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอมาบางคนเมื่อบาปอกุศลธรรมเหล่านี้มาส่งผลมาให้ส่งวิบากมาให้ซึ่งจะต้องได้รับทุกข์ความเดือดร้อน
บางคนก็มาตัดพ้อต่อว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีแต่เนื่องจากว่าอกุศลและว่าบาปกรรมที่เคยทำไว้แต่ในปางก่อนนั้นเพราะระลึกนึกถึงไม่ได้ลืมไปเสียมันทำมานมนานแล้วก็ตามเหล่านี้เมื่อเป็นวิบากส่งผลมาให้เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนก็จะมีความไม่สบายใจมีความเสียใจมีความเศร้าใจก็มาตัดพ้อต่อว่าต่อชะตาของตนเองว่าทำดีไม่ได้ดีที่ว่าทำดีไม่ได้ดีก็เพราะว่าในปัจจุบันนี้ตัวเองก็อาจจะไม่ได้ทำเสียหรือว่าไม่ได้ทำบาปไม่ได้ทำชั่วแต่ว่ามันก็เป็นผลของบาปของกรรมที่ทำมาแต่ปางก่อนดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นความชั่วทางกายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามความชั่วทางวาจาเป็นต้นว่าพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดผู้ใดมีปกติพูดโปดพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อวาจาไม่น่าฟังไม่ไพเราะปากที่ธรรมชาติสร้างมาแล้วนั้นก็มีไว้เพื่อให้เราได้กินได้เคี้ยวกินอาหารหรือได้พูดจาคำที่น่าพูดจาคำที่ควรพูดจาก็คือคำพูดที่เป็นวาจาสุภาษิตอ่านน้อยตาลหวานลิ้นไม่สิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาดเนี่ยเพราะฉะนั้นหรืออีกประการหนึ่งเราจะกล่าวคำสัตย์คำจริงกล่าวเป็นคำพูดที่เว้นจากบาปเว้นจากความชั่วทั้งหลายทั้งปวงก็ถือว่าได้ใช้ปากพูดในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลและเป็นมงคลพูดดีเป็นสีแก่ปากอันนี้เราจะต้องจดจำแล้วนำเอาไปใช้พูดในสิ่งที่ดีก็เป็นสีเป็นมงคลทั้งแก่ตนเองผู้ฟังได้ยินได้ฟังก็เป็นมงคลเรียกว่าจะทำให้เกิดแต่มีแต่ความสงบร่มเย็นไม่มีความเดือดร้อนเพราะคำพูดคำจาในปัจจุบันถ้าหากว่าในที่ใดในสังคมใดในกลุ่มใดมีคนพูดโผดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้ออยู่ในกลุ่มนั้นในสมาคมในสังคมนั้นก็จะมีแต่ความเดือดร้อนกระสับกระส่ายวุ่นวายไม่ต้องว่าไปไกลไม่ต้องมองไปไกลแม้แต่ในครอบครัวของเราเองก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีใครพูดไม่ดีพูดวาจาไม่สุภาพพูดวาจาไม่เป็นมงคลในบ้านก็ทำให้บ้านแตกเล้าแตกฉานอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีความสงบสุขถ้าอยากจะให้มีความสงบสุขเราก็ต้องพูดแต่ถ้อยคำที่ดีๆถ้อยคำที่เป็นศีลถ้อยคำที่เป็นธรรมถ้อยคำที่ชักนำให้เกิดความรักความชอบชื่นชอบดังที่ได้กล่าวแล้วมาแต่ทางต้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันและไม่ทำความชั่วทางใจก็คือไม่โลภอยากได้ของเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขาแล้วก็เห็นผิดจากทำนองของธรรมนี้ก็เป็นความชั่วทางใจที่จะเกิดขึ้นทั้ง3 สิ่ง 3 อย่างทางความชั่วทางกายความชั่วทางวาจาความชั่วทางใจเป็นสิ่งที่เราจะต้องงดเราจะต้องเว้นไม่เพียงแต่เฉพาะในวันมาฆบูชาอย่างเดียวเท่านั้นวาจาความชั่วนี้เราก็ควรจะเว้น
ให้ตลอดให้ตลอดไปถ้าเราเว้นได้อย่างนี้แล้วเราชื่อว่าไม่ทำความชั่วหรือว่าทำกุศลข้อในประการที่หนึ่งประการที่สองกุศลสูปสัมปทาก็คือทำคุณงามความดีทางกายก็ทำดีทำดีทางวาจาก็เรียกว่าวาจาดีทำดีทางใจก็เรียกว่าใจดีนอกจากการให้ทานการรักษาศีลแล้วสิ่งที่เราอาจจะต้องทำก็ดังที่ได้กล่าวมาเมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราก็มีเมตตาจิตเมตตาธรรมมีความเอ็นดูสงสารทั้งเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ตามจะเป็นสิงสาราสัตว์สัตว์เลี้ยงสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงก็ตามไม่ไปทำร้ายเขาไม่ไปเข็นฆ่าทารุณเขาไม่เอารัดเอาเปรียบเขาในฐานะที่เราเป็นมนุษย์สุดประเสริฐเป็นผู้เลิศด้วยสติเป็นผู้เลิศด้วยปัญญาเป็นผู้เลิศด้วยความสามารถการที่เราจะเบียดเบียนเราก็จะเบียดเบียนได้มากการที่เรางดเว้นเราก็จะงดเว้นได้มากการที่จะให้เป็นประโยชน์หรือว่าให้อภัยแก่เขาเราก็ทำได้มากสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ถ้าหากว่ามนุษย์ไม่คิดเบียดเบียนแล้วมนุษย์ก็จะคอยรักษาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยให้คงอยู่คู่กับมนุษย์คู่กับสัตว์โลกนี้ไปตลอดนานเท่านานเรียกว่าอยู่ได้อยู่เย็นเป็นสุขนี้ก็เพราะความประพฤติที่ดีที่งามของมนุษย์เราในประการสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานไว้ก็คือสัจจิตตปริโยทัปปนังก็หมายความว่าทำจิตใจของเราเนี่ยให้บริสุทธิ์ผุดผ่องใสไม่ให้มีความโลภไม่ให้มีความโกรธไม่ให้มีความหลงไม่ให้ความโลภเข้าครอบงำจิตใจไม่ให้ความโกรธคือโทสะเข้าครอบงำจิตใจไม่ให้ความลุ่มหลงมัวเมาเข้าครอบงำจิตใจจิตใจนั้นจะเป็นจิตใจที่ฉลาดจะเป็นจิตใจที่มีแต่กุศลผลบุญคุ้มครองปกป้องรักษาในความเพียรสี่อย่างเรียกว่าสังวรประทานเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดานอันนี้เป็นประการที่หนึ่งเป็นประการต้นเมื่อคอยระวังรักษาไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นในสันดานแล้วประการที่สองก็คอยละบาปอกุศลที่เคยเกิดขึ้นนั้นให้หมดสิ้นไปเหมือนกับชาวไร่ชาวนาคอยถอนวัชพืชที่คอยเบียดเบียนต้นกล้าต้นไม้ต้นดอกแปลงดอกหรือแปลงพืชแปลงผักแปลงสวนถ้าว่าเราไม่คอยถอนเราไม่คอยตรวจตาดูแลวัชพืชทั้งหลายก็จะเบียดเบียนพืชไร่พืชสวนจะไม่ให้ได้ผลหรือว่าให้ได้ผลน้อยย้ำใดก็ตามจิตใจเราก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าไม่คอยระมัดระวังแล้วบาปอกุศลธรรมและกิเลสนั้นก็จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าไม่คอยระวังไม่คอยป้องกันไม่คอยปราบปรามแล้วเมื่อบาปอกุศลเกิดขึ้นก็จะท่วมทับจิตใจของเราก็จะกลายเป็นจิตใจที่เป็นบาปจิตใจที่มืดจิตใจที่ไม่สว่างดังนั้นเราจะต้องคอยใช้ประทานคือความเพียรนี้คอยสังวรระวังการต้นปหานประทานคือคอยละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิตในใจนั้นอันนี้เป็นประการที่สองในประทานความเพียรที่สามก็คือว่าภาวนาประทานคอยบำรุงรักษากุศลผลบุญที่ได้กระทำไว้แล้วเนี่ยให้เต็มเปี่ยมอยู่ในจิตในใจลำลึกขึ้นมา
ปีใดก็มีแต่ความสุขมีแต่ปีติคอยทำให้จิตใจของเราเนี่ยเบิกบานชื่นบานเต็มไปด้วยบุญเต็มไปด้วยกุศลอันนี้เป็นประการอันที่3ในประการที่4ก็คืออนุรักษณาประทานคอยรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมไปแต่ว่าบำรุงอยู่เสมอก็จิตใจของเราก็จะแช่มชื่นเบิกบานท่านสาธุชนทั้งหลายในวันมาฆบูชาเป็นวันที่เราจะได้บูชาสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ขีณาสพเจ้าและพระดำรัสคือโอวาทปาติโมกข์อันเป็นคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้ารวมเรียกว่าพระรัตนตรัยคือพระพุทธ1พระธรรม1พระสงฆ์1เมื่อเราได้สักการะบูชาได้กราบไหว้ได้บูชาได้นับถือเช่นนี้แล้วก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความสุขสวัสดีมีแก่เราทุกๆคนเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้ร่วมกันทำการบูชาเนื่องในวันมาฆบูชาด้วยการเว้นชั่วด้วยการทำดีด้วยการทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่องใสก็จะเป็นบุญกุศลบุญยรไสยอันยิ่งใหญ่ให้มีชีวิตมีแต่ความสุขสวัสดีขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงอยู่ดีมีสุขปลอดภัยไร้ความเบียดเบียนจากกิเลสมีความสุขสมปรารถนาโดยทั่วกันเพราะอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยได้ดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองให้ทุกท่านเจริญด้วยจตุพิธพรใจทั้ง4มีอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธรรมสารคุณสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นโอวาทคำสอนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านได้มีเมตตาธรรมพร่ำสอนคำสอนเหล่านี้นำไปประยุกต์ใช้ในส่วนตนครอบครัวหน่วยงานของท่านผู้ฟังที่เคารพในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาปี 2561 วันนี้ก็ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัด7 ยอดพระอารามหลวงตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านได้มีธรรมเมตตาพร่ำสอนในเทศกาลสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาดังนี้เจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเนื่องในปีพุทธศักราช 2561 วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญพุทธศาสนาจะมาในวันที่ 1 มีนาคม 2561 หน้านี้วันสำคัญพุทธศาสนาเวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งเราท่านทั้งหลายฐานะเป็นชาวพุทธก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญคุณธรรมให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองสังคมและพระศาสนาพระพุทธเจ้าทรงสอนทรงตรัสพระพุทธพจน์พระธรรมพระดำรัสหรือพระธรรมเทศนาให้แก่พระภิกษุ 1,250 รูปซึ่งมากันโดยไม่ได้นัดหมายแม้แต่นิดเดียวหน้าที่พระเวฬุวันมหาวิหารซึ่งเป็นสวนไม้ไผ่ของเจ้าชายสิทธัตถะและเจ้าเขาเป็นไม้ไผ่ของพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายเป็นพระอารามให้พระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกในโลกดังนั้นเมื่อภิกษุจำนวนถึง 1,000 กว่ารูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายเช่นนี้
แล้วภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรงอุปสมบทให้หรือทรงบวชให้โดยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาว่าเธอทั้งหลายจงเป็นภิกษุมาเถิดทำเราเก่าดีแล้วจงทำที่สุดแห่งทุกข์ให้ถึงให้บรรลุถึงที่สุดแห่งทุกข์ในพุทธศาสนานี้อันนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเราท่านทั้งหลายฐานะเป็นชาวพุทธแล้วก็คนแสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตนเองอันนี้แก่การประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรมในวันสำคัญนั้นในวันที่หนึ่งแต่ในทางราชการมหาสมาคมร่วมกับทางรัฐบาลกำหนดให้จัดวันสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาตั้งแต่วันที่25เป็นต้นไปแล้วนะจนถึงวันที่1และที่2นู่นสำหรับในจังหวัดเชียงใหม่ทางราชการก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นตามมติมหาสมาคมก็จะจัดกันในวัดที่สำคัญหรือในวัดเป็นพระอารามหลวงของจังหวัดเชียงใหม่โดยประมาณ6วัดมีวัดพระสิงห์วัดศรีหลวงวัดเจ็ดยอดวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดสวนดอกเนี่ยจำนวน6วัดนี้เป็นพระอารามหลวงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะแจกกันไปจะแบ่งหน้าที่ของท่านกันไปประจำอยู่หน้าที่แห่งละหนึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นญาติโยมทั้งหลายวันสำคัญนั้นเป็นเรื่องสมมติแต่ที่นี้ถ้าเราจะถือเอาประโยชน์ข้อวัดปฏิบัติอะไรก็ตามจากวันสำคัญนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสำรวมกายวาจาให้เกิดความเรียบร้อยสงบจิตให้เกิดความมั่นคงเพื่อดำรงตนอยู่ในพระวรพุทธศาสนาถ้าจะเป็นฆราวาสก็ตามเป็นวรชิตก็ตามขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ประสบความสุขความเจริญตามมีความมุ่งปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดให้เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นของท่านหลายจงพันสำเร็จตามอนุรสจงทุกประการทั่วกันทุกท่านเชิญท่านผู้ฟังที่เคารพในวาระสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาปี 2561 ในปีนี้ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านได้กล่าวพร่ำสอนโอวาทดีๆดังนี้ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านหนึ่งได้ด้วยโอกาสวันสำคัญทางพุทธศาสนาสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาวันมาฆบูชาที่มาถึงนี้ในปีพุทธศักราช 2561 เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2561 ถือว่าเป็นสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาวันมาฆบูชาชาวพุทธโดยทั่วไปก็เป็นที่ทราบกันว่าวันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน 3เป็นวันที่พุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์มีความสำคัญคือวันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือน 3มาฆฤกษ์เป็นวันที่พุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูปที่เดินทางมาเฝ้าพุทธเจ้าโดยมิได้นัดหมายกัน
พระสงฆ์สาวกทั้งหมดทั้งปวงนั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพเป็นผู้ที่มีหูทิพย์ตาทิพย์ระลึกชาติได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่พุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้เองเรียกว่าเอหิภิกขุปสัมปทาจึงเป็นเหตุอัศจรรย์ที่พระสงฆ์จำนวนทั้งหมดและเป็นผู้ที่พุทธเจ้าบวชให้เป็นผู้ที่สำเร็จอภิญญา6จำนวน 1,250 รูปเดินทางมาโดยไม่ได้นัดหมายพุทธเจ้าจึงได้ถือโอกาสแสดงธรรมคือโอวาทปาติโมกข์ใจความสำคัญของโอวาทปาติโมกข์นั้นสัพพปาปัสสะกุลสัมปทาสัจจิตตปริโยทปนังสัพพปาปัสสะกรณังคือเว้นจากการทำบาปหรือทำความชั่วทั้งหมดทั้งปวงกุลสูปสัมปทายังกุศลให้ถึงพร้อมก็คือทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลสัจจิตตปริโยทปนังคือทำจิตใจให้ผ่องใสอันนี้เป็นใจความสำคัญเพราะฉะนั้นในโอกาสวันมาฆบูชาที่มาถึงนี้ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้พร้อมใจกันได้ดำลึกนึกถึงวันสำคัญนี้แล้วก็ได้ปฏิบัติตนละบาปละอกุศลเว้นจากอบายมุขทั้งหมดทั้งปวงสร้างคุณงามความดีปฏิบัติธรรมเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับตนเองสร้างสมบารมีนอกจากนั้นแล้วก็ทำใจให้ผ่องใสเบิกบานอันนี้ชื่อว่าเราได้ปฏิบัติตามโอวาทคำสอนของพุทธเจ้าในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนได้ยึดถือปฏิบัติเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ประกอบพิธีเวียนเทียนรำลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณตามที่เราชาวพุทธเคยปฏิบัติกันจึงขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคนได้อยู่ดีมีสุขนิราศขาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัยให้ทุกท่านได้มีจิตใจผ่องใสเบิกบานสร้างคุณงามความดีละบาปละอกุศลทั้งหมดทั้งปวงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเหมือนกันทุกท่านทุกคนเทินท่านผู้ฟังที่เคารพในวาระสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาปี 2561 ในปีนี้ได้รับเมตตาจากพระครูอดุลศิรกิจเจ้าวาดวัดธาตุคำเจ้าคณะตำบลไหยาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กล่าวพร่ำสอนในสัปดาห์วันมาฆบูชาดังนี้เจริญพรท่านสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านในโอกาสวาระวันสำคัญในพระพุทธศาสนามาบรรจบอีกวาระหนึ่งก็นั่นก็คือวันมาฆบูชาปกติแล้ววันมาฆบูชานี้ก็จะมีในเดือน3ไทยหรือเดือน5เหนือแต่ปีนี้ปรากฏว่าเป็นปีอธิกมาสคือจะมีเดือน8 2 ครั้งหรือเดือน10 2 เตื้อจึงเลื่อนวันมาฆบูชานี้มาเป็นวันในเดือน6เพ็ญหรือว่าเดือน4เพ็ญของภาคกลางเมื่อวันสำคัญมาถึงเราก็ต้องรู้ถึงความสำคัญของวันว่าวันสำคัญนี้มีความสำคัญมากน้อยเป็นประการใดและเหตุใดจึงถือว่าเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาในสมัยเมื่อพุทธกาลเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
แล้วนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากในวันหนึ่งก็คือวันที่เฮาฮ้องว่าวันมาฆบูชานี้ก็มีพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปได้มาประชุมพร้อมกันโดยบ่ได้นัดหมายณที่เวรุวันอารามในเมืองราชคฤห์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เห็นความสำคัญของการที่พระสงฆ์มาประชุมพร้อมกันโดยบ่ได้นัดหมายนั้นก็จึงได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ให้แก่พระอรหันต์ทั้งหลายเพื่อเป็นแบบอย่างในการนำประพฤติปฏิบัติเฮาฮ้องกันว่าพระองค์ทรงแสดงหัวใจแห่งพระพุทธศาสนา3ประการใน3ประการนั้นก็คือสัพพปาปัสสะอาการนังการบักทำบาปทั้งปวงหรือความชั่วทั้งหลายทั้งหมดคนเฮาถ้าหากว่าบักทำชั่วด้วยประการทั้งหลายทั้งปวงด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยจิตใจก็ดีก็ถือว่าเฮาได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือการเว้นจากการทำความชั่วด้วยประการทั้งปวงประการที่2คือกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลคือคุณงามความดีให้ถึงพร้อมเมื่อเฮาบักกระทำบาปแล้วแต่เฮายังบ่ได้ทำดีก็ยังชื่อว่าเฮายังบ่ได้มีคุณงามความดีให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเมื่อบ่ทำบาปก็ต้องทำดีนั่นก็คือทำกายวาจาใจของตนให้มีคุณงามความดีด้วยการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญเมตตาภาวนาก็ดีนี่ชื่อว่ากุศลสูปสัมปทาการยังบุญกุศลให้ถึงพร้อมให้เกิดขึ้นและประการสุดท้ายก็คือการที่ทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วสัจจิตะปริโยทปันนังการทำจิตใจของตนให้สะอาดในพระพุทธศาสนานี้สำคัญอยู่ที่ใจพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าใจนี่สำคัญใจนี่เป็นหัวหน้าใจสำเร็จแล้วที่ใจจะกระทำดีก็อยู่ที่ใจจะทำชั่วก็อยู่ที่ใจถ้าหากว่าใจของเรามีเจตนาในการที่จะทำหรือจะงดเว้นย่อมสำเร็จได้ทั้งปวงถ้าหากว่าเราจะทำบาปใจก็คิดก่อนว่าเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นพอใจเริ่มต้นก็จึงส่งมาถึงกายสั่งให้กายทำบาปก็สำเร็จพร้อมทั้งกายและใจเช่นเดียวกันการที่เราจะทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีใจก็คิดก่อนพอใจคิดดีแล้วก็กระทำสั่งให้กายกระทำเราจะทำบุญให้ทานรักษาศีลเมตตาภาวนาประการใดก็อยู่ที่ใจเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าใจดีงามผ่องแผ้วบุญกุศลก็เกิดขึ้นใจสะอาดบริสุทธิ์ความดีกุศลผลบุญก็เกิดขึ้นโดยเหตุนี้โอวาทพระปาติโมกข์ในวันมาฆบูชานี้จึงรวมเอาคำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้าที่เป็นพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นรวมไว้ณที่โอวาทปาติโมกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อวันมาฆบูชามาถึงเราทั้งหลายก็พึงสำนึกตระหนักใน
โอวาทปาติโมกข์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ต้องการอยากจะให้เฮานั้นประพฤติดีเว้นจากความชั่วทำใจของตนให้สะอาดบริสุทธิ์เมื่อเราปฏิบัติได้ก็ชื่อว่าเราได้ทำคุณงามความดีแล้วก็ปฏิบัติตามรอยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันมาฆบูชาที่จะถึงก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมได้นำตนตัวของตนคือพ้นจากความชั่วทั้งหลายทั้งปวงประพฤติแต่คุณงามความดีทำจิตใจของตนให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องแผ้วดีงามแล้วก็ชื่อว่าเราได้บูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสยกย่องว่าอามิสบูชานั้นเราทำโดยการนำธูปเทียนดอกไม้ตลอดจนถึงสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนำมาบูชาแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าก็ยังบ่เท่าการปฏิบัติบูชาคือปฏิบัติตามหลักคำสอนนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไปปฏิบัติให้เกิดคุณงามความดีเพราะเหตุนี้ในวันมาฆบูชาก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านได้ตั้งใจประพฤติคุณงามความดีให้เกิดขึ้นแก่ตนเองเพื่อให้คุณงามความดีนั้นเป็นบุญบารมีติดตามตนตัวให้เกิดบุญกุศลให้เกิดคุณงามความดีไปทุกภพทุกชาตินำตนให้พ้นจากอบายภูมิเพื่อไปสู่สุขติภูมิในโอกาสต่อไปก็ขออนุโมทนาต่อท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายขอให้ทุกท่านได้รับความสุขความเจริญในวันมาฆบูชานี้ขอให้คุณงามความดีปกป้องคุ้มครองป้องกันรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญในชีวิตตำแหน่งหน้าที่การงานสมปรารถนาจงทุกประการทุกท่านเทินท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการข่าวบ้านวัดราชการดำเนินรายการโดยเกษตรเพชรสำริดสติไม่มาปัญญาไม่มีจดจำคำนี้วลีง่ายๆปล่อยใจกระเจิงระเริงละลายเพลอใจลืมกายไร้ความควบคุมโทสะโทโสโมโหโมหังกำหนดไว้นะสติคอยคุ้มกำหนดใจและกายมิใช่เดาสุ่มสติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อมสติกลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อมหากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุม
สะโทโสโมโหโมหะกำหนดไว้นะสติคอยคุ้มกำหนดใจและกายมิใช่เดาสุ่มสติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อมสติกลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อมหากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุมสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนในวันนี้อาตมาภาพตุเจ้าวัดหนองตองเจ้าเก่านะก็มาพบกับญาติกับโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายอีกเช่นเคยเราจะมาพบกันเป็นประจำเมื่อมีวันสำคัญขึ้นในทางพุทธศาสนาก่อนอื่นนั้นต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอดขอบใจต่อโยมหนานสมพรเป็นอย่างมากนะที่ให้โอกาสและเวลาในการนำธรรมะออกเผยแผ่ทางสถานีวิทยุต่างๆตัวเจ้านั้นคิดเสมอว่าการให้ธรรมะเป็นทานนั้นเป็นสิ่งอันประเสริฐไม่มีอะไรที่จะมาเทียบได้การให้ธรรมะเป็นทานนั้นไม่ต้องเสียวัตถุสิ่งของปัจจัยเงินทองอยู่ที่ไหนก็ให้ได้ให้แบบสบายสบายไม่ต้องไปกังวลใจว่าของที่ให้นั้นถ้าเป็นวัตถุสิ่งของดีไหมหรือไม่ดีใหญ่หรือเล็กจนเกินไปจะคิดอยู่ตลอดเวลาแต่ธรรมะเป็นทานนั้นเราก็ให้ทุกสถานที่ได้ไม่เลือกการไม่เลือกเวลาแต่ว่าต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมฉะนั้นสาธุชนญาติโยมทั้งหลายตัวเจ้าวัดหนองตองนั้นถือว่าการให้ธรรมะเป็นสิ่งอันประเสริฐสุดแล้วก็มีฉันทะมีความพอใจดังที่ได้กล่าวให้ญาติได้โยมได้ยินได้ฟังได้รู้กันมาด้วยดีตลอดว่าตัวเจ้ามีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองนั้นได้กระทำเหมือนนำธรรมะมาบรรยายมาเทศให้แก่ญาติแก่โยมทั้งหลายได้ฟังกันเป็นเวลาตั้งนมตั้งนานแล้วนะโยมนะ50 กว่าปีแล้วอาตมาเองก็ยังรักษาสถิตินี้ไว้แล้วเข้าใจว่าก็หายากที่จะมีความรักในเรื่องเหล่านี้แล้วก็สามารถทำมาด้วยดีตลอดถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยแบบกระทันหันนี่ก็ต้องเป็นอันว่าญาติโยมได้ยินได้ฟังเสียงของตัวเจ้าวัดหนองตองแต่ตัวเจ้าอยู่ได้โยมอยู่ได้เพราะเราต่างฝ่ายต่างคนต่างก็มีเมตตาธรรมซึ่งกันและกันเรามีความรักเรามีความปรารถนาดีต่อกันจะมาทำด้วยเมตตาธรรมญาติโยมก็ฟังด้วยเมตตาธรรมคืออาตมาก็มีความปรารถนาดีต่อญาติต่อโยมญาติโยมท่านผู้ฟังก็มีความปรารถนาดีต่ออาตมาภาพปรารถนาดียังไงมีเมตตายังไงอาตมาเองก็นึกเสมอว่าถึงเวลาเนี้ยอาตมาจะต้องนำเอาธรรมะ
มาพูดให้ญาติโยมฟังกันโดยไม่มีอะไรมาแอบแฝงในด้านจิตใจในดวงจิตของอาตมาภาพแม้แต่นิดเดียวแม้แต่น้อยเดียวไม่มีในด้านจิตใจอาตมาภาพก็จะมีแต่เมตตาอย่างเดียวอยากให้ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟังเผื่อว่าญาติโยมทุกคนนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นทีนี้ธรรมะไปตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงไหนช่วงใดก็ตามญาติโยมก็สามารถจะนำเอาธรรมะที่อาตมาภาพพูดหรือโยมได้ยินได้ฟังไปแก้ปัญหาเหล่านั้นมันมีญาติโยมหลายท่านไปพบอาตมาภาพที่วัดเมื่อวันสองวันนี้ก็ไปพบกันโยมคนนี้ก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้าทำการทำงานที่เรียกว่าก็ไม่ทุกข์หรอกมีเงินมีทองมีวัตถุสิ่งของมีที่อยู่อาศัยมียวดยานพาหนะเรียกว่าอยากได้สิ่งไหนสิ่งใดก็มักจะสมปรารถนาเพราะเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถใช้สติปัญญานั้นบริหารงานทำงานกันมาด้วยดีตลอดภายในครอบครัวเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาสามีก็มีเมตตาต่อภรรยารักภรรยาของตัวเองภรรยาก็รักสามีให้ความเคารพให้ความนอบน้อมต่อสามีของตัวเองตลอดมีลูกมีเต้าทั้งสองอันเป็นพ่อเป็นแม่ก็รับลูกด้วยเมตตาลูกเต้าก็มีความอ่อนน้อมเคารพนับถือนึกเสมอว่าพ่อแม่นั้นเป็นผู้ให้กำเนิดเป็นผู้ให้ชีวิตก็จึงมีความปรารถนาดีต่อพ่อต่อแม่โดยเป็นลูกเต้าที่อยู่ในถ้อยฟัง อยู่ในคำสอนของบิดามารดาของพ่อแม่มาตลอดแต่ทีนี้การดำเนินชีวิตของเรานั้นญาติโยมทั้งหลายมันจะราบรื่นด้วยดีตลอดไปนั่นย่อมเป็นไปได้ยากวันหนึ่งก็เกิดปัญหาขึ้นไปในครอบครัวเมื่อเกิดปัญหาขึ้นโยมทั้งหลายโยมผู้หญิงก็คิดอะไรไม่ออกเพียงแต่ร้องไห้ได้แก่ร้องไห้อย่างเดียวร้องไห้อยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งก็โทรไปหาอาตมาภาพที่วัดว่าหลวงพ่อลูกอยู่ไม่ได้แล้วก็ถามว่าเธอร้องไห้ทำไมเขาก็ตอบว่าสามีของเขานั้นคงจะมีคนใหม่สามีของเขานั้นคงจะมีเพื่อนใหม่คือเพื่อนทางจิตทางใจสมัยยุคปัจจุบันเราก็เรียกว่ารายการต่อไปเป็นรายการถ่ายทอดสดจากสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่
นอบน้อมขอน้อมน้อมถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายความเคารพนับถือพระเถรานุเถระอันมีท่านพระครูศรีธรรมคุณท่านพระครูอาภัสเจ้าคณะตำบลเป็นต้นรวมทั้งสามเณรที่เขาร่วมพิธีการแข่งขันธรรมะตอบปัญหาธรรมะเนื่องในวันมาฆบูชาวันนี้ขอเจริญพรคณะครูนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสัปดาห์เผยแผ่พระพุทธศาสนาในวันนี้ทุกท่านกิจกรรมการส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 25 และดำเนินการไปจนถึงวันที่ 2 มีนาคมซึ่งวันที่ 1 มีนาคมนั้นจะเป็นวันมาฆบูชาที่เราทั้งหลายได้รู้กันดีซึ่งกิจกรรมวันแรกเป็นการอาสาทำความสะอาดที่เราเรียกว่า Big Cleaning Day ในวันที่ 25 ได้ทำพิธีเปิดการกิจกรรมการทำความสะอาดที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารแห่งนี้ผ่านไปแล้วและการทำความสะอาดวัดวาอารามต่างๆสถานที่ราชการมีโรงเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยแล้วก็สถานีตำรวจหรือสถานที่เทศบาลอะไรต่างๆทำความสะอาดกันตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นมาวันที่ 26 เราก็ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการและมอบเกียรติบัตรให้กับผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนารวมทั้งนักเรียนแสดงตนเป็นพุทธมามตะที่อาคารเรือนวิสุทธิ์วัดพระสิงห์แห่งนี้ผ่านไปแล้วในวันนี้เป็นการแข่งขันตอบปัญหาระดับประถมมัธยมต้นและมัธยมปลาย3 ระดับด้วยกันซึ่งทางคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ร่วมกับสำนักพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หน่วยงานราชการจังหวัดเชียงใหม่อันมี
วัดที่ทำกิจกรรมตักบาตรฟังเทศน์และเวียนเทียนนั้นก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านในร่วมกิจกรรมดังกล่าวสำหรับวันนี้นอกจากว่าเราจะได้ทำการแข่งขันและมอบรางวัลโดยท่านประธานคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แล้วนี่เราก็ยังมีการเจริญพระพุทธมนต์โดยคณะสงฆ์ในอำเภอเมืองเชียงใหม่และอำเภอใกล้เคียงมาร่วมเป็นการเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9ด้วยเวลาบ่าย4 โมงเย็นการแข่งขันของเราก็จะสิ้นสุดในเวลาบ่าย3 โมงประกาศผลเรียบร้อยแล้วไปรับรางวัลที่บริเวณในวิหารหลวงวัดพระสิงห์นี้เวลาบ่าย3 โมงครึ่งดังนั้นกิจกรรมที่เราจะเริ่มทำการแข่งขันตอนเช้าวันนี้ระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายเป็นการตอบปัญหาแบบตอบปากเปล่าตอบปากเปล่ามีโรงเรียนละ1 ชุด1 ชุดขึ้นมา2 คน1 ชุดมี2 คนขึ้นมาตอบปัญหาอยู่ข้างบนนี้แล้วคณะกรรมการก็จะให้คะแนนแล้วก็ตัดสินพร้อมกันตัดสินรางวัลพร้อมกันเวลา 15 นาฬิการะหว่างที่แข่งขันเสร็จแล้วนี่ในภาคบ่ายมีการแข่งขันระดับประถมก็จะได้ขอเชิญนักเรียนที่แข่งขันระดับมัธยมนี้อยู่ร่วมด้วยเพราะว่าอาหารจะได้เลี้ยงอาหารกลางวันซึ่งทางผู้ดำเนินการเกี่ยวกับการแข่งขันได้เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวจะไม่มีคนกินอาหาร ไม่มีคนรับประทานอาหารดังนั้นก็ต้องขออยู่ร่วมหลังจากแข่งขันแล้วเนี่ยจะช่วงเช้าเนี่ยทานอาหารด้วยกันแล้วภาคบ่ายก็จะมีกิจกรรมอีกหลายอย่างมีกิจกรรมหลายอย่างนอกจากการตอบปัญหาของนักเรียนระดับประถมแล้วนี่ก็มีการอาสาตอบปัญหามีรางวัลมีอาสาตอบปัญหามีรางวัลด้วยแล้วก็จับสลากหางบัตรด้วยอันนี้ก็เป็นในภาคบ่ายแล้วก็จะประกาศผลพร้อมกันเวลา 15 นาฬิกาทั้งระดับมัธยมและระดับประถมด้วยโดยจะรอให้เสร็จการแข่งขันทั้งหมดจึงจะประกาศดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีอนุโมทนากับนักเรียนและคุณครูอาจารย์ที่นำนักเรียนเข้ามาแข่งขันในวันนี้และขออำนวยอวยพรให้การแข่งขันประสบความสำเร็จขอให้ผู้แข่งขันนักเรียนที่เข้าทำการแข่งขันโชคดีและได้รับรางวัลที่1 2 3รางวัลชมเชยตามลำดับต่อไปขอเจริญพรในการต่อไปก็จะได้เจริญพรเจ้าที่จากสำนักพุทธศาสนา
โอ้นักเรียนทุกคนครับนี่ว่าในการแข่งขันในวันนี้จะมีรับมัธยมต้นและปลายจะขอนักเรียนว่าเอาไปเป็นต้นปลายก่อนนี้ตอนนี้ทีมปลายม.ปลายจะมีแค่7 ทีมแต่ม.ต้นที่มีคนดีกว่าจะเอาม.ต้นมาปลายก่อนนี้นะครับถ้ามอต้นคาดว่าคาดแล้วจะโตที่คาดปลายแต่ถ้าเอาปลายคาดแล้วจะเล็กไม่นอนว่าจะเอาอะไรดีและใครมาดีที่ประชุมมอต้นหรือมอปลายก่อนดีครับโอเคหรอโอเคมอต้นโอเคหรอมอต้นโอเคมอปลายต้องต่างนี้หน่อยมอต้นเดี๋ยวต้องหนักกว่าโอเคนั่นพอละถ้าเขาที่เราเห็นมอปลายก่อนมอปลายมี7 ทีมซึ่งกติกาก็เดียวกับแข่งขันที่ชมที่แต่ละโรงเรียนนั้นเป็นแข่งทีมละ2 คนจะจับกลางแบ่ง4 สายทีนี้ว่ามอปลายมีมาสมัครแค่7 ทีมและมีภารกิจหลายที่ครับการอำเภอเช่นอำเภอแม่แตงก็เดินทางมายังกว่าเดิมถ้าเราอาจจะมาเข้าแข่งขันแล้วเพราะว่าเก่งใจโมเอาคือจะประกันเพราะฉะนั้นมอปลายจะแบ่งเป็น2 สายเลยนะครับ2 สายสายหนึ่งจะมีแค่4 ทีมอีกสายหนึ่งจะมี3 ทีมจะเอาที่1และที่2ของแต่ละสายมาแข่งชิงรางวัลกันตามนี้โอเคนะครับโอเคเรียนเข้าไปถ้าโอเคตามนี้เดี๋ยวรอส่งตัวแทนของแต่ละโรงเรียนมากับการทักทายส่งมือสมัครนะครับไอ้มือแน่นๆส่งตัวแทนมาก่อนมี7 ทีม7 คนขอเชิญมาทำงานนี้เลยตอนนี้ขออาราธนาเจ้าหน้าที่นะครับเดินเส้นหมายเลขมาได้อาเรียกก่อนอันนี้จากโรงเรียนธรรมราชเจ้าภาพนะครับอาจจะได้เปลี่ยนนิดหน่อยเจ้าภาพอาจจะได้เปลี่ยนหน่อยอันนี้จากโรงเรียนวิชัยวิทยาอันนี้จากโรงเรียนวัฒนไทยพายัพณวันนี้มาสุทิพายัพโอนิมาไทยนะครับไทยครับไทยอันนี้โรงเรียนปริ้งรออย่างอันนี้คือผู้แทนของเราพอหน้าอย่างไรอันนี้ยุพราเดี๋ยวรอแป๊บนะครับมาเรียนอย่างนี้ให้ลงกระต่ายเดินตายมันมีความเดือดร้อนแล้วครับต้องไปถ่ายกันเพื่อมาหรือยังตอนนี้ขอว่าเดี๋ยวหน้านี้ขอขยับลงไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวทีมแข่งขันขึ้นมาแข่งเดินแถวหน้าไว้เพื่อทีมที่แข่งขันในระดับม.ปลายโอเคส่วนม.ต้นมาดูว่าม.ปลายทีมไหนที่มีสายตามองไปต้องตั้งใจฟังครับถ้ากรรมการจะอ่านคำถามไหนมันใจโค้ข้อตรงนี้ต้องยกมือนะครับยกมือที่ไหนมันใจยกมือขึ้นตอบเลยตอบนี่ก็คือไม่ได้คะแนนตอบถูกไม่ได้คะแนนเพราะฉะนั้นตรงจะมียกมือก่อนไม่เสียบที่โปรเป็นนะให้ตอบถ้าถูกนี่ได้คะแนน
เรื่อยๆเอาผิดกินเอาไปหรือยกมือต่อไอ้ตามพวกเรานั้นได้คะแนนเอาทิ้งที่สุด2ทิ้งเอาแค่ละสายมาเจอในรอบชิงเหลือแค่4ทีมนี้คือเขารอบจะเป็นทีมที่ได้รางวัลรางวัลที่1เป็นโล่รางวัลจากผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ครับหรือว่าจัดโยท่านที่พระวิหารหลวงที่รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1-2และชมเชยหรือว่าจัดผู้ว่าเหมือนกันแต่จะเป็นเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลครับนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนได้เกียรติบัตรทุกคนมีบัตรเข้าร่วมกิจกรรมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนที่ลงชื่อลายมือใส่สวยงามนี่นะที่อาจจะดีๆเป็นเมื่อโมเดลอาจจะมีข้ออ้างใส่ไว้แต่ว่าที่ต่อแก้ไขได้ในภายหลังต่อใต้ทางเขาจะได้เอามาเลยครับอาจารย์ครับ1-7แล้วเขาจะแบ่งสายอย่างไรครับนี่จะเป็นการแบ่งสายที่1จะมีอยู่4ทีมสายที่2จะมีอยู่3ทีมฉะนั้นใครจับได้สายไหนก็จะอยู่สายนั้นเอาใครก่อนดีเอาตามลงทะเบียนเหรอเรียงเลยเรียงตามนี้เลยนะครับคนที่1คือเลขหยังในวงกลมสายที่2ขออาจารย์ลง
เรียนไกรศรีนะครับมอจีจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนายสิริมงคลแหวนแก้วนะครับมอจีจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับแล้วก็ทีมที่3สายที่1นะครับนายภูพิงนะครับมีอาสานะครับมอจีจากโรงเรียนวิชัยวิทยาและก็นางสาวสาธิดาสุนทราชาติมอจีจากโรงเรียนวิชัยวิทยาครับนี่คือแล้วก็ทีมที่4นะครับนายมณวัฒน์นะครับมณวัฒน์มหาวัฒน์นะครับโรงเรียนวิทย์นะครับแล้วก็นางสาวชยดานะครับปฏิรวัฒน์นะครับม.6นะครับจากโรงเรียนวิทย์ที่ดูการเข้าศึกษาที่1นะครับส่วนสายที่2นั้นมี3ทีมนะครับก็คือทีมที่1นายอภินันท์นะครับปากก้าครับม.5โรงเรียนสำนักศึกษานายประภาสนนะครับเรืองเดชนะครับม.5จากโรงเรียนสำนักศึกษาทีมที่2นะครับนางสาวทุติมนต์ชัยนันท์นะครับม.5จากโรงเรียนวัฒโนไทยมายัพนางสาวรัตยามโนคำนะครับม.5จากโรงเรียนวัฒโนไทยมายัพแล้วก็ทีมที่3นะครับนายชัยธวัฒน์สายเย็นนะครับจากโรงม.5จากโรงเรียนนวมินทราสุทธิมายัพนะครับนางสาวชนิตาครับรัตนชาตินะครับม.5จากโรงเรียนนวมินทราสุทธิมายัพเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ผมสำหรับหน้าผู้ทรงผลปริยัติขออนุญาตนำท่านทั้งหลายเข้าทำการแข่งขันการตอบปัญหาธรรมะ
ทีมรักษาขอรูปงานอาจารย์ถามเราจะก็จะงานช้อยเข้ามาแล้วเราตอบรูปงานแล้วก็คณะกรรมการนะครับที่ดูอยู่ที่คณะกรรมการนี่นะครับคณะกรรมการที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเช็คทีมไหนตอบอะไรนะครับคณะกรรมการก็จะดูที่เฉลยตรงนี้เลยนะครับอาจารย์จะเป็นผู้ถามแล้วก็อ่านช้อยให้ฟังลูกแล้วลูกก็ตอบเปิดไปแล้วตอบเลยนะครับคนที่หนึ่งตอบไปอย่างไรคนที่สองไปอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราตอบตามข้อก็ลงมาข้างล่างจิ้มลงไปไม่ได้ดึงออกไปนะครับแล้วก็จะมีการบันทึกวิดีโอด้วยเพื่อที่จะเอาไปเผยแพร่ที่สถานีโทรทัศน์แล้วพยายามยิ้มมือลงกันจะออกทีวีกันตอบคำถามยิ้มด้วยพยายามเลยลูกพยายามมาตอนที่เขาห้องพยายามว่าพูดเนี่ยนั่งเดินพยายามว่าเลยออกมาทำงานเด็กๆเราจะได้ถ่ายวิดีโอไปโอ้ยแบบพยายามออกมาท่านมาขอประโยคพยายามออกมาลูกพยายามออกมาเลยเขาต้องติดเด็กนะลูกนะเขาจะมีการเอาไปเผยแพร่พยายามว่าลูกพยายามมาเดินท่าเดินพยายามว่าลูกพยายามมาหน้าที่แบบพยายามมาโอ้เชิญพยายามว่าลูกการติดเด็กหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะได้ถ่ายแล้ววิดีโอให้มันภาพออกมาอย่างดีพยายามว่าลูกพยายามว่าด้านหลังกับหน้าเลยไอ้ที่นั่นข้างหน้านี่ก็จะแน่นอนนะมีอะไรติดไม้ติดมือกับบ้านแน่นอนเราลูกเห็นแน่นอนเพราะเราคุณนะพยายามว่าลูกพยายามว่าข้างหน้าเดี๋ยวพยายามว่าถามคนไทยกันวันนี้เราจะมาตอบอย่างที่เราจะมีแบบพุทธศาสนาเราก็ยังประชาสัมพันธ์โรงเรียนเราด้วยลูกถามต่อตอนนี้มาแล้วมีซุปเปอร์ไอคิวลูกนี่นะอยากตัดไปนะครับแต่ใจของพี่ดับมันมีปัญญาครับเนี่ยทำพวกเราศึกษาธรรมะที่เกิดปัญญาถึงแม้การศึกษาฝ่ายผลิตนะครับจะตัดปิดตัวสิทธินะครับแต่เราก็เปิดได้ใช้ได้ในการแก้ปัญหานะครับปัญหานะครับมีไม่ได้แก้ไขปัญหาไม่ใช่มีไม่ได้ตอบแทนครับซึ่งนอกจากที่วันนี้จะมีหลวงพ่อครูเขาเรียนวิทยาศึกษารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นางสาวเจษฎาต่อเจริญพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าพนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นกำลังใจกับทุกๆครับอาจารย์เอกชัยไปไหนเจอพร้อมยังลูกพร้อมยังไหนเจอพวกเรามาดูไอ้โซนเลยนะใช่ขอได้คือชุดใช่ไหมคุณเอกชัยชมครูที่มาเรียนทำเก้าอยู่กับลูกนี่นะเอกชัยชมครูสายที่หนึ่งนะครับพร้อมยังต่อไปเราจะเป็นการแข่งขันการตอบปัญหาธรรมะอย่างศาสนาที่แก่พระพุทธศาสนาเนื่องเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช2561นะครับก็เป็นการแข่งขันระดับที่ใหญ่กว่านะครับมัธยมกับปลายนะครับขอเชิญ
มนุษย์เรียนรู้เกี่ยวกับสมุทัยอย่างไรพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มนุษย์เรียนรู้เกี่ยวกับสมุทัยอย่างไรคือให้ละทิ้งสองให้นำมาปฏิบัติสามให้เข้าใจอย่างถ่องแท้สี่ให้นำมาใช้ในการแก้ปัญหาถามพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มนุษย์เรียนรู้เกี่ยวกับสมุทัยอย่างไรหนึ่งให้ละทิ้งสองให้นำมาปฏิบัติสามให้เข้าใจอย่างถ่องแท้สี่ให้นำมาใช้ในการแก้ปัญหาข้อที่หนึ่งเอาหนึ่งกับ3 4ว่าได้เลยนางสาวคนที่หนึ่ง4แต่ผู้ที่ไม่ได้ไปดู4ค่ะ4ข้อที่2 4ค่ะต่อไปข้อที่2ถามถ้าหมาหมีมีเขาเต่ามีหนวดเหี้ยตัวตะกั่วมีงาติดราศีถ้าควรไม่ประกบแห่งทันทีมนุษย์นี้คงจะพ้นคนอินทาคำกรนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคำข้อใดถามถ้าหมีมีเขาเต่ามีหนวดตะกั่วมีงาติดราศีถ้าควรไม่ประกบแห่งทันทีมนุษย์นี้คงจะพ้นคนอินทาคำกรนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับหลักธรรมข้อใดหนึ่งกลับสองไตรลักษณ์สามโลกธรรมสี่มนุษยธรรมถามถ้ามีเขาเอามีหนวดเยื่อตะกั่วมีงาติดราศีถ้าควรไม่ประกบแห่งทันทีมนุษย์นี้คงจะพ้นคนอินทาคำกรอนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคำข้อใดหนึ่งกลับสองไตรลักษณ์สามโลกธรรมสี่มนุษยธรรมเอาอันดับแรกผมชื่อเลยคนไหนจะตอบชื่อเลยข้อสี่ชื่อนางสาววิชาลีตอบข้อ3ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่3ถามถามทีละ2 ข้อนะ2 ข้อโอเคนะโจทย์กันทีละ2 ข้อครับทีละ2 ข้อต่อไปทีที่2ของสายที่1นะครับทีที่2ในชัยสติเรียนไกรศรีโรงเรียนพิมราชวิทยาลัยนายสิริมงคลแว่นแก้วยุพราชวิทยาลัยขอเชิญครับหลังจากที่ประจักษ์อ่านปัญหาแล้วก็ช้อยเจอเรื่องเด็ดนักเรียนจะตอบข้อของชื่อด้วยนะครับทีมละ2 ข้อนะครับพร้อมครับพร้อมนะถามวันที่พระพุทธศาสนาวันที่พุทธศาสนาชนระลึกถึงพระพุทธคุณ
สาขบูชา3วันอาสาฬหบูชา4วันธรรมสวนะวันที่พุทธศาสนิกชนระลึกถึงพระพุทธคุณคือวันอะไร1วันมาฆบูชา2วันวิสาขบูชา3วันอาสาฬหบูชา4วันธรรมสวนะวันวิสาขบูชาเชื่อติดต่อวิสาขบูชาข้อที่2นะครับพูดนะครับโอเคนะครับต่อไปปัญหาข้อที่2ของทีมที่2นะครับสายที่1วันนี้เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน3เด็กชายสมัครจึงไปทำบุญที่วัดแสดงว่าเด็กชายสมัครไปทำบุญเรื่องในวันอะไรเสียงมือเลยนะวันมาฆบูชา2วันวิสาขบูชา3วันอัฐมีบูชา4วันอาสาฬหบูชาเนี่ยนะที่ได้ตรงนี้ที่มงคลของเราค่อยทำมาฆบูชาเสียติดต่อครับต่อติดนะครับผลคำถามสำหรับทีมสายที่1ทีมที่2นะครับต่อไปทีมที่3ครับสายที่1นายภูมินมีอาสาโรงเรียนวิชัยวิทยานางสาวสาธิดาสุนทราพิชาติจากเรียนวิชัยกเจริญพรเป็นครับรายการต่อไปเป็นรายการถ่ายทอดสดจากสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนี้เป็นวันธรรมสวนะยกเว้นข้อใด1วันขึ้น4 ค่ำ2วันขึ้น8 ค่ำ3วันแรม8 ค่ำ4วันแรม15 ค่ำถามต่อไปดูทำให้เข้าใจพวกเราได้นะน้ำบอลนะคะข้อที่สาธิดาข้อ4ค่ะข้อ4ครับต่อไปครับข้อที่2นะครับธรรมจักรเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาซึ่งหมายถึงสิ่งใด1อิทธิโก2อริยสัจ4 3พุทธคุณ9 4มรรคมีองค์8ถามธรรมจักรเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาซึ่งหม
หมายถึงสิ่งใด1อิทธิ2อริยสัจสี่3พุทธคุณ9 4มรรคมีองค์8สายที่1ทีที่4สุดท้ายนะครับนายมาแล้วมหาวันโรงเรียนปริ้นรอเย็นนางสาวชัดยาดากติลวัฒน์มองจากเรียนปริ้นเช่นเดียวกันครับการกระทำข้อใดแสดงว่าได้นำข้อคิดจากพระพุทธศาสนาสุภาษิตบทว่าจิตตังทันตังสุขาวทังไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนถามการกระทำข้อใดแสดงว่าได้นำข้อคิดจากพุทธศาสนาสุภาษิตบทที่ว่าจิตตังทันตังสุขาวทังไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน1หลีกเลี่ยงการมีศัตรู2ควบคุมตนเองเมื่อเกิดอาการผิดหวัง3แสดงอาการมีเข้ามีหมอให้คนอื่นเห็น4แสวงหาเพื่อนคู่คิดเพื่อขอคำปรึกษาและแนะนำทำไหมถามจริงนะถามการกระทำข้อใดแสดงว่าได้นำข้อคิดจากพุทธศาสนาสุภาษิตบทที่ว่าจิตตังทันตังสุขาวทังไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน1หลีกเลี่ยงการมีศัตรู2ควบคุมตนเองเมื่อเกิดอาการผิดหวัง3แสดงอาการผีเข้าผีออกให้คนอื่นเห็น4แสวงหาเพื่อนคู่คิดเพื่อขอคำปรึกษาแนะนำพิจารณาต่อค่ะมาระวังครับต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อที่2ถามในวันจตุรงคสันนิบาตพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปมาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดใดเกิดการศึกษาแล้วมีน้อย1วัดเชตวัน2วัดอุปาราม3วัดเวฬุวัน4วัดนิโคตารามพิจารณาต่อวัดเวฬุวันค่ะมาวัดต่อวัดเวฬุวันบทคำถามครับซึ่งการแข่งขันเดี๋ยวท้ายจะมี2 สายนั่นเดี๋ยวเราเอาไปชิงกันทีนึงนะแข่งขันทีตอนนี้
รายการต่อไปเป็นรายการถ่ายทอดสดจากสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่อาตมาเองก็บอกว่านี่อย่าตีโพยตีพายไปเลยต้องใช้สติหน่อยว่ามันจริงหรือไม่จริงเธอพูดอย่างนี้เธอเอาที่ไหนมาเขาก็บอกว่าท่านพ่อเขามาบอกให้ลูกว่าเขาเห็นสามีของลูกเนี่ยไปกับแฟนใหม่ของเขาเธอเห็นไหมลูกไม่เห็นแต่เขาเห็นเขานั่นเป็นใครแกก็บอกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันทีนี้ญาติโยมแกก็จะไปหาที่วัดแหละแต่มันไม่ใช่การเวลาที่จะต้องไปมันเป็นเวลากลางค่ำกลางคืนก็เลยบอกว่านี่ลูกเช้าค่อยไปหาหลวงพ่อนะเวลานี้ไปไม่ได้เดี๋ยวความเมตตาของหลวงพ่อที่มีต่อลูกบอกว่ามาเลยมาเลยดูนาฬิกามันตี 2 ตี 3เกิดลูกเข้าวัดไปในยามนี้เวลานี้ความเมตตาของพ่อนั้นที่มีความปรารถนาดีต่อลูกคิดจะช่วยลูกให้พ้นทุกข์นั้นมันจะกลับกลายว่าหลวงพ่อจะต้องทุกข์ยิ่งกว่าลูกอีกเขาก็ถามว่าทุกข์อย่างไรก็เกิดญาติโยมมาเจอมาพบมาอะไรเขาก็ต้องสงสัยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้จึงเข้าวัดในยามวิกาลคงจะมีอะไรกับตุเจ้าอย่างแน่นอนก็ลูกไม่มีดังที่เขาพูดหลวงพ่อไม่ได้เราจะว่าอย่างนั้นไม่ได้เพราะคนมันมีสิทธิ์ที่จะต้องพูดมีสิทธิ์ที่จะต้องว่ามันรู้อย่างนั้นมันเห็นอย่างนั้นมันก็ต้องว่าเพราะคนเรานี้มันจะมีเมตตามีเหตุมีผลเหมือนกันหมดนั้นย่อมเป็นไปได้ยากเมื่อพูดอย่างนี้เขาก็หยุดร้องไห้ญาติโยมทั้งหลายตื่นเช้ามาเวลาประมาณ 7 โมงกว่าเกือบจะถึง 8 โมงเช้ารถก็เข้าวัดมาอาตมาก็ได้ยินเสียงรถก็ออกไปดูผลปรากฏว่าคนที่ขับรถนั้นก็เป็นแฟนของเขาคือโยมผู้ชายคนที่นั่งมาข้างๆก็คือตัวเขาเมื่อขึ้นมาหาอาตมาภาพอาตมาก็บอกว่านี่ให้โยมผู้ชายนั่งอยู่ข้างนอกก่อนนะขอเจริญพรให้โยมผู้หญิงเข้ามานี่ก่อนเธอก็อยู่นี่แหละแต่ว่าให้อยู่ข้างนอกแล้วก็ดูว่าฉันนั้นพูดสี่ครับคำถามสุดท้ายนะครับถามพระเวรุวันในสมัยพุทธกาลตั้งอยู่ในเมืองใดถามพระเวรุวันในสมัยพุทธกาลตั้งอยู่ในเมืองใด 1. เมืองกุสินารา 2. เมืองสาวัตถี 3. เมืองราชคฤห์ 4. เมืองพาราณสีหมดคำถามครับ
ส่วนแบบนั้นนะเกี่ยวกับครูหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ฟังอยู่จะได้รู้ว่าเราตอบปัญหายังไงต่อไปทีต่อไปนะครับทีที่3ของจากที่2นะครับทีสุดท้ายครับนายชัยธวัฒน์ธาราสายเย็นนะครับนางสาวชนิสรารัตนชาติครับจากโรงเรียนนวมินทร์สราชูชิตปรายอดนะครับพร้อมยังครับยิ้มหน่อยถามด้วยนะถามบุญยเกศหมายถึงใครบุญยเกศหมายถึงใคร1พระพุทธเจ้า2พระธรรม3พระสงฆ์4ทุกข้อที่กล่าวมาถามบุญยเกศหมายถึงใคร1พระพุทธเจ้า2พระธรรม3พระสงฆ์4ทุกข้อที่กล่าวมาใช่ครับสี่ครับต่อไปข้อสุดท้ายนะครับถามพ่อแม่ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาต่อทุกรูปแสดงว่าพ่อแม่ต้องปฏิบัติตามหลักธรรมข้อใดพ่อแม่ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาและก็อุเบกขาต่อทุกรูปแสดงว่าพ่อแม่ต้องปฏิบัติตามหลักธรรมข้อใด1อิทธิบาท4 2สังฆาวัตถุ3พรหมวิหาร4คารวะ4ขอรอบใช่ไหมขอรอบเลยถามพ่อแม่ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาต่อลูกแสดงว่าพ่อแม่ต้องปฏิบัติตามหลักธรรมข้อใด1อิทธิบาท4 2สังฆาวัตถุ4 3พรหมวิหาร4 คารวะธรรม4ใช่แล้วว่าข้อ3ครับใช่ค่ะแล้วก็ข้อ3นี้นะข้อ3นะครับบทปัญหาครับนะครับซึ่งในขณะนี้บรรดาท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านก็กำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งกำลังทำการถ่ายทอดเสียงการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะในสัปดาห์เผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2561 ณ วัดประสิทธิ์วรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ทำการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะทั้ง3ระดับก็คือตั้งแต่ระดับประถมมัธยมต้นแล้วก็มัธยมตอนปลายซึ่งตอนนี้ก็ทำการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะระดับมัธยมตอนปลายรอบแรกเสร็จไปเรียบร้อยนะครับซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังที่อยู่ในบ้านก็สามารถที่จะมาร่วมเป็นกำลังอกกำลังใจกับระเด็กละอ่อนได้นะครับคณะกรรมการว่าไงครับจะทำการแข่งขันต่อเลยหรือเปล่าครับเอาระดับมัธยมต้นเลยเนาะต่อเลยเนาะตอนนี้ก็คือคณะกรรมการนะครับคือคณะกรรมการรวบรวมการแข่งขันการแข่งขันกันหนึ่งนิมนต์ท่านอาจารย์มหาสุมิตรมาอ่านปัญหา
ณะกรรมการปรึกษากรรมฐานครับเอาระดับโอเคครับซึ่งวันนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมวันเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2561ซึ่งในภาคเจ้าของวันนี้ก็เป็นการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะตั้งระดับประถมมัธยมต้นแล้วก็มัธยมตอนปลายแล้วก็ในภาคบ่ายก็จะได้ประกาศผลการแข่งขันทั้ง3ระดับเพื่อที่จะมีพิธีมอบโล่แล้วก็เกียรติบัตรพร้อมจังทุนการศึกษากับสำหรับนักเรียนผู้เข้าร่วมเข้าการแข่งขันในวันนี้ซึ่งในภาคเย็นวันนี้เวลาประมาณบ่าย 4 โมงทางส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะครับก่อนเขาจะเจริญประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ก็จะมีพิธีมอบโล่พร้อมทั้งทุนการศึกษากับนักเรียนผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งเป็นประจำทุกเดือนของวันที่28ของทุกเดือนทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายชัยมงคลคาถาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9นะครับทำการแข่งขันต่อไปเลยนะลูกนะเอาระดับมัธยมตอนปลายให้แสดงให้เอาไปก่อนเนาะ ประกาศสายที่1ทีมที่เข้ารอบก็คืออย่างเตี้ยเฉพาะที่จะที่เท่ากันนะครับที่จะแข่งตรงนี้สายที่1ได้ตัวแทนแล้วต่อไปสายที่2ก็มีคะแนนเท่ากันระหว่างโรงเรียนธรรมราชกับนวมินทร์คะแนนเท่ากันสายไหนจะขึ้นก่อนระหว่างธรรมราชกับนวมินทร์นวมินทร์ดูนวมินทร์มาเลยลูกแหละเอาปรบมือหน่อยนวมินทร์นี่ก่อนนายชัยธวัฒน์ธาราใสเย็นนะครับกับนางสาวชนิสรารัตนชาติพร้อมยังครับพร้อมนะพอเรายิ้มหน่อยตอนนี้ออกกล่องเพราะเราจะต้องไปออกตั้งสถานีโทรทัศน์ช่อง11นะลูกนะกิจกรรมตรงนี้จะไปออกในรายการทางสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ช่อง11นะครับถามต่อเลยนะครับกับโรงเรียนนวมินทร์นะครับคำถามที่1ถามให้รางวัลแก่คนไม่ควรให้เพราะเสน่หาจัดเป็นอคติข้อใดถามให้รางวัลแก่คนไม่ควรให้เพราะเสน่หาจัดเป็นอคติข้อใด 1. ฉันทาคติ 2. โทสาคติ 3. โมหคติ 4. พยาคติถามให้รางวัลแก่คนไม่ควรให้เพราะเสน่หาจัดเป็นอคติข้อใด 1. ฉันทาคติ 2. โทสาคติ
3. โมหคติ 4. พยาคติ2 ข้อนะครับข้อที่ 2ถามข้อใดเป็นมูลกรรมฐานข้อใดเป็นมูลกรรมฐาน 1. ดินน้ำลมไฟ 2. ผมขนเล็บฟันหนัง 3. อนิจจังทุกขังอนัตตา 4. กายเวทนาจิตธรรมถามข้อใดเป็นมูลกรรมฐาน 1. ดินน้ำลมไฟ 2. ผมขนเล็บฟันหนัง 3. อนิจจังทุกขังอนัตตา 4. กายเวทนาจิตธรรมหมดคำถามครับจำเลย จากโรงเรียนธรรมราชศึกษานะครับ แต่ละรอบก็จะตอบปัญหา2 ข้อนะครับให้โอกาสแก้ตัวนะครับโรงเรียนธรรมราชศึกษานะครับถามอะไรปิดบังไว้ไม่ให้เห็นความทุกข์ถามอะไรปิดบังไว้ไม่ให้เห็นความทุกข์ 1. อิริยาบถ 2. สัตติ 3. ความปรงใจ 4. ความเชื่อเรื่องกรรมถามอะไรปิดบังไว้ไม่ให้เห็นความทุกข์ 1. อิริยาบถ 2. สัตติ 3. ความปรงใจ 4. ความเชื่อเรื่องกรรมตอบยังครับข้อที่ 1ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปข้อที่ 2ข้อสุดท้ายนะครับถามวิปัสสิปฏิภาหายะเป็นคำอาราธนาอะไรถามวิปัสสิปฏิภาหายะเป็นคำอาราธนาอะไร 1. ศีล 2. ธรรม 3. พระปริต 4. เทศทวนคำถามนะครับวิปัสสิปฏิภาหายะเป็นคำอาราธนาอะไร 1. ศีล 2. ธรรม 3. พระปริต 4. เทศนะครับ 4-2 ข้อนะครับหมดคำถามครับสาธุการหน่อยลูกสาธุการหน่อยสาธุโอ้ยสมัยเขียนทั้งหนาจังอาจารย์ว่าครูถามอะไรเนี่ย ที2 ทีมมีคะแนนเท่ากันนะครับก็มาตัดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็จะเข้ารอบมาค่อยกันนะครับไม่ใช่เฉพาะนักเรียนลูกแม้แต่คณะกรรมการก็พอด้วยทั้ง5ถึงประธานรองประธานมาเนาะ
นะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณอนุโมทนากับคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่นะที่ได้นำเข้าป่าอาหารมาตั้งโรงทานนะครับโดยมีตัวแทนจากคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขตหนึ่งตำบลพระสิงห์เขตสองนะครับได้นำอาหารมาตั้งโรงทานเพื่อที่จะเป็นกำลังอกกำลังใจกับลูกๆนะครับที่มาทำการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะในวันนี้นะครับแล้วก็ขึ้น92.5นะครับโดยเฉพาะพระครูประถมพระกิจโกศลนะครับท่านอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรพร้อมถึงญาติธรรมนะครับได้นำเข้าป่าอาหารมาออกโรงทานเช่นเดียวกันมีซึ่งพัดมีก๋วยเตี๋ยวสุกี้ยากี้นะครับเป่าฮื้อหมูฉลามนะครับหมูฉลามนะครับแต่นี่ต้องขึ้นไปที่ภัตตาคารจีนนะคะตอนนี้เราผลจากคณะกรรมการลูกนะตอนนี้หมู่เฮาก็สามารถที่จะหายใจเข้าออกแบบมหาสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตแล้วก็ธรรมนะลูกนะพยายามทำจิตให้เป็นสมาธิเป็นตัวเองเพราะว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมพระพุทธเจ้าบอกนะไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้านี่คือพระพุทธรูปที่เป็นทองคำก็เป็นไม้ก็เป็นทองเหลืองก็บอกแม่นั่นเป็นเพียงสัญลักษณ์พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าดูก่อนทุกเจ้าทั้งหลายมาหลังจากที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะเขาก็จะมอบพระธรรมกับพระวินัยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะรอบเอาโมไปท่านประธานในพิธีเป็นบอกประธานใหญ่เป็นบอกว่าเอาถึงพริกถึงขิงแล้วก็โอ้เลยนะชิงไปเลยนะครับเป็น4 ทีมที่จะเข้าชิงรองชนะเนี่ยเลิศนะข้อนี้เป็นรองชนะเลิศนะครับรองชนะเลิศมีด้วยกัน4 ทีมแล้วก็2 สายที่1นั้นก็เป็นโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยทีมที่2ปิ้นนะครับโรงเรียนปิ้นนะครับฉะนั้นก็จะทำการแข่งขันต่อไปเลยเนาะต่อไปเป็นการตอบปัญหา3 ข้อนะลูกเด้อระหว่างยุพราชกับปิ้นนี้ทีมไหนจะขึ้นตอบก่อนลูกพระอาจารย์คือเกียรติหมู่ลูกๆพร้อมแล้วเชิญค่ะลูกเดินเลยลูกยุพราชหรือว่าโรงเรียนปิ้นโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเชิญเลยครับโรงเรียนยุพราชทั้ง2เลยนะลูกนะแนะนำตัวด้วยลูกแนะนำตัวด้วยต่อไปเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วนะตะกี้เป็นรอบเก็บคะแนนจากที่ไหนลูกจากสารศาสตร์จากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับพร้อมไหมครับถามปัญหา3 ข้อนะครับ3 ปัญหา3 ข้อถามปัญหาข้อที่1ถามว่าการรวบรวมพระธรรมวินัยให้เป็นหมวดหมู่เรียกว่าอะไรการรวบรวมพระธรรมวินัยให้เป็นหมวดหมู่เรียกว่าอะไร 1. สาธยธรรม 2. การสังขายนา 3. การเสวนา 4. การสัมมนา
ถามการรวบรวมพระธรรมวินัยให้เป็นหมวดหมู่เรียกว่าอะไร 1. การสาธยาย 2. การสังขายนา 3. การเสวนา 4. การสัมมนาตอบครับ2นะครับปัญหาข้อที่2ถามว่าข้อใดไม่จัดเข้าในกลุ่มวรรณะ4ข้อใดไม่จัดเข้าในกลุ่มวรรณะ4 1. พราหมณ์ 2. แพทย์ 3. สูตร 4. จันทานถามข้อใดไม่จัดเข้าในกลุ่มวรรณะ4 1. พราหมณ์ 2. แพทย์ 3. สูตร 4. จันทานตอบ2นะครับตอบ2นะครับปัญหาข้อที่3ถามใครสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าเป็นคนแรกใครสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าเป็นคนแรก 1. อนาถปิณฑิกะเศรษฐี 2. พระเจ้าพิมพิสาร 3. พระเจ้าประเสนที่โกศล 4. นางวิสาขาถามใครสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าเป็นคนแรก 1. อนาถปิณฑิกะเศรษฐี 2. พระเจ้าพิมพิสาร 3. พระเจ้าประเสนที่โกศล 4. นางวิสาขาตอบหมดคำถามครับปริ้นเลยเชิญครับแนะนำตัวได้ลูกนะให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทั้งบ้านฟังด้วยนะเพราะวันนี้เราทำการถ่ายทอดเสียงจากทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เชิญจากโรงเรียนไหนเอ่ยลูกอีกคนจากไหนลูกจากปินโรเยียเช่นเดียวกันนะครับพร้อมยังถามเลยนะถามพระมหาบุรุษผนวดได้กี่ปีจึงตรัสรู้ 1. 5 ปี 2. 6 ปี 3. 7 ปี 4. 8 ปีถามพระมหาบุรุษผนวดได้กี่ปีจึงตรัสรู้ 1. 5 ปี 2. 6 ปี 3. 7 ปี 4. 8 ปีตอบ2-6 ปีนะครับทั้งคู่2-6 ปีข้อที่2ถามยินดีเมื่อเพื่อนสอบได้จัดว่ามีอัปปมัญญาข้อใดถามยินดีเมื่อเพื่อนสอบได้จัดว่ามีอัปปมัญญาข้อใด 1. เมตตา 2. กรุณา 3. มุทิตา 4. อุเบกขา
ถามยินดีเมื่อเพื่อนตอบได้จัดว่ามีอัปปมัญญาข้อใด 1. เมตตา 2. กรุณา 3. มุทิตา 4. อุเบกขาตอนนี้กรรมการขอปรึกษาแป๊บหนึ่ง ดูนักเรียนนะลูกดูนักเรียนยิ้มสบายเลยแต่ดูอาจารย์ดิกรรมการเราโอ้โหยิ่งเห็นอาจารย์พระครูสิรินี่นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้พักนะครับหลังจากทำการแข่งขันในภาคเช้านะครับก็นิมนต์แล้วก็เจริญพรนะครับทุกท่านนะครับได้ฉันพระทหารเพลหรือรับประทานอาหารกลางวันนะครับซึ่งวันนี้เราจะเป็นบุฟเฟ่นะครับอยากจะรับประทานอะไรก็เชิญนะไม่ต้องจ่ายกระตังนะลูกนะไม่ต้องจ่ายกระตังต่อเลยนะข้อสุดท้ายนะครับถามพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระบรมครูตรงกับพระพุทธคุณบทที่ว่าอะไรพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระบรมครูตรงกับพระพุทธคุณบทที่ว่าอะไร 1. สัทธาเทวมนุษย์สานัง 2. พุทโธ 3. ภควา 4. วิชชาจรณะสัมปันโนถามพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระบรมครูตรงกับพระพุทธคุณบทที่ว่าอะไร 1. สัทธาเทวมนุษย์สานัง 2. พุทโธ 3. ภควา 4. วิชชาจรณะสัมปันโนตอบช้อยอีกทีใช่ไหมลูกได้กล้าขอกล้าให้พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระบรมครูตรงกับพระพุทธคุณบทที่ว่าอะไร 1. สัทธาเทวมนุษย์สานัง 2. พุทโธ 3. ภควา 4. วิชชาจรณะสัมปันโนตอบภควานะครับภควาข้อเท่าไหร่ลูกข้อ 4นะครับหมดคำถามค่ะ
ต่อไปสายที่สองวัฒโนกับธรรมราชวัฒโนกับธรรมราชเชิญวัฒโนเลยสู้แล้ววันนี้นะขึ้นเขียงแล้วแนะนำตัวกับผู้ฟังทางบ้านด้วยลูกสถานศึกษาด้วยสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเชียร์เลิศพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะผู้บริหารโรงเรียนวัฒโนไทยพยัคฆ์ค่ะวัฒโนไทยพยัคฆ์นะครับพร้อมยังพร้อมนะเอาละทีนี้จะใจคำถามเดียวกันเลยถามเทศนาที่แสดงไปโดยลำดับเรียกว่าอะไรเทศนาที่แสดงไปโดยลำดับเรียกว่าอะไรหนึ่งอริยสัจสี่สองอนุบุพพิกถาสามพรหมวิหารสี่ทศพิธราชธรรมถามเทศนาที่แสดงไปโดยลำดับเรียกว่าอะไรหนึ่งอริยสัจสี่สองอนุบุพพิกถาสามพรหมวิหารสี่ทศพิธราชธรรมข้อไหนดีลูกสองนะครับถามข้อที่สองนะครับถามอุคติตันยูนั้นเปรียบได้กับดอกบัวชนิดใดหนึ่งดอกบัวที่อยู่โคนตรมอยู่ใต้โคนตรมนะครับสองดอกบัวที่อยู่ในน้ำสามดอกบัวที่อยู่เสมอผิวน้ำสี่ดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำถามโอคติตันยูนั้นเปรียบได้กับดอกบัวชนิดใดหนึ่งดอกบัวที่อยู่ใต้โคนตมสองดอกบัวที่อยู่ในน้ำสามดอกบัวที่อยู่เสมอผิวน้ำสี่ดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำสี่นะครับข้อสุดท้ายถามเมื่อกล่าวว่าสุปฏิปันโนภควาหมายถึงระลึกถึงอะไรหนึ่งพระพุทธคุณสองพระธรรมคุณสามพระสังฆคุณสี่พระรัตนตรัยถามเมื่อกล่าวว่าสุปฏิปันโนภควโตหมายถึงระลึกถึงอะไรหนึ่งพุทธคุณสองพระธรรมคุณสามพระสังฆคุณสี่พระรัตนตรัยหมดคำถามครับแนะนำตัวด้วยลูกจากโรงเรียนครับจากธรรมเรียนมารับศึกษานะครับ
คุณว่าโลกวิทูตรงกับข้อใด 1. ตรัสรู้ชอบเอง 2. ผู้เสด็จไปดีแล้ว 3. ผู้รู้แจ้งโลก 4. ผู้จำแนกธรรม ถามพุทธคุณว่าโลกวิทูตรงกับข้อใด 1. ตรัสรู้ชอบเอง 2. ผู้เสด็จไปดีแล้ว 3. ผู้รู้แจ้งโลก 4. ผู้จำแนกธรรม 1ใช่ไหมครับ1โอเคครับต่อไปข้อที่2ถามธรรมคุณว่าสันทิฏฐิโกตรงกับข้อใด 1. ไม่จำกัดการ 2. เห็นได้ด้วยตนเอง 3. เรียกให้มาดู 4. น้อมเข้ามาใส่ตนขอทวนคำถามนะครับ ถามธรรมคุณว่าสันทิฏฐิโกตรงกับข้อใด 1. ไม่จำกัดการ 2. เห็นได้ด้วยตนเอง 3. เรียกให้มาดู 4. น้อมเข้ามาใส่ตนอีกรอบหนึ่งถามธรรมคุณว่าสันทิฏฐิโกตรงกับข้อใด 1. ไม่จำกัดการ 2. เห็นได้ด้วยตนเอง 3. เรียกให้มาดู 4. น้อมเข้ามาใส่ตนตอบ2นะครับข้อสุดท้ายนะครับ การรักษาศีลเป็นการบูชาพระรัตนตรัยแบบใด 1. มาฆบูชา 2. อามิสบูชา 3. วิสาขบูชา 4. ปฏิบัติบูชาถามการรักษาศีลเป็นการบูชาพระรัตนตรัยแบบใด 1. มาฆบูชา 2. อามิสบูชา 3. วิสาขบูชา 4. ปฏิบัติบูชาตอบ4ครับ4นะครับหมดคำถามครับการแข่งขันนะครับระดับมัธยมตอนปลายนะครับมีรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็มีคะแนนเท่ากันเขาผ่านเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้คุณเอกชัยกำลังเข้มข้นนะตอนนี้คะแนนเท่ากันอีกแล้วลูกระหว่างยุพราชกับปริ้นคณะกรรมการเอากี่ข้อดีข้อหรือ2 ข้อเอาคนละข้อก็ได้แล้วกันฟันธงเลยนะคนละข้อเนาะโอเคนะครับ
ตอนนี้คะแนนเท่ากันนะครับยุพราชกับโรงเรียนปริ้นนะครับเชิญยุพราชโรงเรียนมาเลยนี่โรงเรียนวิถีพุทธโรงเรียนเป็นสถานที่สอบธรรมศึกษา นี่นะครับตอนนี้คะแนนเท่ากัน2 ทีมนะครับส่วนผลประกาศเราจะไปประกาศที่หน้ามหาชนที่หน้าพระวิหารไร่คำเลยนะกินข้าวรับประทานอาหารกลางวันให้เสร็จเรียบร้อยอยากจะนอนก็นอนอยากจะหลับก็หลับอยากจะตื่นก็ตื่นอยากจะเที่ยวก็เที่ยวนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่เปิดมาเป็นประธานมอบนะครับโรงเรียนยุพราชถามเลยนะลูกนะขออนุญาตถามเลยนะข้อเดียวนะลูกนะตัดสินใจไปเลยนะลูกนะตอนนี้คะแนนเท่ากันฟันธงไปเลยถ้าเท่ากันเราก็แข่งกันอีกนะครับถามผู้ควรรับของทำบุญตรงกับสังฆคุณข้อใดผู้ควรรับของทำบุญตรงกับสังฆคุณข้อใด 1. อาหุไนโย 2. ปาหุไนโย 3. ทักขิไนโย 4. อัญชลีกะละมีโยถามผู้ควรรับของทำบุญตรงกับสังฆคุณข้อใด 1. อาหุไนโย 2. ปาหุไนโย 3. ทักขิไนโย 4. อัญชลีกะละมีโยตอบชัยสิทธิ์ตอบ3นะครับตอบ3นะครับหมดคำถามครับเชิญปริ้นยิ้มไว้ใจสดชื่นอายุยืนหมื่นปีถามเลยนะลูกนะพร้อมนะคะพร้อมนะครับถามการนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีใช้คำว่าอะไร 1. อาราธนา 2. นมัสการ 3. กราบเรียน 4. เรียนเชิญถามการนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีใช้คำว่าอะไร 1. อาราธนา 2. นมัสการ 3. กราบเรียน 4. เรียนเชิญตอบรัตนานะครับข้อที่1นะต่อไปเลยลูกไม่
ต้องลงลูกเสมอกันอีกปรบมือเลยโอ้ยเนาะเสมอกันอีกนะลูกนะเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนถามเลยนะลูกนะข้อเดียวนะลูกนะถามจริยธรรมเป็นหลักคำสอนในลักษณะใด 1. เป็นหลักความจริง 2. เป็นหลักความประพฤติ 3. เป็นหลักคำสอนเกี่ยวกับสภาวะธรรม 4. เป็นหลักคำสอนที่กล่าวถึงกฎธรรมชาติถามจริยธรรมเป็นหลักคำสอนในลักษณะใด 1. เป็นหลักความจริง 2. เป็นหลักความประพฤติ 3. เป็นหลักคำสอนเกี่ยวกับสภาวะธรรม 4. เป็นหลักคำสอนที่กล่าวถึงกฎธรรมชาติข้ออะไรลูกข้ออะไรข้อ2นะครับข้อ2โอเคครับหมดคำถามเชิญอีกทีมหนึ่งเดี๋ยวถ้าข้อนี้เสมอกันอีกอาจารย์ถามเองที่นี่นะขออนุญาตถามเลยนะครับข้อใดเป็นกฎแห่งกรรมที่เรียกว่ากรรมนิยาม 1. กรรมตามสนอง 2. ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว 3. ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป 4. ถูกทุกข้อถามข้อใดเป็นกฎแห่งกรรมที่เรียกว่ากรรมนิยาม 1. กรรมตามสนอง 2. ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว 3. ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป 4. ถูกทุกข้อตอบก็ช้อยอีกถามข้อใดเป็นกฎแห่งกรรมที่เรียกว่ากรรมนิยาม 1. กรรมตามสนอง 2. ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว 3. ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป 4. ถูกทุกข้อตอบ2นะครับเท่ากันอีกมันต้องลงลูกเอาละทีนี้เชิญอีกทีหนึ่งลูกเชิญอีกทีหนึ่งขึ้นเลยลูกยืนอยู่ข้างนี้เลยไม่เสียเวลาเลยเอาละถามสดเลยทีนี้นะเชิญข้าเพื่อไม่เกิดการลำเอียงนะครับไม่เกิดการลำเอียงตอนนี้ปัญหาที่ชิงดำกันนะครับนั่งข้างๆเลยลูกนั่งข้างๆเลยลูกนั่งข้างๆเลยวันนี้เราเป็นพี่น้องกันลูกเป็นพี่น้องกันนั่งข้างๆนั่นเลยอาจารย์จะถามคำถามเดียวกันลูกสามารถขออนุญาตตอบได้ก่อนได้เลยใครมั่นใจตอบก่อนได้เลย
ตอนนี้จะไม่มีช้อยแล้วนะลูกนะมีไหมจะต้องการช้อยไหมต้องการเนาะต้องการก็ได้ถามเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่มีชื่อหรือว่าราชทินานามว่าอย่างไรหนึ่งพระเทพมังคลาจารย์สองพระเทพสิงหวราจารย์สามพระเทพปริยัติเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งอีกข้อก่อนผิดกฎกติกาเลยยังไม่หมดเลยถามไปใหม่เลยคำถามนี้ไม่เอาละถามหลังตามหลักของพระพุทธศาสนาผู้ที่มีศรัทธาจะต้องมีคุณธรรมข้อใดเป็นเครื่องประกอบถามตามหลักของพระพุทธศาสนาผู้ที่มีศรัทธาจะต้องมีคุณธรรมใดเป็นเครื่องประกอบด้วยหนึ่งศีลสองความซื่อสัตย์สามความเพียรสี่ปัญญาทางไหนยกก่อนทางปิ๊นเชิญข้อที่สี่ตอบข้อไหนลูกสี่เหมือนกันข้อเดียวก็ยังเสมอกันอยู่นะลูกเนาะตัวเสมอก็ขนาดนอกมีปากกาพร้อมไหมลูกใช้อัตนัยแล้วตอนนี้นะสองเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเอาปากกาไปได้แล้วสักด้ามหนึ่งก็ได้สองคนต่อหนึ่งด้ามนะช่วยกันตอบเลยลูกช่วยกันตอบเลยสองคนนะพอไหมคำสอนที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างเอาภาษาไทยเนาะเอาภาษาไทยครับเชิญตื่นที่ยังเนี่ยแล้วก็หลักคำสอนที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนามีคำว่าอย่างไรในภาษาไทยโอ้มีคำว่าสามอย่างทำความดีให้ความฉลาดเป็นบริสุทธิ์โอเคนะตอบแล้วนะถือว่าจบนะหนึ่งสองสามจบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้การกรรมการตัดสินมีโอทั้งหมดทั้งโมมีอย่างแรกข้อ
ต่อไปนะครับบอกลายเสร็จเรียบร้อยต่อไปหมอต้นยังอยู่หมอต้นเราจะแบ่งจ่ายก่อนนะครับหลังจากแบ่งจ่ายเสร็จแล้วก็จะไปรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็แข่งขันต่อเลยครับผมหมอต้นฟังขออนุญาตอาจารย์นะครับขอเพียงนักเรียนมอต้นอันดับต่อไปมอต้นมอปลายนี่ท่านพระอาจารย์บอกว่าได้ผู้ที่ชนะเลิศรองชนะเลิศและชมเชยเรียบร้อยแล้วซึ่งพระอาจารย์ว่าขออุ้มไว้ก่อนยังไม่ประกาศแต่โดยมากก็น่าจะรู้ละทีมที่ตกรอบอาจจะรู้ตัวแล้วนะครับฉะนั้นอันดับต่อไประดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับที่ลงทะเบียนไว้นี่มีจำนวนทั้งสิ้น14ทีมขอตัวแทนของแต่ละทีมดังนี้นะครับเด็กชายวชิรวิทย์ยืนเบอร์ 1เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ขอจัดเบอร์ทีมที่2เด็กชายพันยูเด็กชายพันยูอยู่หรือเปล่าตัวแทนทีมที่2เด็กชายพันยูแม่แตงเขาลืมไปขอโทษทีมาจากแม่แตงไม่ได้มาลงทะเบียนทีมที่2เป็นหญิงธัญญาตัวแทนทีมที่2ทีมที่3เป็นหญิงนัทยาเรียงเลยนะครับ1 2 3ทีมที่4เด็กหญิงธัญลักษณ์เรียงเลยนะครับ1 2 3มาตรงนี้เลยทีมที่5เด็กหญิงพลอยไพรินขอผู้แทนทีมที่5ครับมาจับฉลากแบ่งสายทีมที่6เด็กหญิงกัญญาวีทีมที่7เด็กหญิงทางตะวันเป็นตัวแทนทีมที่7ทีมที่8เด็กชายวรธรรมเป็นตัวแทนทีมที่8ทีมที่9เด็กหญิงกมลรัตน์ครับทีมที่9ทีมที่10เด็กหญิงพัทรศิรามาหรือยังมาแล้วทีมที่11เด็กหญิงฉันทิสาเป็นตัวแทนของทีมที่11ทีมที่12เด็กหญิงศรีรัตน์ตัวแทนทีมที่12อยู่ไหนเอ่ยมาหรือเปล่ามาทีมที่13เด็กหญิงนัทนิชาตรงมินทั้งหมด13ทีมแม่แตงไม่มาจัดทั้งสิ้น14ทีนี้นะครับระดับมอต้นแบ่งออกเป็น4สายละ4 3 ทั้งสิ้น13ทีมเอาผู้ที่ได้คะแนนดีที่สุดสายละ1ทีมมาเจอกันรอบ4นะครับทีมที่1จับฉลากครับจะอยู่สายไหนโดยครับสายไหนครับเดี๋ยวทีมที่2มาเปลี่ยนครับเพราะว่าเลขมันสาย2เด็กหญิงธัญญาสาย1ใครผู้หญิงธัญญาสายนัทยาสาย2ธัญลักษณ์
สายสุดท้ายก็เรียนทีหลังพอเองเลขหนึ่งครับผมสายหนึ่งสายสามเดินออกครับทีนี้กันดีสายหนึ่งนะครับสายหนึ่งเด็กดีครับสายสี่ครับเด็กชายทำงานสายสองครับสายสองเด็กหญิงกมลรัตน์สายสี่สายสี่เด็กหญิงพัทรศิลาสายสามมาแล้วครับทีมแรกเด็กหญิงฉันที่สามสายสามมาแล้วทีมที่สองเด็กหญิงศรีรัตน์สายสามเดี๋ยวก็โตนะครับหนึ่งสองสามมาทีมสุดท้ายสายสี่เดี๋ยวนะครับสายหนึ่งมีอยู่สามทีมสายสองมีสามทีมสายสามมีสามทีมสายสี่จะมีอยู่สี่ทีมครับผมเชิญกับที่นั่งที่ธรรมราชอยู่ไหนครับนั่นมอต้นเดี๋ยวสักครู่นะครับมีโรงเรียนที่ลงทะเบียนแล้วแต่ยังไม่มีชื่อโรงเรียนธรรมราชจับฉลากเลยครับธรรมราชจับฉลากสายสองนะครับจากโรงเรียนธรรมราชช่วงนี้รับทานอาหารนะครับก่อนที่เราจะได้แยกย้ายกันไปรับประทานอาหารนะครับขอแน่นนัดกันนะครับตอนนี้จะ11 โมงแล้วนะครับฉะนั้นก็ลงทานก็พร้อมครับฉะนั้นเราก็หลังจากนี้ไปเราก็จะพักรับประทานอาหาร3ลงทานนะลูกเนี่ยอยากจะฉันอยากจะกินอย่างก็ขอเอาของที่ลงทานนี้ไปแล้วก็ไปนั่งที่ศาลาศาลาเย็นนะลูกนะแล้วก็เวลาเที่ยงนะครับเอาเข้าสู่ห้องประชุมนะครับเวลาเที่ยงนะครับ1 ชั่วโมงพอบอกครูพอเนาะ1 ชั่วโมงนะครับเอาเข้ามาสู่ในห้องประชุมแห่งนี้นะครับเชิญรับประทานอาหารกับลูกแม่วันนี้ขอบคุณอนุโมทนานะครับคณะสงฆ์กับอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่ได้นำอาหารมาตั้งโรงทานเพื่อที่จะเป็นกำลังใจครับบรรดาลูกๆนักเรียนจากสถานศึกษาต่างๆที่เข้าร่วมทำการในการต่อธรรมะสัปดาห์ถึงพระพุทธศาสนาเนื่องเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2561 ณ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับฉะนั้นภาคบ่ายนะครับเขาจะเริ่มเวลาตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับเข้าสู่ห้องประชุมได้เลยตอนนี้กราบนิมนต์นะครับคณะครูบาอาจารย์ก็ฉันลงทานเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับวันนี้อยากจะฉันอย่างก็กราบนิมนต์ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปนั่งที่ศาลาร่มเย็นนะครับนักเรียนของเขาก็เช่นเดียวกันทั้งพร้อมเป็นคณะครูแล้วก็นักเรียนตอนนี้อยากจะรับประทานอาหารเชิญตามสบายแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับดำเนินรายการโดยสามเณรสมพงษ์ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการเสียงธรรมท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม
คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการเสียงธรรมจากสามเณรดำเนินรายการโดยสามเณรสมพงษ์โลกนี้มีธรรมประจำที่เมื่อทำดีจะไม่ดีมีที่ไหนมีสุขบ้างทุกข์บ้างช่างปะไรเป็นวิสัยของมนุษย์ปุถุชนขอกราบไหว้จากครูบาอาจารย์ทุกท่านขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้ใฝ่ในศีลในธรรมทั้งหลายมาแล้วมาหำแล้วได้การเสียงธรรมจากเนนน้อยสังเหลือจากวัดประแดงทั้งนี้โดยการนำของท่านพระครูโคสิทธิ์ปริยัติยาพรเจ้าวัดวัดประแดงเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งซึ่งทางวัดไฟหินก็มีท่านพระครูปริยัติยานุศาสตร์เจ้าวัดวัดไฟหินรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยที่มีท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิโจเป็นนายสถานีก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของครูบาอาจารย์ที่เมตตาให้ตัวธรรมภาพได้มีโอกาสฝึกมีโอกาสหัดในการน้อมนำมานำทำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามามาจากให้ญาติโยมฟังทางสถานีวิทยุ FM 104.5 ของวัดไฟหินเป็นประจำทุกวันพุธ จาก 10 โมงจนถึง 11 โมงเป็นประจำมีข้อแม้ถ้าทางวัดไฟหินบอมีการถ่ายทอดสดเขาก็ได้พบปะกันอย่างนี้เป็นประจำญาติโยมทั้งหลายยุคนี้สมัยนี้บัณฑิตนักปราชญ์นักผู้รู้ธรรมนักเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายถ้ามาใครยากจะขอความเมตตาจากวาจารย์และศรัทธาญาติโยมบัณฑิตนักปราชญ์ได้ฟังแล้วโทรศัพท์มามาติมาชมกันได้ติเพื่อก่อไม่ได้ติเพื่อทำลายคนเฮาญาติโยมบางครั้งนึกว่าตัวเก่านั้นถูกแล้วถูกมันจำเป็นบางคนแล้วผิดก็มีถูกก็มีเป็นแบบนี้หรอญาติโยมทั้งหลายเราต้องเปิดกว้างเพราะการเปิดกว้างนั้นจะได้ความรู้นักหนาป้าป้านซึ่งอาตมาเองก็ต้องการความรู้ความอ่านเพื่อมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงแก้ไขที่มันบดีก็ให้มันดีขึ้นเป็นมานั้นญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นฝากไว้กับสถาญาติโยมบัณฑิตนักปราชญ์ผู้รู้ตัว ที่มาญาติโยมทั้งหลายอย่างที่เป็นประจำว่าถ้าโลกนี้มีธรรมประจำที่เมื่อทำดีจะไม่ดีมีที่ไหนมีสุขบ้างทุกบ้างช่างปะไรเป็นวิสัยของมนุษย์ปุถุชนคนเฮาญาติโยมทั้งหลายธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเขาได้ทุกที่แต่ยังใจได้อยู่ซึ่งถึงว่าจะผ่านมาแล้วหลายพันปีก็ยังใจได้อยู่ทุกเมื่อเช้าวันต้องกึศกระเทยญาติโยมทั้งหลายถ้ามีธรรมะของพระพุทธเจ้าบ้านเมืองเขาจะเดือดร้อนมากใดก็อย่างที่หันมาบ้านเมืองของเขาหรือว่าต่างประเทศทั่วโลกที่เดือดร้อนฮ้อนไหมก็บอกว่ามีธรรมะของพระพุทธเจ้าไปใจไปแทรกแซงกันยิ่งคนบักวัดบักวา บ่เอานำดำคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติแล้วยิ่งบันก็ยิ่งแย่คนเฮาจังลืมกันบางทีอาบน้ำชำระล้างร่างกายวันละหลายครั้งเราอาบน้ำก็เพื่อกำจัดเหงื่อใครสิ่งสกปรกโสโครกที่มันติดมันเกาะตามร่างกายของเราให้มันสะอาดแต่คนเฮาลืมหรือว่าบ่เคยกึศที่ว่าจะชำระล้างจิตใจให้มันสะอาด
เพียงแค่สัก1 นาทีเพราะเหตุเนี่ยจิตใจของเราเลยมีแต่ความโลภความโกรธความหลงอันเป็นตัณหาเพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลาคนมีก็มีแล้วมีแหมคนตุกแล้วก็ตุกเขาดินเขาหญ้าอย่างที่เราหันทุกเมื่อเจ้าวัน แม้แต่ขนมปังก้อนหนึ่งจงไปลูกกันหิมตายเหยียบกันตายก็มีสปะที่หันกันทุกเมื่อเจ้าวันคนเฮาญาติโยมทั้งหลายเปิ้นเฮาว่ามนุษยชาติมนุษยชาติจะก้าวหน้านักหนาเพียงใดก็จังวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีจะล้ำหน้าไปเพียงใดก็จังก็ไม่มีวันที่มนุษย์เราจะหลีกหนีประเด็นทางด้านศาสนาหรือว่าจิตวิญญาณไปได้ถึงแม้ว่าการดำรงอยู่ของจิตวิญญาณจะถูกตั้งคำถาม หรือถึงกับปฏิเสธโดยทางวิทยาศาสตร์ก็ตามแรงผลักดันทางจิตวิญญาณจะยังอยู่ตั้งหลังการต่อสู้ดิ้นรนและความภาคเพียรพยายามถึงหมดถึงมวลหลายๆอย่างของมนุษย์แม้ว่าการกระทำอย่างที่อู้ พอมันเป็นเรื่องทางโลกก็ตามมีพลังมั่งค่าปนว่าแรงผลักดันที่อยู่ตั้งหลังความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีห้องตะวันตกตั้งอยู่ยุคกลางตั้งอยู่ยุคกลางมากระทั่งยุคปัจจุบันก็คือความเชื่อของพระเจ้าต่างๆจะพลิกมาปกครองโลกร่มเย็นเป็นสุขแห่งปันปีก่อนถึงวันพิพากษาแล้วมนุษย์จะได้รับความเป็นเทพ และความสมบูรณ์พร้อมกับคืนมาปิกคืนมาแหมหลังจากที่สูญเสียไปสมัยครั้ง ที่เขาคิดกันว่าอีฟกับอาดัมถูกพระเจ้าขับไล่จากสวรรค์ก็ตามผู้บุกเบิกความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีตะวันตกต่างประเทศไปจนถึงนักวิทยาศาสตร์ขั้นชั้นนำของต่างประเทศบอกว่าจะเป็นในอดีตหรือว่าปัจจุบันจำนวนมาน้อยนี่ความเชื่ออย่างที่อู้เป็นแรงบันดาลใจฝรั่งพอว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะต้องเป็นไปเพื่อจุดมุ่งหมายทางจิตวิญญาณอันได้แก่ความหลุดพ้นแห่งด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นวิธีฟื้นฟูความรู้ธรรมชาติซึ่งผมบอกว่าเป็นเทวสมบัติที่เป็นมรดกของมนุษย์เป็นฉายาคล้ายกับพระเจ้าที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมในแห่งด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการเอาชนะหมู่ต่อต้านพระเจ้าเพื่อการบังเกิดขึ้นของอาณาจักรของพระเจ้า300 ปีที่ผ่านมาพระเจ้าหลังบอกว่าก็ยังแสดงความมุ่งมั่นว่า ประตูสู่อาณาจักรของมนุษย์ที่มีวิทยาศาสตร์เป็นรากฐานไม่ใช่อย่างอื่นนะญาติโยมทั้งหลายเป็นประตูสู่อาณาจักรสวรรค์จนกระทั่งปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เป็นมาน้อยจำนวนมาน้อยในวงการอวกาศปัญญาประดิษฐ์พันธวิศวกรรม
ระเบิดปรมาณูก็ยังได้รับอิทธิพลจากความเชื่ออย่างที่อู้ใจแต่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปรากฏการณ์ในวิทยาศาสตร์ในประวัติศาสตร์ที่พอเหมือนว่าทางเป็นเรื่องทางโลกอย่างเช่นการเกิดขึ้นของรัฐชาติทุนนิยมประชาสังคมก็ล้วนเป็นผลมาจากการพยายามตอบสนองตามความต้องการทางจิตวิญญาณซึ่งศาสนาดั้งเดิมญาติโยมทั้งหลายบ่สามารถตอบสนองได้อย่างฝรั่งคนหนึ่งจำชื่อไปได้เปิดได้ชี้จากการศึกษาประวัติศาสตร์ตะวันตกความต้องการทางจิตวิญญาณอย่างอิติอูในทัศนะของเปิ้ลซึ่งใจมุมมองแบบพุทธบวกกับจิตวิเคราะห์นั่นก็คือความปรารถนาที่จะขจัดความรู้สึกพร่องอันเกิดจากความรู้สึกลึกๆว่าตัวตนนั้นบ่มีอยู่จริงซึ่งเป็นความรู้สึกที่รบกวนจิตใจยิ่งกว่าความกลัวตายซ้ำไปความรู้สึกพร่องขาดอย่างที่อู้ครั้งหนึ่งศาสนาหนึ่งเคยช่วยบำบัดได้แต่เมื่อเกิดการปฏิรูปศาสนาโดยฝรั่งคนหนึ่งก็เสื่อมอิทธิพลลงไปความวิตกกังวลในหมู่ผู้คนเกิดขึ้นทั่วประเทศจะว่าทั่วยุโรปก็ว่าได้เพราะมันมีวิธีการใหม่มาแทนที่ศาสนาในการแก้ไขรู้สึกพร่องขณะเดียวกันความเชื่อเรื่องอย่างหนึ่งซึ่งทำให้พระเจ้าอยู่ในอยู่ไกลจากโลกนักขึ้นได้ทำให้เกิดสุญญากาศทางด้านจิตวิญญาณนักขึ้นในสภาวะอย่างที่ญาติโยมทั้งหลายกันสัตว์แบบสมบูรณาญาธิราชสมบูรณาญาธิราชสิทธิราชได้กำเนิดขึ้นมาเพื่อมาทดแทนพระเจ้าในโลกนี้โดยมาโดยรัฐชาติที่ทรงอำนาจรัฐชาตินี้เองญาติโยมทั้งหลายที่กลายมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวของผู้คนในการจัดความรู้สึกคล่องโดยการยึดติดกับรัฐที่เพื่อทำให้รู้สึกว่าตัวเก่านั้นมีอยู่จริงนี่เป็นเหตุอย่างหนึ่งวันนี้อาจจะอย่างที่นี่ไปน้อยหนึ่งแต่ว่าอาตมาก็ยังอย่างที่บอกนั่นคือนั่นก็คือว่าเขาจะต้องครูบาอาจารย์มันบอกมีอย่างก็มานั่งเกิดอย่างไรก็นั่งอย่างญาติโยมฟังเดียวนะก็ญาติโยมฟังเท่าที่กึดได้เท่าที่ได้อ่านหนังสือได้พอทีวีพอข่าวในทางวิทยุทางFacebook ทางโทรศัพท์ก็มานั่งจ่ายญาติโยมฟังอย่างน้อยญาติโยมทั้งหลายที่เป็นสัจธรรมของโลกซึ่งอย่างน้อยๆเขาจะต้องช่วยกันทั้งคนเข้าถึงธรรมะหูจักในหลักธรรมะในทางพุทธศาสนาขั้นต้นนั่นคือต้องให้มันโหตั้งแต่นะอ่อนอย่างน้อยแต่บางทีให้เพิ่นหยุดเรียนอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์นอนหยุดการเรียนบ่ไปโรงเรียนพ่อแม่ก็ควรจะนึกว่าลูกเฮาว่าง
ว่างจากการเรียนในวันอาทิตย์ก็ดีวัดไหนเพิ่นมีการสอนพระพุทธศาสนากับนอนวันอาทิตย์เพิ่นมีการสอนนอนบ้างก่อนวัดใดใกล้บ้านเฮาก็คนเอาลูกไปฝากเพื่อไปเรียนเพื่อเข้าถึงธรรมะในหัวว่าเอาไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันต่อไปความจริงเวลาเนี่ยญาติโยมก็มีการศึกษาก้าวหน้าเรียนถึงขั้นมหาวิทยาลัยแต่ว่าในการเรียนนั้นมันมีการสอนธรรมะผู้คนเกิดความรู้ความเข้าใจเมื่อเปิ้นบ่รู้จักธรรมะเปิ้นก็รู้จักปลงรู้จักวางของหนักก็หนักอยู่ตลอดไปคนเฮาถ้าแบกของหนักนะญาติโยมแล้วบ่วางมาปลงให้พ่องมาลงบ่วางลงให้พ่องก็เดินอย่างไปข้างนะนี่บ่าหนักอยู่ดังหนึ่งมันก็เอียงถ้าหนัก2 บ่ามันก็สุดมันก็สุดลุกขึ้นมาได้พ่อบอกฮู้จักปล่อยวางหรือว่าปลงฮู้จักวางเฮาก็เลยต้องสอนเปิ้นให้ฮู้ธรรมะแล้วสอนให้เปิ้นฮู้ว่าใจธรรมะอย่างใดในชีวิตประจำวันเมื่อหยังเกิดขึ้นควรจะกึดจะวางอย่างใดแล้วคนจะแนะนำเปิ้นไว้ว่าเมื่อใดกลุ้มใจอย่าลืมนึกถึงพระพุทธเจ้ามาหาพระสงฆ์ที่มีความรู้ความเข้าใจธรรมะเพื่อเพิ่นจะได้แบ่งเบาความทุกข์ที่อยู่ในอกนั้นให้มันหายไปได้ตามวิธีของพระพุทธเจ้าญาติโยมจะหันได้อยู่ทุกเมื่อเช้าวัน ที่มีฆ่ากันตายยิงกันตายกินยาตายสปะเขาหันได้ทุกเมื่อเช้าวันหมู่ที่เป็นแบบนี้ประเภทนี้ก็คือประเภทที่ว่าบอกเข้าวัดบอกเข้าว่าหมอนำทำคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติสิ่งแรกที่เกิดได้มันพ้นทุกข์ไปเหี้ยแต่มันไม่ใช่พ้นทุกข์ราคาถูกตายแล้วยังเป็นทุกข์ต่อไปครับเพิ่มมันนึกว่าธรรมะจะช่วยมันได้และมีบ่น้อยมีบ่น้อยที่คนมีความทุกข์แล้วเขาหาธรรมะเอาธรรมะไปประพฤติปฏิบัติดีขึ้นมาหายเศร้าหายโศกประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ในทำนองครองธรรมดีขึ้นมานี่บ่น้อยเพราะฉะนั้นธรรมะจะช่วยเฮาในเมื่อเฮาเข้าหาธรรมะเหมือนกันเฮาบ่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเฮาบ่กินยามันก็บ่หายเฮาไปหาหมอมันก็บ่หายแต่ในเมื่อเฮาเข้าหาธรรมะธรรมะจะช่วยได้อย่างไรเปรียบเสมือนยาอยู่ในขวดจะช่วยคนให้หายป่วยหายไข้ได้อย่างไรหายไม่ได้ให้ต้องกินตามนั้นให้ต้องกินยานั้นที่หมอพูดสั่งกินกี่เวลามาเจ้าเกาแมลงถอนเตี้ยงก็ก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารกินให้มันถูกต้องตามที่หมอพูดสั่งโรคก็จะหายถ้ามากก็เป็นอย่างนั้นธรรมะเป็นโอสถแก้โรคทางจิตทางวิญญาณเพราะฉะนั้นต้องศึกษาเอามาใช้เป็นหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันความจริงนะคนเรามันต้องอ่านธรรมะทุกวันฟังธรรมะทุกวันแต่ว่าสมัยแต่ก่อนจะฟังธรรมะมันยากญาติโยม เปรียบเทียบสมัยแต่ก่อนหนังสือบ่ค่อยมีอ่านปนไปกองอยู่ในหอไตรมัน
ห่อไตก็เอาไปอ่านมาไว้หนังสือในห่อไตนั้นอ่านแล้วบอกให้ของเรื่องสมัยนี้หนังสือธรรมะสมัยนี้หนังสือนักหนาป้าป้านเขาคนจะซื้อไปไว้อ่านบ่อยๆมาอ้างบ่ซื้อเขาก็มีในตังโทรศัพท์เพื่อนพอธรรมะมีอยู่แล้วมันจะเป็นต้องซื้อแล้วสมัยนี้มีไว้วัดวาศาสนาต่างๆเพิ่นก็แจกพระสงฆ์องค์เจ้าบาอาจารย์เพิ่นแจกแม้กระทั่งแผ่นซีดีเดี๋ยวนี้บ่ค่อยใจกันนะแผ่นซีดีบ่เดียวปัญหาอย่างเกิดขึ้นเราก็อ่านก็ฟังไว้ตกใจอ่านหนังสือบ่สบายใจก็เข้าอ่านหนังสือซึ่งการอ่านหนังสือก็เหมือนกับว่าเราเข้าใกล้พระพุทธเจ้าพระธรรมเราเข้าใกล้พระพุทธเข้าใกล้พระสงฆ์แล้วก็อ่านบ่อยๆฟังบ่อยๆก็จะได้เข้าไปนึกเข้าไปนึกใจได้ทันท่วงทีหรือไม่ถ้าก็ไปฟังธรรมะพ่อก็ขอญาติโยมฟังว่า FM 104.5 ของวัดไผ่หินเปิดตลอด24ชั่วโมงมีแต่ธรรมะมีโฆษณาแล้วแห่งหลายๆวัดหลายวาต่างๆที่มันมีฟังได้ตลอด24ชั่วโมงจะทำแบบไหนมีให้ฟังคนมาถึงหลายครั้งแทบจะทุกวันที่มันนั่งญาติโยมว่าวัดวาศาสนาต่างๆบางวัดมันมีประตูมันมีการปิดกั้นแต่คุกตารางมีประตูเป็น 3-4 ชั้นโรงพยาบาลก็จะได้ปาหมอยังไปเจาะเลือดหมอนัดไปเจาะเลือด ไปเจาะเลือด8 โมงครึ่งก็จะได้ปาหมอบ่ายโมงก็ได้รับยากับ3 โมงวันค่ำ6 ตารางก็เหมือนกันประตูมี3 ชั้น 4 ชั้น 10 ชั้นอาจยัดลูกเข้าไปโน่เข้าไปวัดวาศาสนาต่างๆพอมีประตูก็บอกให้เข้ากันนี่ญาติโยมต่างหลายเป็นแบบนั้นที่นั่งก็เพราะอย่างนี้สมัยนี้มันสะดวกสบายมาบอกสถานีวิทยุต่างๆมีญาติโยมฟังได้แม้กระทั่งโทรศัพท์โดยเฉพาะวันติดกับวันพุธมาภาพเองเอาเทปเก่าๆมานะที่จัดรายการเปิดให้ญาติโยมฟังได้แม้กระทั่ง Facebook ไลน์ Messenger ฟังได้หมดแม้กระทั่งทั่วโลกพิมพ์เข้าไปว่าในน้อย.com เป็นเว็บไซต์อย่างหนึ่งที่สร้างขึ้นมาจ้างเปิ่นสร้างทำขึ้นมามีญาติโยมฟังเนี่ยตามวัดตามมาต่างๆเพื่อก็ฟังได้พิมพ์ก็ว่าฟังธรรมะวัดอะไรอย่างหลวงพ่ออย่างมีทั้งหมดจะไปฟังแต่เพลงนะบางทีบอกให้ได้เรื่องยังไม่แต่เธอจางเอามาใจให้มันเป็นประโยชน์อย่างน้อยๆฟังก่อนนอนก็ได้ฟังตื่นนอนก็ได้ตื่นแล้วฟังก็ได้นั่งกินข้าวปลาอาหารก็ฟังได้ว่าเอาเทปธรรมะมาเปิดปลอบใจต่างกับเสียงเพลงมันก็ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นและดีขึ้นได้ประโยชน์อย่างน้อยๆเพื่อนฝูงมาไปเอาบ้านเนี่ยจองก็ได้ยินเรื่องการเรื่องงานเสร็จเรียบร้อยก็ฟังเทศเอาธรรมะมาเปิดให้เพื่อนฟังก่อนเรื่องการเรื่องงานไว้คนที่หลังใจมันสงบหรอกมาคุยกันสบาย
มีปัญหาก็มีความคิดความอ่านเอาธรรมะไปเลี้ยงเพื่อนตอนหับเพื่อนดีกว่าเอาเหล้ายาป่าปิ้งไปเลี้ยงเพื่อนยิ่งเพื่อนที่บ่เคยได้ฟังบ่เคยได้ยินธรรมะมาเพื่อนได้ยินจะรู้สึกประหลาดใจรู้สึกว่าโอ้มีประโยชน์นะที่เขาเปิดแล้วมีประโยชน์แก่ชีวิตของเขาเปิ้นจะสนใจในวันใดวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งของชีวิตเขาได้จูงเปิ้นเขาเฮือเดินหลับตาคลำโลกอยู่นะเฮือมืนตาหันเปิ้นเข้าหาธรรมะสักรายสองรายก็นับว่าเป็นการช่วยเหลืออย่างประเสริฐเฮือของประเสริฐแก่เปิ้นแล้วดึงเพื่อนเข้าหาสิ่งถูกต้องแล้วเฮาก็คนอิ่มใจแต่มาบอกเป็นประจำว่าที่จะมานั่งจัดรายการวิทยุเอาธรรมะมาโอ้พระครูบาอาจารย์เพิ่นสอนไว้คนมีทั่วโลกในประเทศไทยมี70 กว่าล้านคน60 กว่าล้าน70 ล้านคนฟังสักคนหนึ่งก็ภูมิใจแล้วก็ภูมิใจแล้วอิ่มใจแล้วญาติโยมทั้งหลายในสำนักงานก็ดีในสถานที่ใดก็จังที่มีคนมาอยู่นักเขาเคยชวนมาเนี่ยเคยชวนเพื่อนมาในทางที่ถูกต้องก็มีพ่องก็ช่วยเพื่อนให้เกิดปัญญาความคิดความอ่านในเรื่องชีวิตได้อย่างถูกต้องก็น้อยญาติโยมทั้งหลายน้อยนักที่จะจนกันเวลาปะกันก็ได้แต่วางแผนว่าเมื่อแรงเนี่ยจะไปดูหนังกันที่ไหนกินกันที่ไหนหรือว่าไปกินข้าวแมลงที่ไหนคาราโอเกะที่ไหนอันนั้นมันวางแผนแต่เรื่องของวัตถุแต่เขาบอกวางแผนเรื่องของธรรมะกับเพื่อนมาหาโอกาสอู้ธรรมะให้เพื่อนฟังกลัวเหมือนกันกลัวว่าเปิ้นหาว่าเขาแก่วัดแก่ธรรมะไปแต่ว่าการแก้วัดแก้ธรรมะเนี่ยดีกว่าการแก้เหล้าแก้การพนันขันต่อเพราะอย่างเพราะว่าการแก้เหล้าเนี่ยมันขาดทุนแก้การพนันแก้การเอวเมื่อคืนแก้เรื่องบัตรถูกต้องมันก็ไม่ได้เรื่องอันอย่างแต่ถ้าเปื่อนหาว่าเป็นคนยายแหมแล้วคนยายมาแหมแล้วตามาแหมแล้วป้อนนานมาแล้วแล้วพอจะโอ้ธรรมะก็บอกว่าจะโอ้ให้ฟังแล้วนะจังเปิ้นพยาบาลอีกก็จังเขาก็จวนเปิ้นโอ้ต่อไปหาโอกาสสนทนาไปเปิ้นก็ค่อยซึมซาบเข้าไปทีละน้อยละน้อยมีบ่น้อยญาติโยมทั้งหลายที่เขาบ้านนะวันอาทิตย์ท่านะวันอาทิตย์ที่เขามาวัดนัดเปิดมาด้วยจนเปิดวันนี้ไปวัดก่อนเนาะถ้าเขามีรถก็เอารถไปหาเพื่อนมาวัดเนี่ยอย่างน้อยๆคือการส่งเคราะห์เพื่อนด้วยความดีส่งเคราะห์ด้วยธรรมะส่งเคราะห์เพื่อนด้วยธรรมะเป็นการส่งเคราะห์ที่มีคุณค่ามีราคาทำให้ชีวิตของเพื่อนดีขึ้นมันได้ช่วยแต่เพื่อนคนนั้นแต่ว่าช่วยให้คนในครอบครัวดีขึ้นให้การงานดีขึ้นให้ประเทศชาติดีขึ้น
เพราะคนได้หันหน้าเข้าหาธรรมะได้ปฏิบัติธรรมะมีบ่น้อยที่ทำกันแบบนี้โบราณคนหนึ่งบอกเนาะญาติโยมทั้งหลายว่าอย่างเช่นพ่อแม่ไม่ใช่พระอรหันต์ของลูกดีที่สุดของความเป็นพ่อแม่เป็นได้แค่พระพรหมในบ้านญาติโยมทั้งหลายมันอยู่ที่ดั้งเดิมที่มาดั้งเดิมอันถูกต้องนั้นอยู่ในพรหมสูตรซึ่งพระพุทธเจ้าโอ้กับหมู่พระภิกษุส่งสาวกมีใจความสรุปว่าถ้ามีลูกแล้วอุปการเลี้ยงดูลูกช่วยให้ลูกรู้จักโลกรู้จักชีวิตเขาจะเป็นพ่อแม่ที่พ่อแม่ผู้สมควรได้รับการบูชาแถมซ้ำนับว่าสกุลตระกูลนั้นมีพระพรหมอันควรบูชาอยู่ในบ้านลูกพอมีใจสูงจึงพึงกราบไหว้พ่อแม่ปฏิบัติเปิ้นต่างๆนานาบัตต่างจากคิดถวายการปฏิบัติต่อพระพรหมอันนี้โอ้กันง่ายๆว่า พ่อแม่ที่ดีพ่อแม่ดีก็เปรียบเสมือนพระพรหมได้ตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ท่านก็ส่วนโลกที่ดีตอบก็ควรแก่การเป็นเทวดาพ่อแม่ลูกตายแล้วไปสู่สวรรค์จะได้มันน่าแปลกใจแต่บอกว่าพ่อบอกแม่ว่าลูกยังมาหมดกิเลสเป็นพ่อเป็นแม่แล้วหมดกิเลสบ่ได้เดี๋ยวอันที่อู้อย่างนี้เขาหมายความว่าเป็นพ่อแม่แล้วไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เมื่อจดจำอย่างผิดบอกต่อกันผิดว่าพระอรหันต์ที่บ้านก็คือพ่อแม่อย่างนี้พ่อขี้เมาหรอบางคนปิกถึงบ้านลูกหันหน้าล่นนักประกาศว่านี่เป็นจะวิ่งหนีพระอรหันต์หรือบาปนั่นเองต้องปิกมากราบพระอรหันต์จะดีๆซึ่งเมื่อโลกได้หันอย่างนั้นก็คงยากที่จะศรัทธาพุทธศาสนาต่อเพราะเกิดว่าพระพุทธเจ้าอู้อันอย่างไว้ผิดแน่ไว้ผิดแน่พระญาติโยมทั้งหลายเขาต้องจำกันใหม่พระพุทธเจ้าบอกเคยอู้ว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์มีแต่คนไทยด้านที่จำไว้อย่างนี้แท้จริงแล้วทางพระพุทธศาสนาทางพระพุทธเจ้าเพิ่นอู้ไว้ในชาดกว่าถ้าพ่อแม่หมูจักถ้าพ่อแม่หมูจักอู้มันน่าหักถ้าพ่อแม่ทำตัวบ่เป็นประโยชน์ถ้าพ่อแม่บ่มีความเป็นธรรมก็เป็นพ่อแม่ที่บ่น่านับถือแม่เป็นลูกก็บ่บูชาก็บ่ลงโอ้กันง่ายๆญาติโยมทั้งหลายผมบอกว่าอย่าสำคัญตัวผิดคิดว่าเป็นเพียงผู้ให้กำเนิดก็ประเสริฐที่สุดสำหรับลูกซึ่งนี่เป็นความจริงประจำโลกฟังแล้วบ่ขัดแย้งอย่างใดก็ตามหลายๆคนที่รู้สึกอยู่เป็นปุ๊บๆว่าตัวไม่ใช่พ่อแม่ที่ดีหูตัวความประพฤติบ่น่าเคารพเวลาทะเลาะบ่แบ่งกับลูกน้อยใจขึ้นมามาเถิงกูมันบ่ดีมาต้องมานับถือกูมาต้องมานับกูเป็นพ่อมาต้องมานับกูเป็นแม่ซึ่งนั่นก็เป็นแหมอย่างนึงเขาค่อนข้างจะความผิดพลาดที่ก่อบาปก่อกรรมทั้งตัวเก่าและลูก
แม้คนมันน่าเคารพที่สุดเมื่อกำเนิดลูกก็ต้องนับว่าได้สิ่งที่มีบ่มีภัยในโลกกับลูกได้อย่างอยู่ดียิ่งถ้ามันมีเลือดเนื้อจิตวิญญาณก็มาประกอบกันประกอบกันมีชีวิตแบบมนุษย์พ้นจากแดนนรกแดนเดรัจฉานแล้วสิ่งที่สุดก็แย่ธรรมาได้หันเมื่อกี่วันที่ผ่านมาธรรมาบอกเป็นประจำว่ามีทีวีช่องหนึ่งที่ดีสำหรับวิถีชีวิตของคนเฮานั่นคือทีวีช่องเวิร์กพอยต์เวลา6:20 น.มีการประกวดร้องเพลงไม่ปลดหนี้ไม่ปลดหนี้ร้องเพลงแข่งกันมีตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์อย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอาตมาได้พอมีดอนคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้หรอกเพิ่นได้เหลือกรรมพ่อกรรมแม่พ่อแม่บอกให้เฮียนส่งให้เฮียนทั้งที่ลูกเต้าทั้งที่พ่อแม่พยายามหาเงินหาทองส่งให้เฮียนแต่บ่เฮียนไปโทษพ่อโทษแม่ว่าบ่ฮักเพิ่นฮักลูกบ่เท่ากันไปฮักอ้ายเพิ่นนักกว่าตัวเพิ่นเพิ่นเฮียนสูงต้องการอะไรยังขอมาโทรศัพท์มาก็ส่งให้แบ่งให้ยื่นปันให้แต่ตัวเพิ่นเองมันยอมอยากได้โทรศัพท์บ่ได้พ่อแม่ก็ไปซื้อหนีออกบ้านจนในที่สุดมารเข้าบ้านมามารเข้าบ้านมากว่าจะรู้สึกตัวว่าพ่อแม่ฮักตัวเก่าอย่างใดลูกเกิดมาแล้วแต่มากลับถั่วที่หลังเป็นคนดีสำหรับพ่อสำหรับครอบครัวสำหรับพ่อแม่ลูกๆญาติโยมจะหันได้คนความมีความทุกข์ไม่ปลดทุกข์ไม่ปลดหนี้จะหันได้มีหลายชีวิตที่เฮาได้หันกันพ่อแม่บอกแล้วว่ามีชีวิตแบบมนุษย์แสวงหาจากสวรรค์และนิพพานถ้าเนื้อของมนุษย์เลยเป็นยิ่งกว่าทรัพย์ถึงหมดถึงมวลตาโลกใหญ่หน้ากาบ้านมีไฟอื่นโอนเงินสด100 ล้านปันนั้นหน้าทราบซึ้งหัวใจใหญ่ๆบอขับโลกขนาดไหนก็ตามก็เทียบมาได้กับผู้เลือดเนื้อมาหัวใจมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าถึงรู้สึกตัวว่ามาดีจะไปปล่อยให้ลูกลามปามด่าว่าหรือว่าทำร้ายกลับเพราะมันไม่ใช่เรื่องสมน้ำสมเนื้อแบบเฮาเตะเปิ้นเตะเฮาเจ้ากันใหญ่แต่มันเหมือนนักมวยรุ่นน้อยกับรุ่นใหญ่ตีกันนึกว่าออกแหงเท่ากันระหว่างใจคนหนึ่งแขนหน้าหันหน้าสั่นเบาๆแหมคนหนึ่งนอกไปเลยพ่อแม่ทำร้ายลูกญาติโยมทั้งหลายถึงตายยังมีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์หรือว่าเจริญสติเอามรรคเอาผลได้แต่ถ้าลูกทำร้ายพ่อแม่ถึงตายอันเนี้ยห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานเลยทำไมกรรมต่างกันผลต่างกันเป็นไปตามฐานะความสัมพันธ์การระลึกถึงฐานะของคนตายของตัวเก่าเองยังมีสติถูกต้องคือหู้ตัวว่าเป็นพ่อแม่วางตัวเป็นพ่อแม่ให้ลูกนับถือหรือว่าแม่หู้ตัวว่ามันน่านับถือก็บอกปล่อยให้ลูกตบหัวเล่นเป็นการลงโทษได้และเมื่อคำนึงถึงเรื่องนี้อยู่หันโลกอยู่ก็จะเกิดสติเกิดความมีแก่ใจอยากทำตัวเป็นพ่อเป็นแม่ที่น่านับถือนั่นเองนี่คือเหตุและผลญาติโยมส่วนธรรมทั้งหลายคนเฮาทุกเมื่อเชื่อวันนี้หันเฮาเอาถึงบอก
ชีวิตของคนเราเขาก็จะหันให้ชีวิตของคนเราว่า เป็นแบบใดเป็นแบบใดชีวิตของคนเราเป็นแบบใดเขาก็จะหันได้พอเถอะญาติโยมทั้งหลายในทีวีในเฟซบุ๊กอย่างต่างๆเขาก็จะหันได้คนเราทุกเมื่อเชื่อวันมันมีมรดกทางกายคือโรคภัยไข้เจ็บมีเหมือนกันทุกตัวทุกคนบางคนนั่งรถเข็นไปประกวดร้องเพลงนั่งวีลแชร์นะไปประกวดร้องเพลงญาติโยมบางคนนึกว่าตัวเก่านั้นเดือดร้อนมีการโรคภัยไข้เจ็บบางคนมีเงินเป็น100 ล้านนอนอยู่บนเตียงเป็นประจำโรยทรัพย์แต่ไม่ได้โรยน้ำใจถึงแม้เราจะเผชิญอยู่กับโรคร้ายที่สังคมรังเกียจหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคอะไรอย่างก็ตามของอยากกึดที่จะหายจากโรคนั้นเพราะมันจะยิ่งทำให้เราเป็นทุกข์หนักเข้าไปแต่ก็เดี๋ยวว่าเขาจะรักษาโรคไปตามเรื่องของมันบางทีก็หายบางทีก็ไม่หายอย่างใดก็ตามถึงแม้เราบ่เป็นโรคนี้เราก็ต้องตายอยู่แล้วเราบ่เป็นโรคไตเราต้องตายอยู่แล้วเราบ่เป็นความดันอย่างใดเราต้องตายอยู่แล้วสปะเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องเสียใจหรือว่าหวาดกลัวต่อโรคนั้นซึ่งร่างกายของคนเราเป็นที่อยู่ของโรคนานาชนิดทุกชีวิตที่เกิดมาบอกว่าจะเป็นเศรษฐีพันล้านหรือว่าขอทานล้วนแต่ต้องเป็นโรคโดยกันทั้งนั้นไม่ต้องไปตกใจและไม่ต้องไปกลุ้มอกกลุ้มใจกับโรคต่างๆที่กำลังเป็นอยู่โดยให้เกิดถือเห็นว่าคนมีโรคเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ทุกคนเกิดมาจะต้องได้รับโรคเป็นมรดกเหมือนกันดีว่าประเทศไทยจะมีคนช่วยเหลือหนึ่งหรือว่า30 บาทรักษาทุกโรคต่างประเทศบอกให้มีบางคนตกใจอย่างโรคภัยไข้เจ็บมาเยือนบางคนตั้งแต่เกิดมาจนถึง60บ่เคยไปหาหมอหาหมดเลยบ่เคยหาหมอเลยเพราะตัวเก่านั้นสบายดีแต่พอวันใดวันหนึ่งยุบแล้วไปโรงพยาบาลมันมาเป็นเส้นถึงความดันเบาหวานโรคไตสัพพะโดยมาเป็นแพ็กเกจผมบอก เป็นอันหรอกบางคนก็มาปิกมาทุกอกทุกใจอย่าทุกใจเมื่อโรคภัยมาเยือนโรคทุกชนิดเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็ทำให้บ่สบายกายคือมีความทุกข์กายที่เหมือนกันคล้ายๆกันไปหมดแต่เฮาไปกลัวไปตกใจกับชื่อสมมติโรคนั้นที่สมมติห้องโรคนั้นจนเกินไปก็ทำให้เกิดความทุกข์ทางใจซ้อนขึ้นมาแห่งจันหนึ่งจนกลายเป็นว่าเฮาเป็นโรคทางกายและทางใจไปพร้อมกัน2 อย่างซ้อน2 อย่างซ้อน2 อย่างซ้อนกันญาติโยมต่างหลายบางคนบอกว่าเป็นมะเร็งมารอดแน่เป็นโรคเอดส์มารอดแน่ตายแน่แต่ประเดี๋ยวนี้ยาเริ่มจะรักษาได้แล้วดีแล้วบางคนยังมาตายเตี้ยเป็นโรคเอดส์บางคนยังมาหายเตี้ยยังมาตายเตี้ยเป็นโรคมะเร็งอย่างที่บอกอย่างที่ญาติโยมหันกันว่ามีหมอคนนึงไม่ใช่หมอ
เป็นเจ้าบ้านธรรมดาที่หมอแสงจำมาแล้วอยู่จังหวัดอะไรอย่างเพื่อนจะแจกยาทุกเดือนอยากกับคนป่วยเป็นโรคมะเร็งหมอจนยอมรับแล้วว่ายาของเพิ่นหายจริงจนยอมรับคนไปรอกันเป็นมื่นไปนอนค้างอ้างแรมกันเป็นมื่นลงพักเดือดร้อนที่พักที่อยู่อาศัยเดือดร้อนแม้กระทั่งมีตะวันบันเทิงมีคนฮื้อทุนกับหมอแสง1 ล้านเพื่อไปหาซื้ออุปกรณ์ในการผลิตยาแม้แต่ฝรั่งมั่งค่าก็ยังมาพลิกมาบ้านเขาญาติโยมทั้งหลายถึงแม้เขาจะเป็นโรคมะเร็งร้ายหรือว่าโรคอื่นๆก็ตามอย่าพยายามคิดที่คือการท้อแท้หรือว่าคิดน้อยใจในโชคชะตาเป็นอันขาดเพราะมันจะทำให้เรามาทำให้เราดีขึ้นมีแต่จะทำให้ชีวิตเราย่ำแย่สุดหนักลงไปเมื่อเกิดเหตุว่าความตายบ่ใจจะมีแต่เฉพาะเป็นผู้เป็นโรคหรือว่าโรคมะเร็งต้นแต่ความตายมีขึ้นกับทุกคนมันยกเว้นไผเลยไผจะเป็นโรคหรือบ่เป็นโรคย่อมต้องตายเหมือนกันทั้งหมดอย่างที่บอกบางคนเป็นโรคฮอนด้าโรคยามาฮ่า เป็นโรค.38 สปะเป็นโรคโอคักลักคุดสปะตายยังมีวันนี้คืนดี ส่องหน้าต่างพอเพิ่นเอาปืนหวดเลยยังแต่ว่ามันสินที่หักเป็นข้าวบางคนอยู่ดีๆอยู่บนตึกโดดลงมาตายฮะบางคนขับรถไปเกิดประสบอุบัติเหตุตัวจอดอยู่แท้ๆรถใหญ่มาทับตัวตายฮะจนตัวตายฮะก็มีมาน้อยหันทุกเมื่อเชื่อวันอย่าคิดอย่าไปตกใจไปกลุ้มใจกับมันนักเกินไปทุกคนพยายามกึดแต่สิ่งที่ดีที่มีการสร้างสรรค์ให้กับชีวิตเราอาจจะพิชิตโรคร้ายที่กำลังมีให้เขาเบาบางหรือว่าหมดลงไปได้เพราะการกึดแต่สิ่งที่ดีๆนั้นย่อมมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอน้องกึดเกิดจะเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จอย่างที่มาอุโรคที่น่ากลัวคือโรคอย่างญาติโยมบางคนก็ว่าโรคเอดส์บางคนก็ว่าโรคมะเร็งบางคนก็ว่าโรคไตโรคน่ากลัวคือโรคทางจิตวิญญาณชีวิตของเราย่อมมีความผิดพลาดเกิดขึ้นด้วยกันทั้งนั้นและบ่มีภัยที่อยากจะให้เรื่องราวอันเลวร้ายเกิดขึ้นกับตัวหรือว่าคนในครอบครัวแต่มาเกิดขึ้นแล้วหากจะมานั่งเศร้าโศกเสียอาดูลเสียใจไปสิ่งที่ผิดพลาดไป มันก็บ่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานอกจากเราจะต้องถือเอาความผิดพลาดนั่นเป็นครูเป็นบทเรียนสอนใจให้กับเราเพื่อจะได้เพิ่มความระมัดระวังกับเรานักยิ่งขึ้นไปหากพิจารณาพอแล้วญาติโยมจะหันได้ว่าสังคมเรามาได้คิดรังเกียจผู้ที่กำลังประสบข้อกรรมของการเป็นโรคเอดส์หรือว่าโรคมะเร็งหรือว่าโรคร้ายอื่นๆป้นหูว่าเขาคนนั้นเป็นเพียงแค่โรคทางกายซึ่งมาน่ารังเกียจเท่ากับโรคหิวโหยทางจิตวิญญาณเพราะอย่างเพราะโรคหิวโหยเนี่ยเป็นภัยต่อเป็นภัยยังใหญ่หลวงต่อชีวิตเบื้องมนุษย์ด้วยกันหลอกลวงต้มตุนแย่งชิงปล้นฆ่าขอรับจันกดขี่ข่มเหงผู้ที่ต่ำกว่าเขาจะหันได้ญาติโยมทั้งหลายคนขี้โลภ
ถ้าเฮาบ่ขี้โลภเฮาก็บ่ถูกเปิ้นจุเปิ้นต้มเปิ้นจุเปิ้นหลอกเปิ้นโทรศัพท์มาจุเฮามีบ่น้อยประกาศทั้งทีวีทั้งโทรศัพท์ให้ฟังมันเอามาหมู่นี้ก็โทรศัพท์มาจุมาหลอกนะมีคนเข้าบ้านมาเดียวเข้าบ้านมาจุมาหลอกเนอะหาว่าเฮานี่โชคดีจับฉลากได้อันนั้นอันนี้แต่ของที่เขาได้มาราคามันบ่เท่ากับที่เขาเสียนะเครื่องเสียงใจ1 ชั่วโมงแล้วนะถูกปล้นจุปล้นหลอกหลายเสียหายหลายแสนหลายล้านคนหมู่นี้เป็นคนที่หลวกเป็นคนที่ฉลาดจบเพียงปริญญาตรีโทเอกเป็นเพียงด็อกเตอร์เป็นเพียงผู้มีอันจะกินถูกปล้นหลอกปล้นต้มอยู่เพราะอย่างข่าวหายลงฟรีข่าวดีลงเสียสตังค์เปิ้นพอข่าวบ่พอถึงเวลาข่าวก็เลื่อนไปพอละครเหี้ยเลื่อนไปฟังเพลงเหี้ยปิดเหี้ยบ่ค่อยสนใจข่าวเดี๋ยวเพิ่นฟังประกาศพอถึงตาตัวพ่องบ่ฮู้เรื่องถูกปนต้มต่อไปแฮมนี่คืออาการของโรคเหี่ยวโหยทางจิตวิญญาณบางคนญาติโยมทั้งหลายเป็นข้าวที่ตะวันมันซื่นทั้งที่ในหมู่บ้านแต่เล่นแชร์กันโดนเปิ้นโกงถึงไปฟ้องกับไปแจ้งตำรวจจับผู้ยับมีบ่น้อยบางคนยังมาหันหน้าเลยสั่งซื้อของทางอินเทอร์เน็ตไม่ได้รับของถูกปล้นต้มสั่งซื้อเพชรซื้อทองได้กับกล่องมาได้กับสบู่ได้กับรองเท้าที่มาส่งมือบางคนคิดจะฆ่าตัวตายด้วยมันซ้ำไปเพื่อนหนีให้มันพ้นจากเรื่องราวเหล่านี้แต่มาถึงบอกญาติโยมทั้งหลายว่าคนเฮาถ้าเขารู้จักเข้าวัดเข้าวาอาบน้ำทำคำสอนรู้จักคำว่าปอตัณหามันจะมาเกิดตัณหามันจะมาเกิดความโลภความโกรธความหลงอันเป็นตัณหาเพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลาถ้าแบบหวังถ้าคนเรารู้จักจัดการชำระล้างจิตใจด้วยการมีทานศีลภาวนาทุกๆวันความโลภความโกรธความหลงมันจะค่อยหมดไปเองนะเพราะฉะนั้นนี่แหละญาติโยมมุ่งส่วนดำทั้งหลายมาเอาเต้าที่กึดกึดได้อย่างได้ก็มามาจากญาติโยมฟังเดี๋ยวพอเวลาเวลาหมดละใกล้จะหมดละต้องขอนำรายการนี้จากไปละท้ายรายการวันนี้ญาติโยมทั้งหลายก่อนจะนำรายการนี้จากไปวางใจว่าญาติโยมเขาได้ยังมานักก็น้อยวันนี้ท้ายรายการวันนี้ก่อนจะนำรายการนี้จากไปขอเอางานบุญงานกุศลญาติโยมฟังว่าซึ่งทางวัดประแดงของเราได้มีท่านพระครูโคสิตปริยัติยาพรเจ้าวัดประแดงตอนนี้มีการก่อร่างห้างแปลงเสนาสนะกับวัดกับว่ามีการซ่อมแซมหลายๆอย่างอย่างเช่นโบสถ์ที่จะมาเฝ้าอยู่เนี่ยอุโบสถตอนนี้ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วยังเหลือไฟฟ้าไฟแสงสว่างในโบสถ์และรอบโบสถ์ซึ่งของเก่ามันเมินละชำรุดละแล้วหลังคาโบสถ์แถมกระเบื้องมันผุมันก่อนมันหัวละเริ่มหัวละเพราะฉะนั้นต้องบอกบุญญาติโยมทั้งหลายด้วยกันร่วมทำบุญส่วนด้านด้วยกันมีหลายอันหลายอย่างที่ได้มาร่วมบุญส่วนด้านกันที่ทางวัดประแดงของเขามีการซ่อมแซมเสนาสนะโทรศัพท์ไปถามท่านครูเจ้าวัดได้เบอร์ผมมีอยู่ว่า08188156900818815690แฮมตี้วัดไฟหินญาติโยมทั้งหลายโดยมีท่านพระครูปริยัติยานุศาสตร์เจ้าวัดวัดไฟหินและรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีการก่อร่างห้างแปลงเหมือนกันแต่มาจำได้มีอย่างพ้องแต่วัดที่เสร็จไปแล้วนั่นคือห้องปฏิบัติธรรมใครจะไปใช้ก็ได้หน่วยงานราชการหรือว่าใครจะไปใช้ก็ได้ไปเป็นกลุ่ม
ไปแจ้งความยุโยงมุ่งหมายได้ทำไว้เพื่อญาติโยมทั้งหลายโทรศัพท์ไปถามได้ที่ธรรมโคสมุวิศวัตวรกิจโจรองเจ้าวัดเมืองพ้นมีอยู่ว่า0879152924และโทรศัพท์ไปหาเปิ้นมาปะมาเจอกันว่าทางวัดประแดงก็ดีว่าทางวัดไฟหินก็ดีโทรศัพท์มาถามธรรมาภาพได้เบอร์ธรรมาภาพมีเบอร์อยู่ว่า0861943843 เอาล่ะญาติโยมผู้ส่วนรำทั้งหลายวันนี้หวังใจยินเป็นอย่างยิ่งว่าญาติโยมคนไหนอย่างมานักก็น้อยธรรมามาพอสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงมาแต่เพียงแค่นี้ก่อนท้ายรายการวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรสถานญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะผู้ที่ครบรอบวันเกิดในวันนี้ขอมีความสุขมีความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอญาติโยมอย่าเจ็บอย่าไข้กันเลยขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการเสียงธรรมจากสามเณรดำเนินรายการโดยสามเณรสมพงษ์เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณไซเรนแล้วพบรถฉุกเฉินกำลังปฏิบัติหน้าที่ต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างตามมาตรา 76 ของพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 กำหนดไว้ว่าคนเดินเท้าต้องหยุดและหลบให้ชิดขอบทางหรือไหล่ทางที่ใกล้ที่สุดผู้ขับขี่ต้องหยุดรถหรือจอดรถให้ชิดขอบทางด้านซ้ายแต่ห้ามหยุดหรือจอดรถในทางร่วมทางแยกต้องรีบกระทำให้เร็วที่สุดและต้องระมัดระวังด้วยนะครับผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษปรับไม่เกิน500 บาทนะครับด้วยความห่วงใยจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติคุณมีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มมากขึ้นเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน EMS 1669ได้ทั้งระบบ iOS และ Android เมื่อเกิดเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินคุณสามารถเรียกรถพยาบาลได้ทันทีระบุพิกัดตำแหน่งที่อยู่ของผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำทำให้ทีมแพทย์ฉุกเฉินเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยได้รวดเร็วมากขึ้นตรงจุดเกิดเหตุ EMS 1669ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติสถานีวิทยุสสวส่งเสียงเรื่องน้อดังพอประมาณ FM 104.5 กลางวันFM 104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีอันวัดไฟอำเภอเมืองเชียงใหม่รุ่งเรืองพุ่งเพื่องแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ชีวินจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นจากพระ
ไตรปิฎกแทบทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปเลือดน้อมนำสู่มวลประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์พุทธตรงวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรมสถานีวิทยุสสวส่งเสียงเรื่องน้อดังพอประมาณ FM 104.5 กลางวันFM 104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีอยู่วัดไฟอำเภอเมืองเชียงใหม่รุ่งเรืองฟุ้งเฟื่องแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ชีวินจากพระไตรปิฎกแทบทั้งสิ้นจากพระไตรปิฎกแทบทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปเลือดน้อมนำสู่มวลประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์พุทธตรงวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรมเบิกบานและสำราญผ่านกันทั่วหน้าสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมนำเชิดชูวัดฝายหินแดนดินถิ่นล้านนาสืบสานมาภาษาไทยความรู้ทั้งสาระและบันเทิงเชิงกูรูเปิดฟังดูจากใจครูผู้สอนธรรมคลื่น104.50หมุนมานะฟังเสียงพระเทศสอนเป็นกลอนธรรมท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการข่าวบ้านวัดราชการดำเนินรายการโดยเกษตรเพชรสำริดแล้วก็ลองเปิดมาถ้าว่ามันจะเปิดขึ้นมาพร้อมกับนั่นนะกับจอเนี่ยมันจะมีจอของมันแล้วก็เปิดจอขึ้นมามันจะพร้อมกันถ้าไม่ขึ้นก็เอามือไปแย่ด้านหน้ากับ
ติมันจะมีตัวที่ติดหน้ากล้องนะครับนั่นแหละมันแสดงว่ามันข้างครับเป็นไนยสัตว์หรือว่าเอาสัตว์เธอข้ามจากโอคะสงสารเนี่ยถึงฟังกรรมหน้าคืออมตะมหาเนรปานเนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องตีวันสำคัญเนี่ยตวานี่ก็มาเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับเนี้ยเรื่องความสงบสมณะผู้ดีสงบผู้ดีเนี่ยผู้ที่จะสงบนั้นก็ต้องใจเนี่ยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างนี้ละอย่างตวานี่ก็พูดเรื่องพระอันนี้เรื่องเกี่ยวกับสันติมหาอมาตย์เนี่ยนะแต่ว่าบางคนที่ยังมองผิวเผินยังมองโดยที่ว่าจะเป็นไปได้หรือเนี่ยว่าสันติมหาอมาตย์จะได้เข้าสู่พระนิพพานดับทุกข์ทั้งหมดเนี่ยอันนี้เนี่ยพระบรมพระศาสดาเนี่ยทรงแย้มพระโอษฐ์ปรากฏลำแสงขนาดต้นตาลเนี่ยใหญ่พุ่งออกจากพระเขียวแก้วทั้งสี่เหมือนสายฟ้าแลบออกจากก้อนเมฆเวียนขวารอบพระเศียร3 รอบหายเข้าไปในพระเขียวแก้วพระอานนท์ผู้อยู่เบื้องพระปิดสดางหรือว่าเบื้องหลังก็สามารถรู้ได้ว่าก็สามารถรู้ได้พระอานนท์จึงทูลถามพระพุทธเจ้าว่าวันนี้สันติมหาอมาตย์จะเข้ามาสู่สำนักเราจักบรรลุพระอรหันต์ในเวลาจบคาถาอันประกอบด้วยบาทอันประกอบด้วยบท4แล้วจักปรินิพพานในตอนเย็นวันนั้นสันติมหาอมาตย์ได้มาพบพระบรมศาสดาพระองค์ตรัสพระคาถามีความว่ากิเลสเครื่องกังวลใดมีอยู่ในการก่อนเธอจงยังกิเลสเครื่องกังวลนั้นเหือดแห้งไปกิเลสเครื่องกังวลใดจงอย่ามีแก่เธอในภายหลังถ้าเธอจะไว้ยึดถือขันธ์ในท่ามกลางจะเป็นผู้สงบระงับเที่ยวไปในการจบพระคาถาสันติมหาอมาตย์บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วและรู้ว่าตนเองต้องนิพพานในเวลานั้นจึงได้ทูลลาพระบรมศาสดาเข้าสู่นิพพานพระพุทธองค์ได้ตรัสเรื่องสันติมหาอมาตย์บอกกรรมของตนเองที่เคยได้กระทำมาในอดีตเพื่อให้ผู้อื่น
ได้รู้ว่าอะไรเป็นเหตุให้ท่านบรรลุธรรมได้ในเวลาอันรวดเร็วเมื่อฟังคาถาจบ4 บทท่านสันติมหาอำนาจได้เหาะขึ้นสู่เป็นลำดับแรกประมาณส่วนลำปางหนึ่งเป็นอันดับแรกแล้วเหาะกลับลงมากับบาทบุคคลแล้วจะยิ้มทำไมเสร็จแล้วเหาะกลับขึ้นไปใหม่อีกโหสูง2 ส่วนลำตาลจนตลาดเท่าถึง7 ส่วนลำตาลและทุกครั้งได้เหาะลงมากราบทำบาตรพระบรมศาสดาในยามที่7ท่านนั่งบนบัลลังก์ทุกกะระกิริยาทุกกะระกิริยาคือการทำกราบทูลเล่าว่าในสมัยพระพุทธเจ้าพันนาว่าวิปัสสีพระพุทธเจ้าท่านได้เกิดเป็นเจ้าชายในพุทธในพันธุมตินกรท่านได้กระทำการเป่าร้องเพื่อมหาชนมาฟังธรรมและปฏิบัติธรรมตลอดอายุขัย80,000 ปีจนกินจันฟุ้งออกจากกายกินอุบลออกจากปากเมื่อสิ้นชีวิตท่านได้ไปเกิดเป็นเทวดาเสวยทิพสมบัติอันบ่มีประมาณเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นพระราชาเป็นจักรพรรดิเป็นผู้ที่อยู่ในวรรณะสูงมีสติปัญญาบักเคยตกยากและบักเคยถึงชาตินี้ได้พบพระบรมศาสดาได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์สิ้นสุดการเวียนว่ายในวัฏสงสารจากนั้นเตโชธาตุได้บังเกิดขึ้นเผาไม้สาลีละและโลหิตหรือเหลือเพียงธาตุทั้งหลายดุจดังดอกมะลิพระบรมศาสดาทรงคีบผ้าขาวรองรับไว้และทรงบรรจุไว้ในเจดีย์ด้วยหมายว่ามหาชนไหว้แล้วจะเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญพระภิกษุจึงสนทนากันว่าเมื่อสันติมหาอมาตย์มิได้อุปสมบทการเรียกเธอว่าสมณะหรือพราหมณ์เนี่ยจึงควรพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระคาถาว่าบุคคลใดประดับตนด้วยเครื่องอลังการประพฤติตนสม่ำเสมอด้วยกายวาจาใจมีปกติประพฤติประเสริฐบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้สงบบุคคลนั้นย่อมชื่อว่าพราหมณ์ชื่อว่าสมณะชื่อว่าภิก
ษุชื่อว่าเป็นผู้สงบเพราะสงบระงับแห่งราคะเป็นตนชื่อว่าพราหมณ์เพราะความเป็นผู้มีบาปอันลอยแล้วชื่อว่าสมณะเพราะความเป็นผู้มีบาปอันสงบแล้วชื่อว่าภิกษุเพราะความเป็นผู้มีกิเลสอันทำลายแล้วผู้ที่สิ้นกิเลสแล้วนับเป็นภิกษุเป็นสมณะโดยบักขึ้นอยู่กับเครื่องทรงแต่ถ้ายังมีกิเลสอยู่ก็บันนับว่าเป็นภิกษุหรือสมณะเลยเพราะเมื่อมีกิเลสก็ต้องมีการทำร้ายผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่นถ้ากิเลสนั้นรุนแรงบุคคลรู้แก่อำนาจของกิเลสก็จะทำลายผู้อื่นด้วยกายหรือด้วยวาจาแต่ถ้ากิเลสนั้นบรรลุนแรงมีอยู่ภายในจิตใจก็จะทำลายเบียดเบียนผู้อื่นด้วยใจซึ่งถือว่าเป็นอาการเบียดเบียนเหมือนกันในทางพระพุทธศาสนาได้แสดงสมณะไว้4 ขั้นหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระอริยเจ้าโดยมุ่งการบรรลุธรรมหรือการสำเร็จมรรคผลเป็นเกณฑ์บำมุ่งเพศว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงเป็นบรรพชิตหรือเป็นคฤหัสถ์ผู้บำเพ็ญเพียรจะมีนิพพานความระดับสูงความมีความบังเกิดอีกเป็นจุดหมายปลายทางทำอย่างไรจึงจะสำเร็จมรรคผลพระพุทธองค์ทรงแสดงว่าในโลกนี้มีเครื่องผูกพันที่มัดตราไว้ได้มัดตราไว้ให้ต้องมาเกิดเสมอเครื่องผูกพันนี้เรียกว่าสังโยชน์ฉะนั้นผู้ที่จะบรรลุหรือสำเร็จมรรคผลเป็นสมณะทั้ง4 ขั้นจะต้องขจัดสังโยชน์10 ประการให้ได้นี่อันนี้นะเรื่องเนี้ยสังโยชน์สิ่งที่ผูกสัตว์ไว้ตึงสัตว์ไว้เนี่ยอย่างเนี้ยคือสัมมาทิฏฐิความเห็นว่าเป็นกายหรือว่ามีตัวตนมีตัวมีตน 2. วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยบันแน่ใจ 3. ศีลพัตตปมาสการถือมั่นในจารีต 4. กามราคะความใคร่ในกามคุณ 5. ปฏิฆะความคิดร้าย 6. รูปลักขะความติดใจอยู่ในสิ่งที่มีรูป 7. อรูปลักขะความติดใจอยู่ในสิ่งที่
บ่มีรูป8มานะความถือเราถือเขา9อุทธัจจะความคิดฟุ้งซ่าน10อวิชชาความบรรลุนะความบรรลุเนี่ยอันนี้สังโยชน์เนี่ยสิ่งที่ผูกสัตว์ไว้ตึงสัตว์ไว้พูดใดละได้แล้วก็เหมือนกับเปื่อนกับปล่อยไปแล้วถูกปล่อยแล้วอันนี้เรื่องนี้นะพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยจะต้องเรียกว่าทำลายได้หมดเลยสังโยชน์เนี่ยสิ่งที่ผูกสัตว์ไว้ตึงสัตว์ไว้เนี่ยนะตัดขาดได้หมดเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งหรือว่าสังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยนะคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปมาทเนี่ยจะต้องตัดขาดนะตัดขาดได้แล้วก็ต่อไปมันก็นั่นมันละเหมือนกับเปื้อนลมนะกลมลอยนะกลมลอยขึ้นอากาศนะถ้าเอาควนเข้าเป็นลมแล้วเนี่ยมันตึงเข้าแล้วเนี่ยพอปล่อยมันแล้วก็ไปเลยนะกลมแล้วก็ลอยไปเลยขึ้นไปเลยอันนี้สังโยชน์ก็เหมือนกันนะเนี่ยผู้ใดที่ฝึกฝนทางด้านกายทางด้านวาจาทางด้านจิตใจมาอย่างดีแล้วเนี่ย พอได้ฟังธรรมแต่หัวข้อเนี่ยก็หลุดไปเลยแหละเหมือนกับเพิ่นปล่อยกลมลอยนะหมายว่ามันปล่อยแล้วพอสวะแล้วมันก็ไปแล้วอันนี้เรื่องเนี่ยเรื่องสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปมาทเนี่ยนะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเอามาศึกษาเอามาพิจารณาอย่างเนี้ยเรื่องเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเรื่องนางมาคันธิยานางมาคันธิยาเรื่องนางสามมาวดีเนี่ยนะเรื่องนางมาคันธิยานี่ครับแกมีความรูปสวยนะรูปสวยงดงามเรียกว่าเป็นเยี่ยมนะพ่อแม่เนี่ยก็ห่วงแหนแล้วกับใครจะมาขอเนี่ยผู้ตีมจันสูงต่างๆเนี่ยจะมาขอก็บ่ใครนั้นน่ะบ่ใครยอมให้ภัยละแต่พอดีเนี่ยพระพุทธเจ้าของเรานี่นะเปื้อนมีทิพจักษุเปื้อนหันแล้วเนี่ย2-3 คนเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเปิ้นก็ไปโปรดแต่ว่าบิดามารดานี่พอได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะได้หันรอยเท้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ว่านี่เป็นคนที่นั่นแล้วเป็นผู้คนที่สำคัญเป็นคนที่หมดกิเลสนะแต่ว่านางลูกสาวเนี่ยมาคันธิยาเนี่ยอย่างคล้ายๆอย่างเนี้ยติดในรูปร่างกายตัวเองว่ามันสวยมันงามอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่พระพุทธเจ้าเพิ่งก็บอกแล้วนะว่ามันเป็นสิ่งที่โสโครกทั้งนั้นแหละในร่างกายเราเนี่ยนะเนี่ยแล้วก็พยายามอธิบายออกไปแถมกันนางก็มาเข้าใจว่าเรามีความยึดมั่นถือมั่นนั่นนะในที่สุดแล้วก็เกลียดถือพระพุทธเจ้านะภายหลังได้มาเป็นพระ
ราชเทวีเนี่ยเป็นนางพญาเนี่ยแล้วก็ได้โอกาสกับเนี่ยคล้ายๆกับคิดเครียดแค้นเนี่ยนะในเนี่ยเรื่องนี้นะเรื่องนางมาคันธิยาเนี่ยนะแต่ว่ามันต่างกันคือนางสัมมาวดีก็นี่หมู่ดีนะหมู่ที่เพิ่นมีจิตใจเลื่อมใสแล้วก็สำเร็จเป็นบุคคลที่ประเสริฐเนี่ยนะอันนี้เรื่องนี้นะเรื่องเนี้ยพระพุทธเจ้าเนี่ยภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่าหญิง500มีพระนางสัมมาวดีเป็นประมุขถูกไฟไหม้ในตำหนักพวกญาติของพระนางมาคันธิยาถูกจุดไฟอันมีฟางเชื้อไว้เบื้องอาโปนแล้วทำลายด้วยไถเหล็กเนี่ยหมายความว่าเครียดแค้นแล้วก็ไปทำลายคนอื่นแทนเนี่ยเอาหญิงเนี่ยตั้ง500นะมีพระนางสัมมาวดีเป็นประมุขแต่หมู่นี้เปิ้นได้ดวงตาเห็นธรรมเปิ้นได้นะครับนานแล้วแต่ว่าไปทำเปิ้นเนี่ยได้เสียหายแต่พระนางมาคันธิยาก็เนี่ยมันก็ได้รับผลนะได้รับผลแต่จิตใจมันต่างกันนะผู้ที่ได้มีจิตใจดีกับจิตใจที่บ่ดีเนี่ยพูดจิตใจดีเนี่ยจิตใจที่เป็นกุศลจิตใจที่นั่นกับถึงแม้จะตายเนี่ยถึงแม้จะตายไปเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้ที่บ่ตายนะแต่ผู้ที่ประมาทแล้วที่ทำอกุศลต่างๆถึงแม้จะมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เหมือนตายแล้วนะเพราะตายจากคุณงามความดีต่างๆนะหมายความว่าทำบาปทำกรรมต่างๆเนี่ยนะกระทำให้เมียตายจากคุณงามความดีนะอกุศลต่างๆเข้าครอบงำนะอันนี้นะเรื่องนี้เรื่องนางมาคันธิยาเรื่องนางสัมมาวดีเนี่ยนะภิกษุกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้ดังนี้จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายคนใดคนเราใดเรานึ่งประมาทแล้วคนเหล่านั้นแม้เป็นอยู่ตั้ง100 ปีก็ชื่อว่าตายแล้วโดยแท้คนนั้นเราใดบ่ประมาทแล้วคนเหล่านั้นแม้ตายแล้วก็ชื่อว่ายังคงเป็นอยู่เพราะฉะนั้นพระนางเนี่ยมาคันธิยาจะเป็นอยู่ก็ตามตายแล้วก็ตามก็ชื่อว่าตายแล้วตายแล้วอันนี้นะเป็นเรื่องราวคือว่าผู้บ่ประมาทนั้นบ่ตายผู้ประมาทนั้นตายแล้วอันนี้วันนี้ก็จะได้คือว่าเมื่อค่ำวันนี้ก็จะได้ไปคือจะได้ไปที่วัดบ้านปางนะหลวงพ่อสกลบนมานิมนต์ไปเพื่อจะได้ทำสมโภชพระสมโภชพระแต่ว่าก็อันนี้แหละเรื่องเนี้ยแล้วก็นั้นอยู่นะคือว่าเรื่องเราก็ถ้าฟังตามนั้นแล้วก็เหมือนกันว่าสมโภชคนเราตัวนั่นนะอบรมคนเราตัวนะอย่างธรรมเนื้อธรรมต่างๆเนี่ยอันนี้เรื่อง
อันนี้เรื่องอาการฝึกฝนอบรมเนี่ยสมโพธิเนี่ยกับเนี่ยมีวันสำคัญที่มันนี้ก็เป็นเพื่อนก็ต้องเนี่ยเราต้องมีการฝึกฝนอบรมประพฤติปฏิบัติรักษาศีลอย่างกันเนี่ยก็เป็นการอบรมตัวเองสมโพธิตัวเองนั่นแหละคือว่าทำให้ตัวเองนั้นออกจากความพยายามออกจากทุกข์อันใดที่มันเป็นเหตุให้ทำให้เกิดทุกข์นะเราก็พยายามออกจากทุกข์นะแล้วก็ปฏิบัติด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าเรานี่แบบเสียเวลาก็เป็นประโยชน์กับเราทุกคนนั่นนะวันนี้ก็คิดว่าได้เวลาแล้วก็ขออนุโมทนากับคุณสมพรเจ้าหน้าที่สถานีและท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันขออนุโมทนามาปัญญาไม่มีถ้อยคำนี้ควรฟังไว้เถิดหากสติมาแล้วปัญญาเกิดตัณหาตะเลิดกิเลสสลายสติไม่มาปัญญาไม่มีจดจำคำนี้วลีง่ายปล่อยใจกระเจิด รายการต่อไปเป็นรายการถ่ายทอดสดจากสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่ติ๊กต๊อกศึกษาก็ได้ครับดังๆก็ได้ครับคือฝ่ายตัวข้ามได้ยินบ้างคำถามต้องการคำตอบที่รอบคอบรอบด้านทุกมิตินะครับเพราะว่าคะแนนเป็นอัตนัยเวลาตอบนี้ต้องตอบชัวร์เป๊ะๆและบริบทองค์ประกอบต้องได้พระคุณข้อนี้คืออะไรเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยหรือยังพระหฤทัยยิ้มครับแต่วัฒโนไทยหัวเราะใครจะเจ๋งกว่าใครครับยิ้มกับหัวเราะ5 4 3 2 1หมดเวลาต่อไปข้อที่4เนาะข้อที่4คำถามถามว่าหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานเราก็เริ่มนับพุทธศักราชเป็นศักราชปีที่1คำถามมาจากเจ้านี่ศักราชปีที่1คำสอนของพระองค์มีมากมายหลายข้อในพระไตรปิฎกบอกว่ามี 84,000 พระธรรมขันธ์คืออะไร 84,000 หัวข้อเลยนะซึ่งมากเลยถามว่าพระธรรมขันธ์หรือว่าธรรมะข้อใดเป็นหลักธรรมที่สำคัญที่สุดที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำให้พุทธศาสนิกชนและพระภิกษุสามเณรที่เรารวมๆเรียกว่าพุทธบริษัทเนี่ย
ให้ใส่ใจนำไปประพฤติปฏิบัติในวันที่พระองค์จะทรงดับขันธปรินิพพานเข้าใจคำถามก็หรืองงสั้นๆก็คือว่าในวันที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยพระองค์ทรงสั่งสอนธรรมะข้อใดเป็นธรรมะข้อสุดท้ายที่ทรงเน้นย้ำที่สุดอันนี้คงจะเข้าใจแล้วคำถามที่ถามไปถามมามันมีแต่น้ำครับเนื้ออยู่แค่นี้แหละถ้าตั้งใจฟังคำตอบจะอยู่ในคำถามโอเคมัทโนไทยยักไหลสบายมากสวม.มหาวิทยาลัยกำลังก้มหน้าครับปรึกษากันยิ้มให้กันแบบอะไรวะโอเค5 4 3 2 1หมดเวลาข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายวิหารแห่งแรกจากข้อมาตะกี้นี่นะวิหารแห่งแรกนี่นะนอกจากจะเป็นวิหารแห่งแรกในพระพุทธศาสนาแล้วถามว่าเนี่ยเกี่ยวข้องกับวันมาฆบูชานี่แหละถามว่าสถานที่แห่งเนี้ยมีความสำคัญอะไรอีกบ้างจบคำถามครับไม่ต้องงงครับ ยังมีความสำคัญอะไรอีกบ้างวิหารแห่งแรกเนี่ยนอกจากจะเป็นวิหารได้ชื่อว่าเป็นวิหารแห่งแรกในพุทธศาสนาแล้วยังมีความสำคัญอะไรอีกบ้างคำถามปลายเปิดครับตอบได้ตอบเลยใครตอบได้เยอะข้อมูลแน่นคนนั้นได้คะแนนมากกว่าข้อหนึ่งมีตั้ง10 คะแนนเป็นไปได้ยังไงครับโอ้โหคำถามข้อเดียว10 คะแนนคิดยังไงนะข้อนี้ปรึกษากันนานนิดหน่อยสำคัญยังไงวะถ้าเป็นวัดพระสิงห์นี้อาจพอจะตอบได้เป็นที่ตอบเป็นสถานที่ตอบปัญหาธรรมะเนี่ยก็จะถูกแล้วนะได้1 คะแนนเป็นสถานที่นักเรียนมาแข่งขันอาจจะได้2 คะแนนเป็นสถานที่เลี้ยงอาหารกลางวันอาจจะได้อีก1 คะแนนเก็บตัวอย่างครับคิดใครตอบถูกข้อมูลแน่นคนนั้นชนะนะครับอาจจะตอบข้อเดียวถ้าแม่นก็ได้คะแนนตอบข้อเดียวมันไม่ถูกก็อาจจะไม่ได้คะแนนอาจจะวัดกันข้อสุดท้ายนี่แหละนี่อย่าง5 4 3 2 1หมดเวลาครับเจ้าหน้าที่เก็บกระดาษคำตอบเชิญนักเรียนกลับประจำที่หลังจากคณะกรรมการตรวจข้อสอบแล้วจะประกาศทีมที่เข้ารอบมาแข่งขันในรอบชิงนะครับไม่อยู่เอานี้ไปเนี่ยเอาใส่เนี่ยเอานี้ใส่ที่ไม้เหมือนตะเกียบเอาวางที่ไม้เลยเอาตัวใส่ที่ไม้ขออนุญาตคณะครูนักเรียนทุกคนนะครับ
คล่องเกินขออนุญาตห้ามไอต่อไปสายที่สองใครสายที่สองเชิญครับบนเวทีสายที่สองโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยตัวแทนคือเด็กหญิงนัชยาณลำพูนเด็กหญิงนภศรจันตาตัวแทนจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยครับทีมที่สองจากโรงเรียนนวมินทราภิสิทธายักษ์อำเภอแม่ริมอำเภอใกล้เคียงนะครับเป็นปริมณฑลอำเภอปริมณฑลพร้อมหรือยังแบบหนึ่งแสดงว่ายังไม่พร้อมอันนี้ถือว่าเป็นการตอบที่ไม่ตรงคำถามถามว่าพร้อมหรือยังแป๊บหนึ่งหมายความว่ายังไม่พร้อมอันนี้ตอบแบบนี้อาจจะได้คะแนนแต่อาจจะถูกตัดไปบ้างนะครับตอบไม่ตรงคำถามแต่ก็ถูกต้องเพราะว่ายังไม่พร้อมแต่ไม่ตรงคำถามแต่ก็ถือว่าใช้ได้พร้อมหรือยังครับยังเงียบนี่คือว่ายังยุพราชพร้อมนวมินทร์พร้อมหรือยังพร้อมก็ได้ไม่เป็นไรโอเคตามนั้นนะครับข้อที่หนึ่งเขียนไว้เลยนะครับเลขหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมาในโลกนี้คำว่าอุบัติก็คือทรงพระประสูติการเขาเรียกว่าศัพท์เฉพาะศัพท์เทคนิคทรงออกบวชเราเรียกว่าออกผนวดจะตอบยังไงเนี่ยตอบแล้วการเสด็จออกผนวดมีคำศัพท์ที่ท่านบัญญัติไว้อีกศัพท์หนึ่งเป็นศัพท์เฉพาะเป็นศัพท์สายธรรมะครับคนที่ได้เรียนธรรมะนี่ก็จะทราบอยากทราบว่าการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จออกผนวดหรือทรงออกบวชนั่นน่ะเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรใครที่อ่านหนังสือมาเยอะมาแยะหมักมาไก่กองหรือว่าอ่านคือจักพอดีก็อาจจะตอบได้นะครับข้อที่หนึ่งปรึกษากันได้ครับคุยกันได้ปรึกษากันได้ถ้าดูแต่ตาดูแต่สายตานี่อาจจะไม่ทราบคำตอบนี่คือว่าอะไรถามเลยถามเลยไม่ต้องกลัวทีนี้ได้ยินเพราะทีนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเอาแล้วนึกว่ามินเอาแล้วเขียนแล้วครับกอไก่มาแล้วอันนี้ขอไข่5 4 3 2 1 0หมดเวลาข้อที่สองมีเฉลยอยู่ด้วยข้างให้ดูเราทราบว่าพระพุทธองค์ทรงอภิเษกสมรสคือแต่งงานเมื่ออายุ16ถูกต้องออกบวชเมื่ออายุ29อันนี้มั้งโอเคแสดงว่าไม่แน่ใจว่าเราตอบถูกหรือเปล่านะโอเคตรัสรู้เมื่ออายุเท่าไหร่อันนี้ไม่ถามตอบในใจแต่จะถามว่า
เจ้าของเราเนี่ยทรงบำเพ็ญพุทธกิจอยู่กี่พรรษาคือกี่ปีจนดับขันธปรินิพพานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยทรงบำเพ็ญพุทธกิจอยู่กี่ปีหรือว่ากี่พรรษาแล้วจึงดับขันธปรินิพพานเอาละคำนวณครับลืมบอกว่าเอาเครื่องคิดเลขมาตัวเพราะว่าจะมีการคำนวณนับมือครับเอามือด้วยกัน2 ครั้ง 4 ครั้งจดในมือแล้วครับคำนวณแล้วอันนี้ภาคคำนวณนี่พุทธประวัติยังมีคำนวณโอ้มีนับมือแล้วอันนี้โทษในฝ่ามืออันนี้นับมือแล้วครับโอ้โหสุดยอดต้องการมือเพิ่มบอกนะครับมือนี้ว่าง5 4 3 2 1 0หมดเวลาครับคำถามข้อต่อไปข้อที่3 เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ชื่อว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอรหันต์คือหมดสิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิงสัมมาโดยชอบด้วยตนเองคือตรัสรู้ได้ด้วยตนเองสิ้นกิเลสนะแต่ในวันตรัสรู้นั่นนะพระองค์ตรัสรู้ด้วยความรู้หลายอย่างมีความรู้หลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คืออาสวัคยญาณความรู้ที่จะทำกิเลสให้สิ้นไปและมีความรู้อีกความรู้หนึ่งความรู้นี้ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวชื่อว่าจุตูปปาตญาณจุตูปปาตญาณจุตูปปาตญาณจุตูคือจุติการเกิดอุปาตะจุติคือการเคลื่อนย้ายคือการตายอุปาตะคือการบังเกิดขึ้นคือการเกิดรู้เหตุของการเกิดการดับความเกิดของสรรพสัตว์เรียกว่าจุตูปปาตญาณจำได้หรือยังเคยได้ยินมาหรือเปล่าสายหัวแสดงว่าเคยขึ้นมาก็สามารถทำร้ายเราได้จะทำอะไรให้กับเราก็ได้ฉะนั้นการเมตตานั้นต้องอยู่ในกรอบในเขตน้อยอย่าได้มีเมตตาเรียกว่าจนถลำลึกลงไปแต่เราก็มีความเมตตาปรารถนาดีต่อทุกคนไม่ว่าสัตว์และไม่ว่ามนุษย์อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้อาตมาภาพก็จึงขอฝากกับญาติกับโยมเมตตานี่มีกับบุคคลไหนสังคมใดสังคมนั้นอยู่ด้วยความสุขด้วยความสงบจะไม่มีการฆ่ากันเหมือนว่าไปเมื่อวานนี้ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ถ้ามีเมตตาธรรมเสียอย่างหนึ่งโยมทั้งหลายจะไม่ผิดศีลข้อแรกคือปาณาติบาตแล้วมนุษย์และสัตว์นั้นจะอยู่ด้วยความสุขความสงบถ้ามีเมตตาธรรมเสียอย่างโจรขโมยก็ไม่มีโจรขโมยไม่มีญาติโยมสาธุชนญาติโยมลองคิดดูที่มันเกิดโจรเกิดขโมยขึ้นทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะคนเหล่านั้นไม่มีความกลัวเพราะมันขาดสติเพราะมันขาดเมตตาธรรมกรุณาธรรมมันไม่คิดหรอกถ้าขาดมันจะทำอะไรมันก็ทำได้ทั้งนั้นเห็นเขามีก็อยากจะได้แต่ตัวเองนั้นทำตัวเป็นคนเกียจคร้านทำการทำงานก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำมัวแต่คิดอยากจะได้อยากจะได้เมื่อรู้ช่องทางว่าจะเอามาได้อย่างไรเขาก็ไปลักไปปล้นไปจี้เอามาโยมลองสังเกตดูเป็นข่าวอยู่ทุกวันตามร้านใหญ่ๆหรือว่าตามร้านที่เขาขายของกันจะเป็นของชำก็ตามอะไรก็ตามแม้แต่รถยนต์รถจักรยานยนต์แม้แต่สิ่งของขอโทษโยมนะคนเราทุกวันเนี่ยของต่ำๆเขาก็ยังลักกันได้ถ้าเขามีจิตมีเมตตาอยู่ในจิตในใจเขาจะไม่ทำอย่างนั้นก่อนจะทำจะมีสติมาเตือนว่าโอ้ยถ้าเราลักของเขามาหยิบฉวยเอาของเขามาปล้นจี้เขามาเอาของเขาที่เขารักเขาหวงแหนมาเป็นของเราเขาคงจะได้รับความเดือดร้อนเพราะของเขานั้นเขาหามาได้เขาก็ต้องรักเขาก็ต้องกินเขาก็ต้องใช้ลูกเขาก็มีเมียเขาก็มีผัวเขาก็มีพ่อแม่เขาก็มีนี่เราไปลักไปปล้นไปจี้เอาเงินเอาทองเอาเข้าเอาของเขามาเขาคงเดือดร้อนแน่เมื่อมีเมตตาคิดอย่างนี้ก็ไม่เบียดเบียนใครไม่ลักของใครโยมทั้งหลายทุกวันนี้เพราะมันขาดเมตตาลักยังไม่พอข้าเจ้าเอาของก็มีเยอะนะดังที่เป็นข่าวกันอยู่ตลอดเวลาบางคนก็ลักสัตว์บางคนก็รักรถบางคนก็รักนู่นรักนี่จิปาถะฉะนั้นสาธุชนญาติโยมตมาบอกโยมเลยว่าถ้ามีเมตตาโจรขโมยมันไม่มีแต่ทุกวันนี้มันขาดเมตตามีความปรารถนามีความรักกันมันไม่มีมันจึงมีโจรมีขโมยมันจึงฆ่ากันตายอยู่เป็นประจำทุกวันคนเราถ้ามีเมตตาธรรมมีความปรารถนาดีต่อสามีภรรยาคนอื่นโยมทั้งหลายและมีความรักต่อสามีของตัวเองมีความรักต่อภรรยาของตัวเองจิตใจมันสูงมันจะไม่คิดต่ำมันจะไม่คิดว่าจะต้องเอาคนนั้นต้องเอาคนนี้มาเป็นของกูทั้งที่รู้ว่าเขาก็มีคู่แล้วมีผัวมีเมียแล้วคนไม่มีเมตตาธรรมนี่โยมทั้งหลายมันจะต้องทำในสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมจนได้เหมือนเป็นเรื่องราวอยู่ทุกวันที่เราได้รู้เราได้เห็นเราได้ยินได้ฟังว่าสามีภรรยานี้วางแผนฆ่ากันเหมือนเป็นข่าวนี่ยอมทั้งหลายเพื่อนสีกันมาเคยเรียนหนังสือร่วมกันมาต่อมานั่นยอมทั้งหลายผู้หญิงก็ไปมีแฟนไปมีผัวทีนี้ไอ้คนที่รู้จักกันมานานเข้าก็มาเจอกันเมื่อมาเจอกันฐานไฟเก่ามันก็ลุกขึ้นมาฝ่ายโยมผู้หญิงก็ลืมนึกไปว่าตัวเองก็มีสามีแล้วโยมผู้ชายก็ลืมนึกไปว่าตัวเองนั้นก็เคยมีภรรยามาแล้วแต่ทีนี้ด้วยทั้งสองคนนั้นมันใจมันตกต่ำตกอยู่ในตัณหาตกอยู่ในกามราคะญาติโยมทำอะไรลงไปไม่คิดในที่สุดคิดอย่างเดียวว่าเราทั้งสองต้องมาอยู่ด้วยกันลืมผัวลืมเมียของตัวเองในที่สุดก็ต้องวางแผนร่วมการฆ่าสามีของตัวเองกรรมหนอกรรมญาติโยมในที่สุดต้องถูกจับทั้งโยมผู้หญิงทั้งโยมผู้ชายเป็นอันว่าคนเรานี้ถ้าหากว่ามันมีเมตตาอยู่ในจิตในใจมันจะไม่ทำอย่างนั้น
คือคิดจะทำอะไรก็ตามสงสารผัวมันสงสารเมียมันนะสงสารลูกเขาถ้าเราไปพรากเขาจากกันไปจากผัวจากเมียมันจะเป็นบาปเป็นกรรมมันจะคิดอย่างนี้คนที่มีเมตตาธรรมแต่ว่าคนที่ขาดเมตตาธรรมกูจะเอาอย่างเดียวมันไม่ได้คิดดังที่ธรรมาภาพพูดให้กับญาติกับโยมฟังฉะนั้นเมตตาในคำจุนโลกจริงๆญาติโยมทั้งหลายจะทำอะไรที่ไม่ชอบมาพาคนที่มันผิดทั้งศีลผิดทั้งธรรมผิดทั้งกฎหมายของบ้านเมืองนั้นคนมีเมตตาอยู่ในจิตในใจมันจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่นำความเดือดร้อนความหายนะให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองและให้เกิดขึ้นแก่สังคมฉะนั้นตุเจ้าจึงขอฝากกับญาติกับโยมว่าขอญาติโยมท่านทั้งหลายนั้นจงมีเมตตาธรรมอยู่ในจิตในใจโยมก็จะอยู่เป็นสุขสังคมหรือคนทั่วไปก็จะอยู่เป็นสุขไม่เป็นเพียงแต่มนุษย์แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็จะอยู่เป็นสุขเพราะทุกคนนั้นต่างมีเมตตาซึ่งกันและกันแม้สัตว์เดรัจฉานถ้าเรารักมันก็รู้ว่าใครรักใครมีเมตตาใครมีความปรารถนาดีต่อมันก็รักเจ้าของนั้นมันก็รักคนนั้นคนไหนที่จิตใจเหี้ยมโหดชอบทารุณสัตว์บ้างตีบ้างอะไรบ้างบางคนนี่ทำร้ายร่างกายสัตว์ยอมทั้งหลายเพียงแต่ได้ยินเสียงรถมันก็เกลียดมันก็ชังแล้วได้เห็นตัวมันก็เห่าหอนมันก็ไล่กัดฉะนั้นยมทั้งหลายลองคิดดูดีๆเมตตานี้สามารถทำให้จิตใจแม้แต่สัตว์ยังรู้จักว่าใครรักใครเกลียดใครชังมันใครเคยทำร้ายมันบ้างมันก็ยังมีจิตที่จะคิดอย่างนั้นได้ฉะนั้นสาธุชนญาติโยมหลวงพ่อจึงขอฝากเรื่องเมตตาธรรมไว้ให้ญาติให้โยมนำไปคิดพิจารณาพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะในเรื่องเมตตาธรรมสามารถทำให้ธรรมะสามารถทำให้ศีลข้ออื่นๆนั้นอยู่เป็นปกติได้วันนี้ก็ขอญาติโยมท่านผู้ฟังจงมีแต่ความผาสุกมีแต่ความเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขะพละเหมือนกันทุกท่านทุกคนอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรท่านผู้ฟังที่เคารพในโอกาสวาระพิเศษการฟังธรรมตามการเวลาย่อมได้บุญได้กุศลแง่คิดหลักธรรมคำสอนวันนี้จากท่านเจ้าคุณประชานาถมุนีเจ้าวาดวัดดอนจันทร์ตำบลทันตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่กล่าวพร่ำสอนดีๆดังนี้ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ฟังรายการสถานีวิทยุแห่งนี้วันนี้ก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาความจริงขั้นพื้นฐานที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์ของเราความจริงขั้นพื้นฐานได้แก่คำว่าความสุขได้แก่คำว่าความทุกข์ความสุขความทุกข์มันเป็นความจริงขั้นพื้นฐานของมนุษย์สุขทุกข์มนุษย์เป็นผู้กำหนดเพื่อตอบสนองความต้องการก็เรียกว่าสุขเมื่อไม่ตอบสนองความต้องการก็เรียกว่าทุกข์ทั้งความทุกข์และความสุขมันครอบงำเราตั้งแต่เราเกิดจนถึงเราตายทั้งความทุกข์และความสุขเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพไปตามกาลเวลาความทุกข์และความสุขมันก็เกิดขึ้นกับชีวิตเราซ้ำซากทั้งสองอย่างเสมอเหมือนกันหมดถ้าเราเจริญจิตภาวนาด้วยพระวิปัสสนากรรมฐานเราจะได้เกิดปัญญาจะได้พิจารณาว่าความสุขความทุกข์มันมีระยะเวลาอันสั้นมีระยะเวลาอันสั้น
ดังกลิ่นวาเป็กไอเป็กที่เราสูดดมทาจมูกที่สุดมันก็ระเหยแห้งหายไปจากจมูกของเราฉันใดถ้าเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาพิจารณาความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราถ้าเราพิจารณาได้แล้วว่าที่สุดความทุกข์และความสุขมันก็จะจากไปจากชีวิตเราดังเช่นกลิ่นวาเป็กไอเป็กมันก็แห้งระเหยหายไปความทุกข์และความสุขก็จากเราไปฉันนั่นแหละเราจะเข้าถึงความทุกข์เราจะเข้าถึงความสุขเราจำเป็นต้องอาศัยพระวิปัสสนากรรมฐานพระวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นเครื่องคัดแยกระหว่างความชั่วระหว่างความดีเป็นเครื่องคัดแยกความชั่วความดีให้ออกจากจิตใจของเราความชั่วก็จะให้ออกไปความดีก็ให้อยู่อีกที่หนึ่งความชั่วก็ให้อยู่อีกที่หนึ่งเราแยกแยะความชั่วความดีออกจากจิตใจไปพระวิปัสสนากรรมฐานไปจัดระบบไปจัดระเบียบความดีเพื่อให้ความดีได้ไปสู่ความดีงามอันแท้จริงได้แก่พระวิปัสสนากรรมฐานเป็นหลักการที่เราจะให้เกิดปัญญาเป็นหลักการที่เราให้หลุดพ้นจากวัฏฏะทุกข์ให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ก็เพราะพระวิปัสสนาคำว่าหลุดพ้นจากความทุกข์ก็คือตัวปัญญาจะเข้าใจสุขที่สุดก็เกิดแล้วจากทุกข์ที่สุดเกิดแล้วจากที่สุดชีวิตของเราไม่มีพ่อมีแม่ที่สุดชีวิตของเราก็มีเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้ที่สุดสามีไม่มีภรรยาสามีก็มีชีวิตอยู่ได้ที่สุดภรรยาไม่มีสามีที่สุดภรรยาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ที่สุดลูกไม่มีพ่อมีแม่ลูกก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นี่แหละคือปัญญาเราจะเข้าใจว่าที่สุดก็คือตนและเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าเราเข้าใจเช่นนี้แล้วเราก็จะประพฤติปฏิบัติชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขเราจะรู้แล้วว่าที่สุดชีวิตของเรานั้นจะต้องพึ่งพาตนเองอาศัยตนเองเป็นหลัก 90% พึ่งพ่อพึ่งแม่พึ่งลูกพึ่งสามีพึ่งภรรยาเหล่านั้นแค่สัก 10% ถ้าเราคิดได้เช่นนี้ชีวิตเราก็จะเบิกบานผ่องใสตลอดเวลาชีวิตของเราจะต้องแก้ไขต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะว่ากิเลสมันครอบงำดวงจิตกิเลสเราก็คงเปรียบเสมือนละอองน้ำที่มันติดกระจกมันจะมองไม่เห็นนะถ้าจิตเรามีกิเลสเมื่อไหร่เราจะมองไม่เห็นความดีงามเพราะนั้นก็ขอฝากให้กับพวกเราทั้งหลายที่ได้ฟังนี้ว่าความทุกข์ก็เป็นกิเลสความสุขก็เป็นกิเลสถ้ามันครอบงำจิตใจเราเมื่อไหร่เราก็ไม่สามารถเข้าสู่แก่นสาระความดีงามนั้นได้ขอเจริญพรพระพุทธองค์ก็ทรงบำเพ็ญพุทธจริยาอันเป็นประโยชน์กับชาวโลกก็คือการโปรดเวนยสัตว์สัตว์ที่ควรจะได้บรรลุธรรมมรรคผลนิพพานพระอัธยาศัยอันเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์นั้นเรียกว่าทรงอนุเคราะห์เกื้อกูลมวลสัตว์โลกให้เป็นสุขพ้นจากทุกข์ให้ตั้งอยู่ในสรณะได้บรรลุอมตธรรมไม่ว่าพระพุทธองค์จะประทับอยู่ณที่ใดพระองค์ก็ไม่ได้ทรงละกิจ5ประการคือกิจในปุเรพัทกิจในปัจฉาพัทกิจในปฐมยามกิจในมัชชิมยามและก็กิจในปัจฉิมยามดังโบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่าปุพพันเหปินตปาตัญจะสายันเหธรรมเทศนังปโทเสภิกขุโอวาทังอัฏฐรัตเตเทวปันหนังปัจจุเสวะคเตกาเลพัพพาพัพเพวิโลกนังเอเต
ปัญจวิเทกิจเจวิโสเทติมุนิปุงขโวก็เป็นพุทธกิจของพระพุทธเจ้านะครับท่านผู้ฟังเวลาเช้าเสด็จบิณฑบาตเวลาเย็นทรงแสดงธรรมโปรดมหาชนเวลาค่ำประทานโอวาทกับพระภิกษุเวลาเที่ยงคืนทรงวิสัชนาแก้ปัญหาให้กับเทวดาเวลาใกล้รุ่งทรงตรวจดูสัตว์โลกทั้งที่สามารถและก็ยังไม่สามารถจะบรรลุธรรมอันควรเสด็จไปโปรดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายบำเพ็ญพุทธกิจ5ประการก็เรียกว่ากิจในปุเรพัทก็คือเวลาเช้าพระพุทธองค์จะเสด็จออกบิณฑบาตพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตื่นบรรทมแต่เช้าตรู่หลังจากปฏิบัติพระสรีระแล้วทรงประทับบนพุทธอาฏเพื่อรอเวลาภิกขาจารย์คือออกรับเรียกว่าออกบิณฑบาตขั้นได้เวลาก็ทรงครองจีวรถือบาตรเสด็จดำเนินไปบิณฑบาตยังคามนิคมบางครั้งเสด็จไปเพียงพระองค์เดียวบางครั้งมีสงฆ์สาวกตามเสด็จชนทั้งหลายก็พากันบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยดอกไม้และของหอมนานาชนิดแล้วก็กราบทูลอาราธนาว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์โปรดประทานภิกษุแก่พวกข้าพระองค์10 รูปบ้าง20 รูปบ้าง30 รูปบ้างเพื่อรับอาหารและบิณฑบาตยังเรือนของพวกข้าพระองค์แล้วก็รับบาตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าปูลาดอาสนะน้อมถวายอาหารบิณฑบาตโดยเคารพเมื่อพระพุทธองค์เสร็จสิ้นภัตกิจแล้วทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดชนเหล่านั้นบางพวกก็ตั้งอยู่ในสรณาคมบางพวกก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลสกิทาคามีผลอนาคามีผลทรงอนุเคราะห์มหาชนดังนี้แล้วก็เสด็จกลับไปยังวิหารรอคอยภิกษุที่กลับจากบิณฑบาตครั้นภิกษุทั้งหลายเสร็จภัตกิจแล้วภิกษุผู้ประถากจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระพุทธองค์เสด็จมาประทับนั่งที่ศาลาปรนนิบัติทรงประทานโอวาทภิกษุสงฆ์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงยังประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดแล้วก็ตรัสพระคาถาว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์หาได้ยากการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าหาได้ยากพระสัทธรรมหาได้ยากยิ่งการถึงพร้อมด้วยศรัทธาหาได้ยากการบวชหาได้ยากการได้ฟังพระธรรมหาได้ยากยิ่งณที่นั้นภิกษุก็ทูลถามกรรมฐานพระผู้มีพระภาคเจ้าประทานกรรมฐานที่เหมาะกับจริตของภิกษุเหล่านั้นแล้วจากนั้นบรรดาภิกษุทั้งหลายถวายบังคมลาแล้วก็ไปสู่ที่พักกลางวันของตนก็บ้างก็ไปที่ป่าบ้างก็ไปที่โคนไม้บ้างก็ไปยังภูเขาไปยังถ้ำเหล่านี้เป็นต้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าพระคันธกุฎีหากมีพุทธประสงค์ก็จะทรงสำเร็จสีหสายญาติครู่หนึ่งครั้นพระวรกายปลอดโปร่งแล้วเสด็จลุกขึ้นประทับนั่งตรวจดูสัตว์โลกว่าคามหรือนิคมที่พระองค์เสด็จไปประทับอยู่นั้นเป็นกิจในปุเรพัทส่วนกิจในปัจฉาพัทเวลาเย็นนะครับท่านผู้ฟังก็พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมโปรดมหาชนช่วงเย็นครั้นได้เวลาอันสมควรแล้วมหาชนก็พากันถือดอกไม้แล้วก็ของหอมเข้าไปประชุมกันในพระวิหารเมื่อบริษัทพร้อมเพรียงกันแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จมาประทับที่พุทธอาฏแสดงธรรมอันควรแก่การเวลาจริตของมหาชนเหล่านั้นแล้วทรงส่งบริษัทกลับไปมหาชนต่างถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็พากันหลีกไปนี้
ถือว่าเป็นปัจฉาพัดเวลาภายหลังพัดกิจในปฐมยามคือในยามที่หนึ่งเวลาค่ำคืนประทานโอวาทกับพระภิกษุหลังจากเสร็จกิจในปัจฉาพัดแล้วพระพุทธองค์ประสงค์ก็ทรงสงฆ์พระวรกายด้วยน้ำเสด็จเข้าซุ้มอันเป็นที่สงสนานแล้วก็ทรงครองจีวรในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาท่านผู้ฟังที่เคารพในโอกาสวาระพิเศษการฟังธรรมตามการเวลาย่อมได้บุญได้กุศลแง่คิดหลักธรรมคำสอนวันนี้จากท่านเจ้าคุณประชานาถมุนีเจ้าวาดวัดดอนจันทร์ตำบลทันตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่กล่าวพร่ำสอนดีๆดังนี้ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ฟังรายการสถานีวิทยุแห่งนี้วันนี้ก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาความจริงขั้นพื้นฐานที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์ของเราความจริงขั้นพื้นฐานได้แก่คำว่าความสุขได้แก่คำว่าความทุกข์ความสุขความทุกข์มันเป็นความจริงขั้นพื้นฐานของมนุษย์สุขทุกข์มนุษย์เป็นผู้กำหนดเพื่อตอบสนองความต้องการก็เรียกว่าสุขเมื่อไม่ตอบสนองความต้องการก็เรียกว่าทุกข์ทั้งความทุกข์และความสุขมันครอบงำเราตั้งแต่เราเกิดจนถึงเราตายทั้งความทุกข์และความสุขเปลี่ยนแปลงและแต่สภาพ
ถ้าคนเราขี้จิขี้เหนียวขี้ตนีเนี่ยนะครับธรรมะก็ไม่สอนใครวิทยาทานก็ไม่แบ่งปันครูบาอาจารย์ในสถานศึกษาหวงวิชาไม่ประสิทธิ์ประสานให้กับลูกศิษย์ลูกหาไม่ถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าศึกษามาปฏิบัติวิปัสสนามาก็ไม่สอนไม่สั่งไม่พร่ำสอนก็หวงธรรมอีกก็เรียกว่ามีความโลภความโกรธนั้นก็เป็นส่วนของปัทุษร้ายทั้งร่างกายและความรู้สึกดูตั้งแต่ใบหน้าลงมาอากัปกิริยาหน้าตาท่าทางความโกรธความขึ่งโกรธต่างๆจองเวรจองกรรมกันถ้าเราอาโทสะไม่โกรธนี่ก็ชุ่มเย็นดูจากพระเถระครูบาอาจารย์ที่มีเมตตาธรรมสูงท่านเย็นด้วยอำนาจของความไม่โกรธนะครับเป็นองค์คุณของเมตตาก็คืออาโทสะไม่โกรธส่วนอโมหะไม่ลุ่มหลงก็คือมีสติควบคุมอารมณ์ทำอะไรเฟ้นดูว่าถูกว่าผิดอะไรควรทำอะไรควรพูดอะไรควรคิดไม่ควรคิดอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าธรรมะก่อนข่าววันนี้ก็คงจะช่วยการเสพสื่อมากๆก็อาจจะให้คุณหรือให้โทษอย่างไรขอให้ท่านไปใช้ความคิดพิจารณากันเอาเองบางคนนั่งอยู่หน้าจอทีวีบางคนนั่งอ่านหนังสือพิมพ์บางคนฟังวิทยุฟังแต่เรื่องราวไม่ดีก็เครียดนะก็มีอารมณ์ร่วมไปด้วยกับคนทำถูกทำผิดเราจะไปเพิ่งไปตัดสินอารมณ์นะครับเป็นเรื่องของผู้พิพากษาระดับบนนั่นที่จะตัดสินทางนิติรัฐของกฎหมายส่วนนิติธรรมที่เราปฏิบัติถูกปฏิบัติผิดนั่นเป็นการตัดสินไปในตัวอยู่แล้วเราให้ทานแล้วก็กำจัดความโลภไปได้แล้วเราไม่โกรธก็กำจัดความโกรธได้เป็นคนใจเย็นมีเมตตามีอารมณ์สุขุมคนที่มีวิปัสสนาปัญญาจะสุขุมลุ่มลึกดังนั้นปัญญาบารมีหรือด้วยข้ออุปมานะครับเหมือนทะเลนะจะลุ่มลึกไปตามลำดับฝั่งทะเลลึกลงไปถึงสะดือทะเลนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเราก็ไม่สามารถว่าสะดือทะเลอยู่ที่ไหนความสุขุมคัมภีรภาพของพระธรรมคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ดังเช่นที่เราได้ทำความเข้าใจกันว่าวันมาฆบูชามีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นข้อแรกพระภิกษุ 1,250 รูปมาประชุมโดยไม่ได้นัดหมายเป็นภขีณาสพหมดสิ้นจากอาสวะกิเลสและได้การอุปสมบทจากสำนักของพระพุทธเจ้าเอหิภิกขุอุปสัมปทาแล้วก็เป็นวันพระจันทร์เพ็ญเดือน3หรือว่าเดือนเพ็ญทางเหนือก็เป็นเดือน5ในปัจจุบันก็แล้วแต่จะเรียกกันแต่ว่าก็คือมาฆะนั้นเพ็ญเดือน3หลายเรื่องหลายอย่างการประชุมสงฆ์เพื่อสันนิบาตในพระพุทธเจ้านั้นบางพระองค์ก็ไม่มีบางพระองค์ก็มีครั้ง2ครั้ง3ครั้งก็แล้วแต่ในพระศรีสากยมุนีสมณโคดมมีเพียงครั้งเดียวก็คือวันมาฆบูชาที่วัดเวรุวันกรุงราชคฤห์นะครับมีครั้งเดียวประชุมพระสงฆ์ 1,250 รูปแล้วก็แสดงโอวาทปาติโมกข์ในคำสรุปของโอวาทที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าโคตมะสักยมุนีสอนในปัจจุบันในยุคปัจจุบันในกับที่ในกับนี้มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้5พระองค์ก็เป็นองค์ที่4พระศรีสักยมุนีก็เป็นองค์ที่4พระกะกุสันโธโกนาคมโนกัสสโป3พระองค์ไปแล้ว4พระองค์ในปัจจุบันและจะมาอีก1พระองค์คือเมตไตรโยหรืออริยะเมตไตรหรือพระศรีอานก็แล้วแต่กับนี้มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นถึง5พระองค์ด้วยกันเอตังพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็สอนด้วยโอวาท3ข้อนี้สัพพปาปัสสะอาการนังบาปความชั่วไม่ควรทำกุศลสูปสัมปทายังกุศลคือคุณงามความดีทั้งหลายถึงพร้อมสัจจิตะประโยชน์ปานังการทำใจให้สะอาดนั่นก็คือการทำจิตใจให้สะอาดผ่องแผ้วผ่องใสด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาเจริญพระกรรมฐานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็ขั้นที่จะหลุดพ้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองได้ก็คือวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นวิชาของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนี่ก็ฝากไว้เป็นธรรมะก่อนข่าวให้เห็นว่าเราหลงทางแล้วก็ไม่ถามไถ่
หนีจระเข้ใหญ่ไพร่ลงไปในน้ำถูกจองจำกลับยินดีสู้ภัยลีไม่หาอาวุธก็ถือว่าปริศนาธรรมที่โบราณอาจารย์บัณฑิตผูกปริศนาสอนไว้ก็เริ่มตั้งแต่กินเท่าไหร่ไม่หายอยากนอนมากไม่รู้จักตื่นรักผู้อื่นยิ่งกว่าตัวของคนกลัวกับกล้าปอกมะพร้าวเอาปากกัดลูกอ่อนรัดไว้ไม่ยอมวางแล้วก็มาถึงหลงทางและไม่ถามไถ่หนีจระเข้ใหญ่ไพร่ลงไปในน้ำถูกจองจำกับยินดีสู้ภัยลีไม่หาอาวุธปริศนาธรรมเหล่านี้ปราดผูกไว้เป็นปริศนาไม่ต้องเฉลยเป็นความลับที่ไม่ต้องขยายความผู้มีปัญญาจะรู้ก็เริ่มกันตั้งแต่กินเท่าไหร่ไม่หายอยากนั่นแหละครับก็ไปแก้กันเอาเองก็ลูกหลานของเราก็ไม่ต้องไปเขียนตำราไม่ต้องไปอะไรนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับก็เขาก็จะแก้ได้เองสำหรับเด็กผู้ใหญ่หญิงชายสมณะบรรพชิตคฤหัสถ์เราก็จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับเรียกว่าปริศนาธรรมก็ฝากไว้ให้ท่านผู้มีปัญญาไปแก้กันเริ่มตั้งแต่กินเท่าไหร่ไม่หายอยากนะครับไปก็คงไม่มีคำเฉลยแต่ความจริงมันมีคำเฉลยอยู่ในตัวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาขยายมาอธิบายผูกไว้ก็คือให้เป็นปริศนาไว้ผู้มีปัญญาก็รู้ก็เข้าใจจึงเหมือนเป็นการหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดนั่นแหละครับแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปเปิดทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างบางเรื่องเราควรเปิดบางเรื่องไม่ควรเปิดเผยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างสติเท่านั้นที่เป็นสติที่เป็นไปโดยติดต่อสาตัจจกิริยาก็เป็นแม่ทัพฝ่ายบุญเป็นกองทัพธรรมฝ่ายบุญปราบมารทั้งหลายมารที่อยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงโดยย่อๆซึ่งเราก็มีมารห้าก็อธิบายกันไปก็มีกันทุกคนนะครับมารภายในมารภายนอกอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างครับขออนุญาตเข้าข่าวในวันนี้ก็อย่าลืมนะครับในกิจกรรมวันมาฆบูชาที่วัดใกล้บ้านท่านนะครับทำบุญใส่บาตรฟังเทศน์ฟังธรรมเวียนเทียนที่วัดใกล้บ้านท่านไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปติดวัดเขาวัดเราไม่ต้องไปอะไรมากนะครับไปที่ไหนก็ได้ที่มีเนื้อนาบุญพระภิกษุสามเณรโดยเฉพาะพระสังฆาธิการท่านระดับท่านเจ้าอาวาสจะเป็นพระอารามหลวงวัดราชหรือสำนักสงฆ์ก็ตามก็จะนำศรัทธาประชาชนปฏิบัติธรรมกันบูชาด้วยอามิสบูชาปฏิบูชาในวันมาฆบูชาช่วงนี้ก็ได้รับเมตตาธรรมจากพระเถระครูบาอาจารย์หลายรูปหลายนามที่ได้ฟังเสียงท่านมีคำสอนดีๆฝากไว้เพื่อการปฏิบูชาข่าวแรกวันนี้ชลประทานเชียงใหม่มั่นใจน้ำเพียงพอตลอดปีนี้นะครับนายอัธยาอันนพเพชรหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการชลประทานเชียงใหม่ชี้แจงการบริหารฤดูแล้งลุ่มน้ำปิงตอนบนเชียงใหม่ลำพูนปี 2559 ที่ผ่านมานั้นแม่น้ำปิงมีปริมาณน้อยมากทำให้การบริหารจัดการเปิดน้ำเป็นรอบเวรตั้งกฎกติกาใช้น้ำร่วมกันทั้งสองจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่และลำพูนโดยเฉพาะภัยแล้งที่เกิดขึ้นแม่น้ำปิงในปีนี้ปริมาณน้ำก็ถือว่ามีความเพียงพอโดยชลประทานเชียงใหม่ออกมาเน้นย้ำเรื่องปลูกพืชทางการเกษตรโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนเนื่องจากมักจะเกิดการแย่งน้ำกันชาวสวนลำไยชาวนาปลูกข้าวเกษตรกรจะสูบน้ำพร้อมกัน88อ่างการบริหารจัดการน้ำทางชลประทานก็เฝ้าระวังมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนมีนาคมและก็เดือนเมษายนจากปฏิทินการปลูกพืชทำให้แบ่งเป็น3ส่วนเขื่อนแม่แฝกหรือว่าเขื่อนแม่งัดก็และใช้น้ำรุ่มน้ำปิงก็ยังสำรองไว้เพื่อนำไปปรับใช้ในการเตรียมแปลงสำหรับหน้าฝนอีกจ่ายเวรจ่ายน้ำ23สัปดาห์ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมจนสิ้นสุดเดือนมิถุนายนครบ95ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับลุ่มน้ำปิงตอนบนเชียงใหม่ลำพูนเพื่อใช้อุปโภคบริโภคผลิตน้ำประปาภาคการเกษตร 159,098 ไร่และก็การท่องเที่ยวปีนี้จะมีปริมาณน้ำมากนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง
ก็ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนใช้น้ำอย่างประหยัดปฏิบัติตามแผนจัดสรรน้ำที่วางไว้ในแต่ละพื้นที่คาดว่าประมาณน้ำที่อยู่ในขณะนี้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรตลอดปีนี้นะครับท่านผู้ฟังกรมป่าไม้ประชุมเชิงปฏิบัติการปฏิรูปแก้ไขปัญหาเร่งด่วนด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนางสาวสุทธิลักษณ์ ละวิวรรณรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนระดมความคิดเห็นปฏิรูปแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามนโยบายของรัฐบาลนะครับก็ระดมความคิดเห็นนะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แม่ฮ่องสอนเพื่อนำไปประมวลแก้ไขปัญหาส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาจัดเดินแบบกิตติมศักดิ์ใช้ชื่อว่าวิจิตรเลิศล้ำภูษาภัตราพรอาณาจักรภูกามยาวเป็นกิจกรรมหนึ่งงานพ่อขุนงำเมืองปีนี้ที่จังหวัดพะเยานะครับ23กุมภาพันธ์ถึง5มีนาคมที่บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยาไปจนถึงลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองก็มีการเดินแบบกิตติมศักดิ์ครั้งนี้ก็มีนายแบบนางแบบจากส่วนราชการองค์กรเอกชนภาคเอกชนจังหวัดพะเยาเป็นเจ้าภาพส่งเข้าประกวดกันเป็นจำนวนมากด้วยการแต่งกายชุดผ้าไทยผ้าพื้นเมืองผ้าทอไทยลื้อรวมถึงชุดชาวเขาเผ่าต่างๆชุดผ้าไทยชุดชาวเขาประยุกต์ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับก็คงมีไปจนถึงวันที่5มีนาคม2561นี้กับงานพ่อขุนงานพ่อขุนนะครับก็จัดกันมาเป็นประจำทุกปีนะงานพ่อขุนงำเมืองของจังหวัดพะเยาส่วนจังหวัดน่านเดินเครื่องติดตั้งเน็ตประชารัฐแล้วนะครับเพิ่มความรู้ครบแล้ว 100% ที่จังหวัดน่านนายไพศาลวิมลรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวกับทีมข่าวของจังหวัดน่านวันนี้ว่าการติดตั้งเน็ตประชารัฐครบทุกพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลโครงการไทยแลนด์ 4.0 โครงการไทยนิยมยั่งยืนรู้เท่าทันเทคโนโลยีโครงการอินเทอร์เน็ตหมู่บ้านให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องนะครับก็ทุกหมู่บ้านนะครับในพื้นที่ภาพรวมทั่วประเทศนะครับของจังหวัดน่านพ่อเมืองจังหวัดน่านนายไพศาลวิมลรัตน์ก็มาชี้แจงว่าเน็ตประชารัฐครบทุกพื้นที่แล้วนะครับของจังหวัดน่านก็จะเป็นประโยชน์ทุกหมู่บ้านมีเน็ตปล่อยสัญญาณเน็ต Wi-Fi ฟรีให้ทุกหมู่บ้านก็ถือว่าภาคประชาชนที่ใช้โทรศัพท์มือถือใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสื่อสารทั้งเสียงและภาพข้อมูลต่างๆก็มีทั้งคุณและโทษดังกล่าวก็ขอให้ท่านใช้ด้วยให้ก่อเกิดประโยชน์มากที่สุดเรื่องของเน็ตประชารัฐหรือเน็ตของภาคเอกชนหรือแต่ละท่านที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกันอยู่ในโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับท่านก็จะใช้ประโยชน์สูงสุดได้ส่วนโทษสูงสุดนั้นถ้าเราใช้ไปในทางตรงกันข้ามก็ผิดทั้งกฎหมายผิดต่อศีลธรรมอะไรต่างๆมากมายเหมือนกันพี่น้องชาวพุทธจังหวัดลำพูนร่วมงานเตียวขึ้นดอยตัวหอยครูบาห่มผ้าพระธาตุสี่ครูบาประจำปีนี้ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าพระรามหลวงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นเมื่อวานนี้ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าพระรามหลวงตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนายอนุสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดงานประเพณีเตียวขึ้นดอยตัวหอยครูบาห่มผ้าพระธาตุสี่ครูบาก็มีนายกเหล่ากาชาติจังหวัดลำพูนนายนิรันดร์ด่านไพบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนและพี่น้องชาวพุทธได้จุดเทียนสักการะบูชาอนุสาวรีย์ครูบาพรหมมาพรหมจักโกพระสุพรหมยานเถระอดีตเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าจากนั้นพระครูพุทธยานโสพลชวริตครับปัจจุบันท่านเป็นพระราชาคณะแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นพระครูนะครับพี่สื่อจากลำพูนรายงานกันเข้ามาก็คงจะผิดพลาดเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญเป็นเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าก็นำขบวนอัญเชิญผ้าห่มพระธาตุเคลื่อน
ขบวนขึ้นดอยเตียวขึ้นดอยเครือบันไดนาค469ขั้นก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและพี่น้องชาวพุทธร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับก็ฝากถึงพี่น้องสื่อนะครับสายประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ดีสำนักประชาสัมพันธ์เขตก็ตามหรือองค์กรเครือข่ายชาวพุทธที่เขียนถึงวัดวาอารามเขียนถึงสมณศักดิ์ของพระเถระครูบาอาจารย์ที่เขียนข่าวก็ควรจะต้องไตร่ตรองพิจารณาให้เป็นปัจจุบันนะครับอย่าไปเอาตำแหน่งในอดีตมาเขียนบางคนก็อาจจะเรียกว่าตามข่าวไม่ทันนะครับเราก็ไม่ว่ากันแต่บางครั้งสมณศักดิ์ของพระเถระครูบาอาจารย์เมื่อกล่าวผิดถึงผิดก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของผู้บริโภคข่าวได้นะครับก็พี่น้องสื่อเราก็เช่นเดียวกันบางทีอ่านชื่อวัดพระอารามหลวงชั้นสามัญชั้นโทชั้นเอกชั้นอะไรต่างๆก็ต้องศึกษาก่อนที่จะเขียนข่าวไม่ใช่เขียนข่าวสักแต่ว่าเขียนก็คงฝากไว้ในกลุ่มของพี่น้องสื่อมวลชนเราไม่ว่าจะทุกแขนงสาขาเนี่ยนะครับเพราะว่าผิดพลาดไปแก้ไขไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเสียงเป็นภาพหรือตัวหนังสือก็ตามสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเดือนมีนาคมนี้เปิดระบบยื่นขอใบอนุญาตครอบครองใช้เครื่องกำเนิดรังสีผ่านระบบออนไลน์แล้วจะทยอยเปิดระบบขอใบอนุญาตวัสดุกัมมันตรังสีและวัสดุนิวเคลียร์อื่นๆพร้อมทั้งเชื่อมโยงข้อมูลผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะครับอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและผู้ประกอบการทั่วไทยอย่างเต็มรูปแบบตามนโยบายประเทศไทย 4.0 โดยเรื่องนี้ทางนายอัชราวงศ์แสงจันทร์เลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติกล่าวถึงสำนักงานมีภารกิจสำคัญให้บริการขอรับใบอนุญาตผลิตครอบครองนำเข้าหรือส่งออกวัตถุนิวเคลียร์พิเศษวัตถุพลอยได้วัตถุต้นกำลังและพลังงานปรมาณูจากเครื่องกำเนิดรังสีผ่านมาได้พัฒนาปรับปรุงระบบยื่นคำขอใบอนุญาตต่อยอดนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ท่านจะสอบถามได้ที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับสิทธิพิเศษเข้าชมสวนสัตว์เชียงใหม่ฟรีถึงวันที่31มีนาคมก็เป็นส่วนที่นายวุฒิชัยม่วงมันรักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่กล่าวกับทีมข่าวถึงองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมเที่ยวเมืองไทยใครๆก็เที่ยวได้ให้โอกาสประชาชนที่ถือสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนกว่า11ล้านคนทั่วประเทศสามารถเข้าชมสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ฟรีเนื่องจากทางสวนสัตว์เชียงใหม่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวก็เปิดให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าเที่ยวชมความน่ารักของสัตว์นานาชนิดในสวนสัตว์เชียงใหม่ฟรีก็มีเวลา ทุกได้ทุกวันนะครับ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเพียงแสดงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนเปิดให้เข้าชมฟรีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง31มีนาคมนะครับก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายงานประชาสัมพันธ์สวนสัตว์เชียงใหม่053-221-79053-358-116ในวันเวลาราชการนะครับก็เป็นส่วนที่ข่าวของสวนสัตว์เชียงใหม่ส่วนจังหวัดเชียงรายขับเคลื่อนพัฒนาไปสู่พื้นที่ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายจัด ประชุมเวทีประชาคมเป้าหมายขับเคลื่อนโครงการไทยนิยมยั่งยืน18อำเภอ124ตำบล 1,819 หมู่บ้านชุมชนแล้วนายอุทัยหอมนานพัฒนาการจังหวัดเชียงรายกล่าวตอนหนึ่งว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนการพัฒนาโครงการไทยนิยมยั่งยืนจังหวัดเชียงรายก็ประชุมและจัดเวทีประชาคมตามเป้าหมาย18อำเภอ124ตำบล 1,819 หมู่บ้านชุมชนของเชียงรายแล้วก็ขอบคุณคุณสมชายเกิงฝากจากสวท.เชียงรายส่วนจังหวัดลำปางเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกรีฑาผู้สูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่23ชิงถ้วยพระราชทาน
ขออภัยชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศมีนักกรีฑาผู้สูงวัยจากทั่วประเทศเกือบ 2,000 คน โดยนายศรีโรจน์นิมมานพัชรินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางกล่าวกับทีมข่าวของลำปางแถลงข่าวการแข่งขันกรีฑาผู้สูงอายุชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 23 ชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศจัดโดยสมาคมกรีฑาผู้สูงอายุไทยจังหวัดลำปางสมาคมกีฬาจังหวัดลำปางสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตลำปางจัดระหว่าง 9 ถึง 11 มีนาคมนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางนะครับก็เป็นข่าวจากลำปางครับก็เป็นส่วนข่าวจากเชียงรายอีกข่าวหนึ่งนะครับบรรยากาศที่เชียงรายประชาชนทุกทั่วสารทิศหลั่งไหลจาริกแสวงบุญตามรอยครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาสู่พระธาตุดอยตุงเป็นบรรยากาศช่วงสายเมื่อวานนี้พระเดชพระคุณพระเทพสิทธินายกเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระสิงห์ประธานสงฆ์นายสมบูรณ์สิริเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมองค์กรเครือข่ายชาวพุทธได้ปล่อยขบวนเดินจาริกแสวงบุญตามรอยครูบาเจ้าศรีวิชัยงานประเพณีนมัสการและสงน้ำพระธาตุดอยตุงประจำปี 2561 ก็มีชื่องานว่า 2,000 ปีสืบมา6เป็งล่องฟ้าไหว้สาพระธาตุดอยตุงนะครับก็เดินด้วยเท้ารวม9 กิโลเมตรนะครับก็เป็นส่วนที่ผู้สื่อข่าวได้รายงานข่าวกันนะครับเข้ามางานไหว้สาพระธาตุดอยตุงที่เชียงรายส่วนกลับไปยังจังหวัดน่านเดินหน้าสร้างจิตสำนึกร่วมผนึกกำลังรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและก็หมอกควันแล้วที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลซ่านอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่านร่วมกับอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่านนะครับก็อบรมสร้างความเข้าใจแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและลดปัญหาการเผาในที่โล่งแจ้งโดยการทำงานกับทุกภาคส่วนที่จังหวัดน่านแล้วนะครับส่วนข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงท้ายรายการวันนี้ก็อย่าลืมนะครับก็ขอพี่น้องประชาชนได้เตรียมจตุปัจจัยไทยธรรมในการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันพรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชาอาจจะทำบุญตักบาตรที่วัดใกล้บ้านท่านก็ดีหรือท่านที่จะไปสมาทานอุโบสถศีลเนื่องในวันมาฆบูชาก็เป็นส่วนที่เราก็จะได้พาลูกหลานญาติมิตรหรือใครต่อใครที่เป็นญาติธรรมของเราได้เดินทางไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านท่านนะครับหลายท่านก็ได้เรียกว่าทานขันข้าวกันในช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลหรือเป็นการบำเพ็ญบุญบารมีให้กับตนเองคนในครอบครัวนะครับให้สุขกายสุขใจในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาปีนี้ก็วันที่1 มีนาคมในวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เราหลายคนหลายท่านก็จะได้มิสบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ปฏิบูชาด้วยการเจริญพระกรรมฐานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเครือข่ายสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็มีอาจารย์ประครูสมุวิศวัตรวรกิจโจเป็นผู้อำนวยการสถานีครับก็ช่วงที่ผู้ดำเนินรายการจัดนี้ก็เป็นรายการพิเศษในส่วนของวันมาฆบูชาข่าวสารต่างๆช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ถ่ายทอดการจัดกิจกรรมวันมาฆบูชาที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องขออภัยหลายคนหลายท่านฟังแล้วก็ไม่ต่อเนื่องกันเนื่องจากชุดถ่ายทอดไม่ได้ไปถ่ายทอดด้วยเครือข่ายนะครับก็ถ่ายทอดมาทางโทรศัพท์เดี๋ยวเสียงขาดเสียงหายสายหลุดอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยแทนผู้บริหารด้วยนอกจากนั้นการปฏิบัติบูชาเป็นส่วนสำคัญนะครับไหว้พระสวดมนต์พาคนในครอบครัวเป็นสหปุญญาการีร่วมกับ
พี่น้องชาวพุทธที่อยู่ใกล้บ้านท่านสุขกายสุขใจวันนี้แล้ววันหน้าโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้กิจกรรมหลายคนหลายท่านหยุดงานเพื่อเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับปัญญาไม่มีข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางพระอธิการสกลฐานวโรเจ้าวาดวัดบ้านปางหมู่ที่1ตำบลศรีวิชัยอำเภอรีจังหวัดลำพูนได้แจ้งข่าวสารในงานพิธีเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าโคดมในวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ 2561 และวันที่ 1 มีนาคม 2561 ขอเชิญศรัทธาสาธุชนในพื้นที่ลำพูนเชียงใหม่พื้นที่ใกล้เคียงร่วมงานบุญงานกุศลนี้ทั้ง2วัน 28 กุมภาพันธ์และ 1 มีนาคมได้บุญได้กุศลสุขกายสุขใจในงานพิธีเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าโคดมของวัดบ้านปางอำเภอลีจังหวัดลำพูนโดยทั่วหน้ากันในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาปี 2561 ปีนี้ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านกล่าวคำสอนสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาดังนี้ 1,250 รูปซึ่งล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพผู้ที่ได้อุปสมบทเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาที่มากันโดยไม่ต้องนัดหมายมาประชุมพร้อมกันในวันเป็นเดือนมาฆมาสคือมาฆบูชาและพระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์อันเป็นหัวข้อหลักแห่งคำสอนในทางพระพุทธศาสนาดังพระบาลีที่ว่าสัพพพาปัสสะอาการนังการไม่ทำความบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใสเอตังพุทธศาสนังนี้เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายนับว่าเป็นโชคดีเป็นโอกาสดีที่เราได้มาถึงวันมาฆบูชาในปี 2561 นี้เพราะนับว่าเราเป็นผู้ที่มีกุศลผลบุญต่อเนื่องกันมาจะทำให้เราได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีสมกับดังที่โอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทานไว้นั่นเองในข้อต้นที่ว่าสัพพพาปัสสะอาการนังนั้นก็มีความหมายว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงคำว่าบาปก็คือความชั่วความชั่วอันเกิดจากทางกายเรียกว่ากายทุจริตมี3 อย่างเป็นต้นว่าฆ่าสัตว์1ลักทรัพย์1ประพฤติผิดในการ3สิ่งนี้เป็นความประพฤติชั่วทางกายเป็นสิ่งที่ก่อบาปก่อกรรมทำเวรให้เกิดให้มีขึ้นสร้างความเดือดร้อนไม่รู้จบไม่รู้สิ้นมีความเดือดร้อนสร้างความเดือดร้อนให้แก่ทั้งตัวเอง
และผู้อื่นอยู่เสมอมาบางคนเมื่อบาปอกุศลธรรมเหล่านี้มาส่งผลมาให้ส่งวิบากมาให้ซึ่งจะต้องได้รับทุกข์ความเดือดร้อนบางคนก็มาตัดพ้อต่อว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีแต่เนื่องจากว่าอกุศลและว่าบาปกรรมที่เคยทำไว้แต่ในปางก่อนนั้นเพราะระลึกนึกถึงไม่ได้ลืมไปเสียมันทำมานมนานแล้วก็ตามเหล่านี้เมื่อเป็นวิบากส่งผลมาให้เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนก็จะมีความไม่สบายใจมีความเสียใจมีความเศร้าใจก็มาตัดพ้อต่อว่าต่อชะตาของตนเองว่าทำดีไม่ได้ดีที่ว่าทำดีไม่ได้ดีก็เพราะว่าในปัจจุบันนี้ตัวเองก็อาจจะไม่ได้ทำเสียหรือว่าไม่ได้ทำบาปไม่ได้ทำชั่วแต่ว่ามันก็เป็นผลของบาปของกรรมที่ทำมาแต่ปางก่อนดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นความชั่วทางกายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามความชั่วทางวาจาเป็นต้นว่าพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดผู้ใดมีปกติพูดโปดพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อวาจาไม่น่าฟังไม่ไพเราะปากที่ธรรมชาติสร้างมาแล้วนั้นก็มีไว้เพื่อให้เราได้กินได้เคี้ยวกินอาหารหรือได้พูดจาคำที่น่าพูดจาคำที่ควรพูดจาก็คือคำพูดที่เป็นวาจาสุภาษิตทานน้อยตาลหวานลิ้นไม่สิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาดเนี่ยเพราะฉะนั้นหรืออีกประการหนึ่งเราจะกล่าวคำสัตย์คำจริงกล่าวเป็นคำพูดที่เว้นจากบาปเว้นจากความชั่วทั้งหลายทั้งปวงก็ถือว่าได้ใช้ปากพูดในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลและเป็นมงคลพูดดีเป็นสีแก่ปากอันนี้เราจะต้องจดจำแล้วนำเอาไปใช้พูดในสิ่งที่ดีก็เป็นสีเป็นมงคลทั้งแก่ตนเองผู้ฟังได้ยินได้ฟังก็เป็นมงคลเรียกว่าจะทำให้เกิดแต่มีแต่ความสงบร่มเย็นไม่มีความเดือดร้อนเพราะคำพูดคำจาในปัจจุบันถ้าหากว่าในที่ใดในสังคมใดในกลุ่มใดมีคนพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้ออยู่ในกลุ่มนั้นในสมาคมในสังคมนั้นก็จะมีแต่ความเดือดร้อนกระสับกระส่ายวุ่นวายไม่ต้องว่าไปไกลไม่ต้องมองไปไกลแม้แต่ในครอบครัวของเราเองก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีใครพูดไม่ดีพูดวาจาไม่สุภาพพูดวาจาไม่เป็นมงคลในบ้านก็ทำให้บ้านแตกเล้าแตกฉานอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีความสงบสุขถ้าอยากจะให้มีความสงบสุขเราก็ต้องพูดแต่ถ้อยคำที่ดีๆถ้อยคำที่เป็นศีลถ้อยคำที่เป็นธรรมถ้อยคำที่ชักนำให้เกิดความรักความชอบชื่นชอบดังที่ได้กล่าวแล้วมาแต่ทางต้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันและไม่ทำความชั่วทางใจก็คือไม่โลภอยากได้ของเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขาแล้วก็เห็นผิดจากทำนองของธรรมนี้ก็เป็นความชั่วทางใจที่จะเกิดขึ้นทั้งสิ่ง3อย่างทางความชั่วทางกายความชั่วทางวาจาความชั่วทางใจ
เป็นสิ่งที่เราจะต้องงดเราจะต้องเว้นไม่เพียงแต่เฉพาะในวันมาฆบูชาอย่างเดียวเท่านั้นวาจาความชั่วนี้เราก็ควรจะเว้นให้ตลอดให้ตลอดไปถ้าเราเว้นได้อย่างนี้แล้วเราชื่อว่าไม่ทำความชั่วหรือว่าทำกุศลข้อในประการที่หนึ่งประการที่สองกุศลสูปสัมปทาก็คือทำคุณงามความดีทางกายก็ทำดีทำดีทางวาจาก็เรียกว่าวาจาดีทำดีทางใจก็เรียกว่าใจดีนอกจากการให้ทานการรักษาศีลแล้วสิ่งที่เราอาจจะต้องทำก็ดังที่ได้กล่าวมาเมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราก็มีเมตตาจิตเมตตาธรรมมีความเอ็นดูสงสารทั้งเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ตามจะเป็นสิงสาราสัตว์สัตว์เลี้ยงสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงก็ตามไม่ไปทำร้ายเขาไม่ไปเข็นฆ่าทารุณเขาไม่เอารัดเอาเปรียบเขาในฐานะที่เราเป็นมนุษย์สุดประเสริฐเป็นผู้เลิศด้วยสติเป็นผู้เลิศด้วยปัญญาเป็นผู้เลิศด้วยความสามารถการที่เราจะเบียดเบียนเราก็จะเบียดเบียนได้มากการที่เรางดเว้นเราก็จะงดเว้นได้มากการที่จะให้เป็นประโยชน์หรือว่าให้อภัยแก่เขาเราก็ทำได้มากสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ถ้าหากว่ามนุษย์ไม่คิดเบียดเบียนแล้วมนุษย์ก็จะคอยรักษาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยให้คงอยู่คู่กับมนุษย์คู่กับสัตว์โลกนี้ไปตลอดนานเท่านานเรียกว่าอยู่ได้อยู่เย็นเป็นสุขนี้ก็เพราะความประพฤติที่ดีที่งามของมนุษย์เราในประการสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานไว้ก็คือสัจจิตตปริโยทัปปนังก็หมายความว่าทำจิตใจของเราเนี่ยให้บริสุทธิ์ผุดผ่องใสไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงไม่ให้ความโลภเข้าครอบงำจิตใจไม่ให้ความโกรธคือโทสะเข้าครอบงำจิตใจไม่ให้ความลุ่มหลงมัวเมาเข้าครอบงำจิตใจจิตใจนั้นจะเป็นจิตใจที่ฉลาดจะเป็นจิตใจที่มีแต่กุศลผลบุญคุ้มครองปกป้องรักษาความเพียรสี่อย่างเรียกว่าสังวรประทานเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดานอันนี้เป็นประการที่หนึ่งเป็นประการต้นเมื่อคอยระวังรักษาไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นในสันดานแล้วประการที่สองก็คอยละบาปอกุศลที่เคยเกิดขึ้นนั้นให้หมดสิ้นไปเหมือนกับชาวไร่ชาวนาคอยถอนวัชพืชที่คอยเบียดเบียนต้นกล้าต้นไม้ต้นดอกแปลงดอกหรือแปลงพืชแปลงผักแปลงสวนว่าเราไม่คอยถอนเราไม่คอยตรวจตาดูแลวัชพืชทั้งหลายก็จะเบียดเบียนพืชไร่พืชสวนจะไม่ให้ได้ผลหรือว่าให้ได้ผลน้อยย้ำใดก็ตามจิตใจเราก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าไม่คอยระมัดระวังแล้วบาปอกุศลธรรมและกิเลสนั้นก็จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าไม่คอยระวังไม่คอยป้องกันไม่คอยปราบปรามแล้วเมื่อบาปอกุศลเกิดขึ้นก็จะท่วมทับจิตใจของเราก็จะกลายเป็นจิตใจที่เป็นบาปจิตใจที่มืดจิตใจที่ไม่สว่างดังนั้นเราจะต้องคอยใช้ประทานคือความเพียรนี้คอยสังวรระวังการต้นปหานะประทานคือคอยละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิตในใจนั้นอันนี้เป็นประการที่สองในประทานความเพียรที่สามก็คือว่าภาวนาประทานคอย
บำรุงรักษากุศลผลบุญที่ได้กระทำไว้แล้วเนี่ยให้เต็มเปี่ยมอยู่ในจิตในใจล้ำลึกขึ้นมาทีใดก็มีแต่ความสุขมีแต่ปีติคอยทำให้จิตใจของเราเนี่ยเบิกบานชื่นบานเต็มไปด้วยบุญเต็มไปด้วยกุศลอันนี้เป็นประการที่สามในประการที่สี่ก็คืออนุรักษณประทานคอยรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมไปแต่ว่าบำรุงอยู่เสมอก็จิตใจของเราก็จะแช่มชื่นเบิกบานท่านสาธุชนทั้งหลายในวันมาฆบูชาเป็นวันที่เราจะได้บูชาสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ขีณาสพเจ้าและพระดำรัสคือโอวาทปาติโมกข์อันเป็นคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้ารวมเรียกว่าพระรัตนตรัยคือพระพุทธหนึ่งพระธรรมหนึ่งพระสงฆ์หนึ่งเมื่อเราได้สักการะบูชาได้กราบไหว้ได้บูชาได้นับถือเช่นนี้แล้วก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความสุขสวัสดีมีแก่เราทุกๆคนเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้ร่วมกันทำการบูชาเนื่องในวันมาฆบูชาด้วยการเว้นชั่วด้วยการทำดีด้วยการทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใสก็จะเป็นบุญกุศลบุญยศอันยิ่งใหญ่ให้มีชีวิตมีแต่ความสุขสวัสดีขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงอยู่ดีมีสุขปลอดภัยไร้ความเบียดเบียนจากกิเลสมีความสุขสมปรารถนาโดยทั่วกันเพราะอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยได้ดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองให้ทุกท่านเจริญด้วยจตุพิธพรใจทั้งสี่มีอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธรรมสารคุณสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นโอวาทคำสอนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านได้มีเมตตาธรรมคำสอนเหล่านี้นำไปประยุกต์ใช้ในส่วนตนครอบครัวหน่วยงานของท่านผู้ฟังที่เคารพในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาปี 2561 ในปีนี้ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7เจ้าวาดวัดศรีโสดาพารามหลวงตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านกล่าวโอวาทคำสอนดังนี้ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนญาติโยมพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระพุทธศาสนานั่นคือเป็นวันมาฆบูชาเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ให้ครับท้ายรายการข่าววัดบ้านวันนี้ก็มีข่าวมรณกรรมโดยคุณยายทองพูนนะครับซึ่งเป็นแม่ครัวของวัดบุพารามได้เสียชีวิตแล้วก็แจ้งให้กับคุณยายทองพูนคำปิระนะครับได้เสียชีวิตด้วยอาการอันสงบที่บ้านนะครับทางลูกหลานญาติมิตรก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดบุพารามถนนท่าแพตำบลช้างคานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จะมีพิธีชาปนกิจศพวันที่2มีนาคม2561ก็แจ้งข่าวมรณกรรมให้กับผู้ที่มีความเคารพนับถือในตัวคุณยายทองพูนคำพีระนะครับได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคชราที่บ้านขณะนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดบุพารามถนนท่าแพตำบลช้างคานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีเทศและสวดจะทำการชาปนกิจ
ศพในวันที่2มีนาคม2561นี้นะครับก็เป็นข่าวมรณกรรมวันนี้เวลาของรายการข่าววัดบ้านเสียงธรรมถึงข่าวหมดเวลาลงขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง